ให้เขาชำระจิตใจให้เขามิติใหม่การระงับข้อพิพาทของประเทศไทยพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางเลือกได้ง่ายลดความขัดแย้งไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องฟ้องเป็นคดีความข้อตกลงบังคับกันได้ตามกฎหมายหากคุณมีปัญหาข้อขัดแย้งกับบุคคลอื่นขอใช้สิทธิ์ไกล่เกลี่ยได้ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์มรดกข้อพิพาททุนทรัพย์ไม่เกิน5 ล้านบาทข้อพิพาททางอาญาความผิดอันยอมความได้ความผิดละหูโทษหรือในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนดำเนินการให้มีการไกล่เกลี่ยความผิดอาญาโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้หากมีปัญหาสามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานซึ่งดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพนักงานสอบสวนศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนกองส่งเสริมการระงับข้อพิพาทกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสายด่วนยุติธรรม1111กด77กราบนมัสการสวัสดีญาติธรรมทุกท่านเจ้ากลับมาพบปะกับทนายปอแห่งครั้งนะเจ้าในช่วงเวลาตี 5 ถึง 6 โมงเจ้านะเจ้าอย่าลืมนะเจ้าก่อนออกจากบ้านนะเจ้าถ้าไปธุระปะปังที่ไหนด้วยเหตุจำเป็นจริงๆอย่าลืมใส่ผ้าแมสนะเจ้าผ้าหน้ากากปิดหน้าทนายปอก็ปิดมานะเจ้าแต่ว่าทนายปอบัถนัดนะเจ้าก็เลยถอดหน้ากากในการมาให้หมู่เฮาได้รับฟังรายการของสาระของทนายปอในช่วงต้นรายการนะเจ้าได้รับเมตตาจากพระอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุ104.5 เมกะเฮิรตซ์นะเจ้าขึ้นเพื่อเผยแพร่ธรรมะนะเจ้าและเป็นขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนานะเจ้าและปัจจุบันนี้พระอาจารย์ก็รักษาการเจ้าอาวาสนะเจ้าปฏิบัติหน้าที่แทนนะเจ้าตรงนี้ก็ตามดูตามรู้ตามสภาวะธรรมนะเจ้าบ่แน่ใจว่าใส่แมสแล้วก็มันจะชัดเจนก่อนนะเจ้าเดี๋ยวทดลองเนาะใส่หน้ากากที่ปิดหายใจเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนานะเจ้าเข้าทางจมูกทีนี้ทางรัฐบาลเปิ้นประกาศนะเจ้าประกาศพระราชบัญญัติไม่ใช่พระราชบัญญัตินะเจ้าประกาศพระราชกฤษฎีกาควบคุมโรคนะเจ้าพระราชประกาศในราชกิจจาแล้วโควิด
โรคติดต่ออันตรายนะเจ้าเป็นโรคติดต่ออันตรายแล้วมีผลใจบังคับตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมานะเจ้าโดยที่เป็นการสมควรให้มีประกาศโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโรคโควิด -19 นะเจ้าจึงต้องเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอันตรายตรงนี้นะเจ้าใครมีสิทธิ์สุ่มเสี่ยงเปิ้นเกาะคือเอาไปควบคุม14วันและบ่จำเป็นห้ามออกจากบ้านนะเจ้างดการเดินทางงดการทำงานในส่วนงานต่างๆของทางราชการนะเจ้าปัจจุบันนี้ก็คือในงานของศาลนั้นในส่วนของที่มีนัดความกันบนศาลนะเจ้าหน้าที่เพื่อจะโทรมาแจ้งถ้าอยู่ในระหว่างรอเพื่อที่จะถึงวันนัดสืบพยานทั้งหลายเจ้าหน้าที่ณบัลลังก์ก็จะโทรมาแจ้งว่าจะมีการเลื่อนนัดออกไปและจะหมายมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับคู่ความทั้งสองฝ่ายนะเจ้าตรงนี้ก็ทนายปอก็นำเรียนคู่ความรูปความของทนายปอไปตัวนะเจ้าตรงนี้นัดในเดือนเมษาเดือนพฤษภา2 เดือนนะเจ้าเปิ้นบอกว่าเปิ้นเลื่อนไปกำหนดนัดแห่งกรรมในเดือนมิถุนายนนะเจ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกความทนายปอทั้งหลายถ้าสงสัยอย่างเรียนเชิญโทรถามทนายปอนะเจ้าแต่ของกรมควบคุมโรคนะเจ้าเปิ้นประกาศว่าโรคติดเชื้อนี้เป็นโรคติดต่ออันตรายทางระบบหายใจนะเจ้างดการเดินทางไปในเขตติดต่ออันตรายหลีกเลี่ยงการเดินทางไปพื้นที่ระบาดต่อเนื่องนะเจ้าหรือพื้นที่พบผู้ป่วยตามรายงานขององค์การอนามัยโรคนะเจ้าประเด็นสำคัญขณะนี้เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ระบาดไปกุยอมย่านะเจ้าตรงนี้บอกว่าคนจนหรือคนรวยนะเจ้ามีสิทธิ์ติดได้ถ้าบ่ระมัดระวังนะเจ้าเขตที่อันตรายก็จะเป็นจีนเกาหลีใต้อิตาลีอิหร่านและตอนนี้ก็ที่มีระบาดต่อเนื่องก็มีออสเตรเลียไอร์แลนด์ฝรั่งเศสเบลเยียมปากีสเปนมาเลฟินแลนด์สหรัฐแคนาดาตุรกีนอร์เวย์โปรตุเกสกรีกเดนมาร์กบราซิลซิลีเนเธอร์แลนด์เช็กเกียนะเจ้าลักเซมเบิร์กสวีเดนอิสราเอลโปแลนด์สหรัฐอาณาจักรออสเตรเลียเอกวาดอร์ญี่ปุ่นเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษก็โดนเข้าไปแล้วนะเจ้าในวัน2 วันที่ผ่านมาเพิ่นก็มีการประกาศกันไปในช่วง7 วันที่ผ่านมานะเจ้ากรุงเทพธุรกิจเพิ่งก็บอกว่าอังกฤษชัตดาวน์ทั้งประเทศนะเจ้าเพิ่นก็คือเหมือนเฮาเลยนะเจ้าคือชัตดาวน์ตัวเลขคนป่วยของโควิดในอังกฤษเพิ่มขึ้นเป็น 3,300 รายและมีผู้เสียชีวิตจำนวน168 รายนะเจ้าบริส จอนสันนายกของอังกฤษเปิ้นปิดประกาศให้เจ้าบ้านทำงานที่บ้านโดยต้องการควบคุมโรคระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ต้นต่อโรคโควิด -19 บ่ฮื้อติดเชื้อได้ภายใน12 สัปดาห์ช่วงเวลา1 สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่21มานะเจ้า
ตรงนี้ก็ติดตามดูกันไปนะเจ้าแต่สำหรับบ้านเฮาเชียงใหม่นั้นนะเจ้าอยู่ที่ประมาณเต้าที่ทนายปอติดตามมาก็อยู่ที่ประมาณ11-12 รายนะเจ้าและตอนนี้ต่างโรงพยาบาลมหาราชนะเจ้าเปิ้นฮับบริจาคอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันโรคไวรัสโคโรนาสำหรับนะเจ้าเปิ้นบอกว่ากรรมกรในทางการแพทย์ เปิ้นพิมพ์ทางออนไลน์กันนะเจ้าแต่ว่าบ่ใช่หรอกเป็นนางฟ้านะเจ้านางฟ้าพยาบาลทั้งหลายอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อป้องกันไวรัสโคโรนานะเจ้าแต่คืนนี้ทนายปอพยายามจะกดบริจาคเข้าไปแต่เผอิญทนายปอสแกนQR code โดยที่ทั้งที่มือถืออยู่ในเครื่องบะจ้างนะเจ้าตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้ร่วมบริจาคแต่ว่ามีจิตเจตจำนงจะบริจาคทรัพย์เพื่อให้ไปซื้อหน้ากากนะเจ้าและอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งหลายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ยาฆ่าเชื้อตรงนี้ทนายปอก็เลยอยากร่วมทำบุญตรงนี้ตัวยนะเจ้าแต่ว่านี่ไฟไหม้นะเจ้าไฟไหม้แม่เหี้ยช่วงประมาณ4 ทุ่มป่ายเปิ้นเอาภาพไฟลุกนะเจ้าขึ้นทางเฟซบุ๊กของเจียงใหม่นิวโอ้โหเป็นเพลิงเลยนะเจ้าไม่น่าเจียงใหม่ถึงมีควัน 2.5 เต็มเลยนะเจ้าฝุ่นควัน 2.5 แฮมอันนะเจ้าที่น่าห่วงนะเจ้าน้องช้างนะเจ้าปางช้างทั้งหลายตอนนี้เดือดร้อนกันนะเจ้าถ้าใครมีกำลังพอก็เชิญชวนนะเจ้าต่างโรงพยาบาลสัตว์กระแปงนะเจ้าเปิ้นประกาศว่างดให้บริการผู้ป่วยทั่วไปเนื่องจากโรงพยาบาลต้องเตรียมตัวรับผู้ป่วยโควิด -19 เพื่อลดความเสี่ยงของผู้ป่วยอื่นสามารถเดินทางไปรักษาโรงพยาบาลใกล้เคียงหรือทางสถานพยาบาลที่โรงพยาบาลกำหนดนะเจ้าเริ่มตั้งแต่วันที่26 มีนาคม 2563เป็นต้นไปงดให้บริการบุคคลทั่วไปผู้ป่วยทั่วไปนะเจ้าตามแนวทางของจังหวัดนะเจ้าปรับระบบบริการผู้ป่วยและส่งเสริมป้องกันโรคขึ้นไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสาธารณสุขส่งเสริมตำบลตามภูมิลำเนานะเจ้าคนที่จะคลอดให้ไปใช้โรงพยาบาลแม่ออนนะเจ้าคนที่เป็นโรคเรื้อรังความดันเบาหวานนะเจ้าให้ไปใช้โรงพยาบาลสาธารณสุขประจำตำบลบ้านป่าตาดนะเจ้าผู้ป่วยฉุกเฉินนะเจ้าให้แวะเข้าแม่ออนสระปีดอยสะเก็ดนะเจ้าผู้ป่วยทันตกรรมนะเจ้าป่วยเป็นเขี้ยวทั้งหลายนะเจ้าสาธารณสุขส่งเสริมตำบลบ้านป่าสักน้อยและบ้านแม่ผาแหนนะเจ้าตรงนี้ก็นำเรียนนะเจ้าโรงพยาบาลสันกับแองเปิ้ลประกาศมาอย่างอันนะเจ้าก็เอามาเล่าให้หมู่เฮาฝากเล่าให้หมู่เฮาทั้งหลายที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ขึ้น104ไปบ่ถึงนะเจ้าวัดเจดีย์หลวงเปิ้นแจกโฮงตาลนะเจ้าตะวานี้วัดเจดีย์หลวงตั้งโรงทานแจกข้าวกล่องแก่เจ้าบ้านทั่วไปนะเจ้าสนองดำริองค์สมเด็จสังฆราชตั้งโรงทานยามยากนะเจ้าแจกโรงทานข้าวกล่องเพื่ออนุเคราะห์ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด11 โมงถึงบ่ายโมงนะเจ้ามารับอาหารในช่วงกลางวันนี่เปิ้นเขียนไว้ทาง Facebook จังใหม่นิวเปิ้นเอามาลงนะเจ้าแต่ทางวัด
เปิ้นบอกว่ามีมาตรการป้องกันตัวนะเจ้าต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดไข้ต้องผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อรอคิวเว้นระยะห่าง1 เมตรยืนรอระยะห่างตามจุดที่กำหนดแจ้แอลกอฮอล์เจลล้างมือรับแล้วให้กลับบ้านทันทีอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยตัวเนื้อเจ้าเน้นย้ำหงตาลเปิ้นกำหนดเคร่งครัดมาอย่างอันแล้ววัดเจดีย์หลวงก็เปิ้ลก็มอบข้าวกล่อง200 กล่องให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าบนดอยสุเทพตัวนะเจ้าตรงนี้ก็ขอน้อมจิตอนุโมทนาบุญตัวนะเจ้าสาธุนะเจ้าตรงนี้ว่ากันไปตามกาลเทศะตามกาลนะเจ้าตรงนี้บุญนำพาจึงได้มาจัดรายการให้หมู่เฮาได้รับฟังนะเจ้าในเรื่องของสาระกฎหมายเฮาปิดเข้ามาดูในเรื่องของวิธีพิจารณาความที่ค้างกันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะเจ้าต่อเนื่องในเรื่องของวิธีพิจารณานะเจ้าวิธีคดีถึงศาลแล้วนะเจ้าถ้าเป็นฝ่ายไหนถ้าเป็นฝ่ายโจทย์เมื่อเอาเอกสารไปยื่นฟ้องศาลแล้วต้องรอตรวจคำสั่งศาลภายใน7 วันนะเจ้าศาลเพิ่งเกษียณไว้มุมซ้ายสั่งว่าอย่างไรรับคำฟ้องสำเนาให้โจทย์นะเจ้าเพิ่นจะสั่งอีกส่วนมากโดยปกติในทางปฏิบัติแล้วทนายก็จะทำสำเนายื่นศาลไว้เลย3 ชุดนะเจ้า2 ชุด3 ชุดแล้วแต่จำนวนคู่ความฝ่ายตรงกันข้ามที่เฮาฟ้องนะเจ้าเมื่อรับสำเนาก็ต้องเสียค่านะส่งหมายนะเจ้าถ้าเป็นคดีอาญาบ่ต้องนะเจ้าถ้าเป็นคดีแพ่งนี่ต้องนะเจ้าสำเนาให้โจทย์นะเจ้าแล้วโจทย์ก็มารับไปสำเนาให้จำเลยสำเนาให้คู่ความฝ่ายตรงกันข้ามนะเจ้าภายใน7 วันนะเจ้าเมื่อเจ้าหน้าที่นำเอกสารสำเนาคำฟ้องให้กับจำเลยจะโดยวิธีไหนนะเจ้าโดยวิธีการที่จำเลยรับเองนะเจ้าถ้าจำเลยรับเองก็ต้องยื่นคำให้การเพื่อแก้คดีนะเจ้ายื่นคำให้การเพื่อแก้คดีภายใน15 วันนะเจ้าผลของการที่ยื่นคำให้การเพื่อแก้คดีภายใน15 วันนั้นก็คือจำเลยมีสิทธิ์นะเจ้ามีสิทธิ์นำพยานเข้าสืบนะเจ้ามีสิทธิ์นำพยานเข้าสืบกรณีที่ไม่ได้ยื่นคำให้การภายใน15 วันนับแต่รับสำเนารับหมายพร้อมสำเนาคำฟ้องนะเจ้าเปิ้นบอกว่าหมดสิทธิ์นำพยานเข้าสืบนะเจ้าทำได้อย่างเดียวคือถามค้านให้ทนายถามค้านว่าเอกสารที่นำสืบนั้นจริงหรือเท็จหรือถามค้านพยานโจทย์ได้เท่านั้นแค่นั้นเองนะเจ้าตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะเจ้าเมื่อรับหมายพร้อมสำเนาคำฟ้องของโจทย์แล้วต้องไปหาทนายความนะเจ้าไปหาทนายความเพื่อให้ทนายความเขียนคำให้การยื่นเข้าไปในคดีต้องแต่งตั้งทนายความให้ทำงานให้นะเจ้าเพราะทนายความจะทราบว่าประเด็นในคำฟ้องนั้นน่ะมีจุดไหนฐานะโจทย์ฐานะจำเลยถูกต้องแม่นยำหรือเปล่านะเจ้าใช้คู่ความจริงหรือเปล่าเอกสารมอบอำนาจจริงหรือเปล่าลายมือชื่อจริงหรือเปล่านะเจ้าข้อนิติสัมพันธ์กฎหมายเป็นว่านิติสัมพันธ์ก็จริงแต่ภาษาชาวบ้านเปิ้นฮ้องว่าข้อโต้แย้งสิทธิ์หรือข้อเถียงกันในเรื่องผิดสัญญากู้ยืมนะเจ้าผิดสัญญาจำนองนะเจ้าหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
จำนองแล้วไม่ชำระราคานะเจ้าหรือรับจำนองแล้วชำระราคาแล้วแต่ผู้จำนองไม่มาไถ่ถอนจำนองนะเจ้าหรือค้ำประกันนะเจ้าเอาฐานะบุคคลเข้าไปค้ำประกันแต่ผู้ถูกค้ำประกันนั้นไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่เจ้าหนี้บอกให้ทำนะเจ้าผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดเขาก็ต้องฟ้องผู้ค้ำนะเจ้านี่คือข้อตัวแย้งสิทธิ์ที่เกิดขึ้นทำให้เจ้าหนี้มีสิทธิ์นำคดีสู่ศาลนะเจ้าเพราะฉะนั้นตรงนี้หมู่เฮาต้องเดินไปหาทนายความทันทีนะเจ้าอย่าคิดว่าโอ๊ยเป็นนัดไกลเกลี่ยข้อพิพาทวันแรกวันที่30มาได้นะเจ้าเมื่อนัดไกลเกลี่ยข้อพิพาทวันแรกวันที่30เดี๋ยวก็ไปหาทนายแหม5 วันก็ไปหาทนายแหม10 วันก็ไปหาทนายหักมาแล้วได้เป็นเดือนไปหาทนายหมดอายุความในการที่จะมันจะหมดอายุความหมดระยะเวลาที่จะยื่นคำให้การแก้คดีจะรอไกลเกลี่ยอย่างเดียวก็ว่ากันไปนะเจ้าหรือว่าถามมีสตังค์ก็มันมีสตังค์อ่ะก็บอกต้องจ่ายอันก็ต้องไปไกลเกลี่ยแต่ว่าอย่างใดนะเจ้าตรงนี้ก็ว่ากันไปนะเจ้าแล้วทีนี้ก็มาบอกว่าทนายบอกว่ามึงไม่จ่ายอ้าวทนายก็ถามแล้วว่าคุณมีเงินไหมนะเจ้าทนายไม่ได้บอกว่ามึงให้จ่ายถ้ามีเงินนะเจ้าเมื่อคุณมามีเงินก็ต้องไปไกลเกลี่ยเขาผ่อนชำระไปงวดไปเป็นหนี้จริงไหมสัญญาจริงไหมลายมือชื่อจริงไหมตรงนี้ต้องตรวจสอบนะเจ้าหรือดอกเบี้ยตรงตามสัญญาไหมดอกเบี้ยผิดนัดสูงเกินส่วนที่ประกาศแห่งธนาคารแห่งประเทศไทยเขาประกาศให้คิดหรือไม่นะเจ้าประกาศแห่งประเทศไทยเพิ่นให้คิด18แต่เจ้านี่ไปคิด24ในลักษณะนี้นะเจ้าต้องตรวจสอบเอกสารตรงนั้นว่ามันถูกต้องแท้จริงหรือไม่นะเจ้าที่ทนายปอแนะนำก็คือกระบวนการตรงนี้นะเจ้าอีกอย่างก็คือเมื่อศาลดำเนินกระบวนพิจารณาคดีมีคำพิพากษาไปแล้วนะเจ้าคุณเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาแต่ประสงค์จะชำระหนี้อยู่คุณบอกว่าไม่อยู่บ้านก็เลยไม่ได้รับหมายก็เลยไม่รู้นะเจ้าคุณเดินไปเลยนะเจ้าเอาคำพิพากษาพอหมายบังคับคดีนั้นเดินไปที่สำนักงานบังคับคดีนะเจ้าบอกเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าตอนนี้ผมมีตังค์แล้วนะเจ้าแต่มีมานักผมประสงค์จะผ่อนชำระหนี้ช่วยติดตามเจ้าหนี้มาให้ผมผมประสงค์จะไกลเกลี่ยข้อพิพาทขอผ่อนชำระหนี้ในชั้นบังคับคดีขอผ่อนเป็นงวดไปตรงนี้ก็ได้นะเจ้าเข้าสู่กระบวนการไกลเกลี่ยแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าผมไปบังคับคดีแล้วผมสามารถติดต่อได้ไปที่สภาทนายความก็ได้นะเจ้าอยู่ตรงสี่แยกหนองหอยนะเจ้าตอนนี้เป็นคุณภรรยาเป็นสภาทนายครอบครัวนะเจ้าก็คือครั้งก่อนนี้คุณสามีดูแลแต่ครั้งนี้คุณภรรยาดูแลนะเจ้าชื่อเหมือนกันเลยนะเจ้าคุณพรนะเจ้าคุณพรชายกับคุณพรหญิงนะเจ้าแต่คุณพรชายนี่คุณพรศักดิ์นะเจ้าแต่คุณพรหญิงคือคุณพรสวรรค์นะเจ้าก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะเจ้าตรงนี้คุณพรสวรรค์ขึ้นมาเป็นประธานจังหวัดนะเจ้าคุณพรศักดิ์ขึ้นเป็นประธานภาคนะเจ้าอ้าวน้องๆก็มีอย่างก็ดูฝากดูแลประชาชนเจ้าบ้านตัวนะเจ้าจะมีน้องๆนักศึกษาฝึกงานนะเจ้าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสภาที่คอยดูแลในเรื่องกระบวนการตรงนี้นะเจ้าทนายปอก็อยากจะแนะนำหมู่เฮาว่าอย่าเห็นว่าเอกสารศาลที่มานั้นบัตรสำคัญเพิกเฉยนะเจ้าบางครั้งถ้าเราบ่จ่ายหนี้ธนาคารนะเจ้าบ่จ่ายหนี้เจ้าหนี้นะเจ้าหนี้ล้มละลายทั้งหลายนะเจ้าตรงนี้ประเทศไทยก็ล่มสลายได้เหมือนกันนะเจ้าตรงนี้สถาบันการเงินเสียหายนะเจ้าทนายปออยากให้หมู่เฮาน้อมนำธรรมะเข้าจิตใจกราบพระชำระจิตใจรับศีล5ให้กลายเป็นมนุษย์เทโวนะเจ้าและทำให้ดวงตาเห็นธรรมนะเจ้า
เขาจะชมว่าเราไม่โง่ดูหวานพืชอย่างไรก็ได้เช่นนั้นหากคอยคืนวันชีวิตเราเทินหน้าห่วงมีหนึ่งสมองสองมือยืนได้ทั้งปวงฟ้าหรือจะห่วงในความสำเร็จของเราดีกว่าดวงอย่าให้ดวงพาดีเรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนโง่เขลาอบายมุขมากมายอย่าไปมัวเมาทำดีเพิ่มเข้าเพื่อให้เราเหนือดวงเช่นนั้นหากคอยคืนวันชีวิตเราเทินหน้าห่วงมีหนึ่งสมองสองมืออยู่ได้ทั้งปวงฟ้าหรือจะห่วงในความสำเร็จของเราดีกว่าดวงอย่าให้ดวงพาดีเรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนโง่เขลาอบายมุขมากมายอย่าไปมัวเมาทำดีเติมเข้าเพื่อให้เราเหนือดวงกัมมุนาวะตัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมการกระทำเป็นกรรมชั่วกรรมดีคนเราเกิดมาเป็นไปตามกรรมเช่นนี้ทำชั่วทำดีล้วนแต่มีผลกรรมใจอำนาจใจสติทรงไว้เธอไปพระองค์เข้าใจชี้ในสิ่งกระทำจะรวดบรรทุกใส่มาแล้วนาเวรกรรมคิดจะกระทำยังไม่พึงสังวรคนและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปต่างๆนานาชีวิตแตกต่างนานากรรมชักมาพบเย็นพบร้อนคนไม่เข้าใจกันมัวกระทำเรื่องบาปหลายตอนเกิดใหม่พบหน้าแน่นอนนรกร้อนน่าสะพรึงกลัวอำนาจกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดตัวทำบาปโหดร้ายมันไม่ใช่เรื่องยิ่งหัวผลลัพธ์น่ากลัวน่า
ศลกรรมหรืออกุศลกรรมไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัวทำบาปโหดร้ายมันไม่ใช่เรื่องดินโหผลลัพธ์น่ากลัวน่ากลัวอำนาจกรรมเจ้าอำนาจแห่งกรรมนะเจ้ากรรมก็คือมาจากการตั้งใจทำจะตั้งใจทำในส่วนดีหรือส่วนบดีมันก็เกิดผลของการกระทำนั้นนะเจ้าถ้าในส่วนดีผลของการกระทำก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแต่ถ้าในส่วนบดีนะเจ้าผลแห่งการกระทำก็ผิดกฎหมายเหมือนกันเลยนะเจ้าธรรมะนะเจ้าธรรมะกับกฎหมายแต่ผลทำของการกระทำที่ผิดกฎหมายในส่วนที่บดีแล้วมันผิดกฎหมายตรงนั้นนะมันมีโทษกำกับนะเจ้าถ้าทางแพ่งก็ถือว่าผิดสัญญานะเจ้าถ้าขาดความรอบคอบก็ต้องใช้ค่าสินไหมนะเจ้าก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่ถ้าในทางชีวิตความเป็นจริงนะเจ้าที่การกระทำของเราขาดความรอบคอบนะเจ้าเพิ่นเตือนแล้วว่าคุณอย่านะเจ้าคุณก็ทำนะเจ้าในเรื่องไวรัสทั้งร้ายทั้งหมดทั้งมวลนะเจ้าเป็นให้นั่งห่างกันคนละ1 เมตรนะเจ้าเป็นอย่างน้อยนะเจ้าแต่จริงๆกำหนดต้อง2 เมตรนะเจ้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะเจ้าเพราะฉะนั้นหน้ากากก็ต้องใส่นะเจ้าในช่วงเวลาของควบคุมโรคนี้นะเจ้าวันที่27 มีนาที่ผ่านมาไทยนิวเป็นลงว่าสถานการณ์ในเชียงใหม่นะเจ้าติดเชื้อไป19 รายนะเจ้าแล้วมีเพิ่มแหม4 รายก็โดยประมาณ23แต่3 วันก่อนทนายฟังทางสถานีโทรทัศน์นะเจ้าเป็นบอกว่าเชียงใหม่9 รายเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม4คุมเข้มตั้งด่านจุดสกัด24 ชั่วโมงนะเจ้าติดเชื้อ19 รายเพิ่ม4 รายเสียชีวิต0 รายยังไม่มีใครตายด้วยนะเจ้าตอนนี้ท่านรองผู้ว่าเชียงใหม่บอกว่าตั้งด่านตรวจสกัดจุดทั้งหลายโคโรนานะเจ้าตามพระราชกำหนดการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน2548ควบคุมโรคโคโรนา2019เชียงใหม่สั่งการให้กุอำเภอนะเจ้าเป้าหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารสาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนพื้นถิ่นร่วมอาสาสมัครนะเจ้ารวมอาสาสมัครจัดระเบียบการเดินทางนะเจ้าการจราจรเฝ้าสังเกตเฝ้าระวังนะเจ้าตั้งแต่วันที่26ที่ผ่านมานะเจ้าประจำจุดตรวจตลอด24 ชั่วโมงนะเจ้าตรงนี้สถานการณ์โควิด19วันที่27ช่วงเวลาบ่ายโมงนะเจ้าติดเชื้อ 1,136 รายนะเจ้าเพิ่มจากต้นเดือน91 รายนะเจ้ามีผู้ป่วยติดเชื้อ19 รายที่ต้องเฝ้าระวังนะเจ้าต้องอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่เฝ้าระวังถ้าเฝ้าระวังที่561 รายนะเจ้าแล้วทีนี้ป้าก็บอกว่ามี97 รายที่กลับบ้านได้1 รายอยู่ในโรงพยาบาล 1,034 รายเสียชีวิตไปแล้ว5 รายนะเจ้าอยู่ในโรงพยาบาล18 รายอันนั้นในประเทศไทยนี่ในเชียงใหม่ทนายปออูผิดผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศไทย 1,136 รายนะเจ้ากลับบ้านก็อยู่ในโรงพยาบาล 1,034 รายตาย5 รายนะเจ้าสำหรับข้อมูลในประเทศไทยแต่ถ้าข้อมูลในเชียงใหม่คือติดเชื้อ19 รายนะเจ้า
กลับบ้านแล้ว1 รายอยู่ในโรงพยาบาล18 รายนะเจ้าก็คือ19กลับแล้วคือง่ายคือเฝ้าระวังเชื้อหายแล้วเหลือ18นะเจ้าก็ที่อยู่เฝ้าระวังเฝ้าสังเกตการณ์กว่า561 รายในเชียงใหม่นะเจ้ามีผู้เดินทางจากเขตโรคติดต่อ716 รายนะเจ้าเฝ้าระวังที่บ้าน88 รายเป็นเจ้าบ้านทั่วไป8 รายนะเจ้าอยู่ระหว่างติดตามตัว9 รายนะเจ้าติดตามครบ14 วันมี611 รายโอเคเนาะนะเจ้าก็คือเบาๆชิวๆกันแล้วของมันเบาอย่างอี้ไปตลอดนะเจ้าแต่ที่แน่ๆแต่คืนนี้ทนายปอเห็นกรมประชาสัมพันธ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าโอ้ยเพิ่นถ่ายทอดความขยันความขมักเขม้นของอปพรนะเจ้าเปิ้นได้ฉีดยาไวรัสโคโรนานะเจ้ายาฆ่าไวรัสโคโรนาล้างถนนนะเจ้าล้างสภาพเมืองเชียงใหม่เหมือนทำฝุ่นละอองนะเจ้าระดมพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 นะเจ้าหลังพบผู้ติดเชื้อ19 รายนะเจ้าในช่วงเวลากลางคืนเมื่อคืนนี้นะเจ้าเป็นทนายปอเห็นเปิ้นฉีดเป็นคลิปวิดีโอนะเจ้าเปิ้นขับฉีดตีหัวถนนดังวัดพระสิงห์ในเมืองรอบเมืองเชียงใหม่เลยนะเจ้ารอบคูเมืองจันนอกจันในนะเจ้าถ้าใครอยากหันก็เข้าไปดูคลิปของกรมประชาสัมพันธ์นะเจ้าเปิ้นทำเมื่อประมาณ7 ชั่วโมงก่อนที่หมู่เฮาจะตื่นขึ้นมานี้นะเจ้าหน้าที่ทำงานกันขมักเขม้นแล้วกรมประชาสัมพันธ์เพิ่นก็บอกว่าลงรับจำนำท้องถิ่นทั่วไปผ่อนผันยืดเวลาชำระหนี้ตัวนะเจ้าเพราะว่าช่วยเหลือชาวบ้านนะเจ้าผู้ใช้บริการสถานการธนานุบาลทั้งหลายนะเจ้าตรงนี้ก็ทนายปอก็โอ้โหดีใจตัวกับเจ้าบ้านนะเจ้าที่สถานธนานุบาลเปิ้นคอยดูแลนะเจ้าจุดเสี่ยงทั้งหลายนะเจ้าบอกว่าจะด้านประตูนะเจ้าบอกว่าจะเวลาขึ้นรถยนต์นะเจ้าเบาะนั่งก็เป็นไปได้นะเจ้าพกทิชชู่เปียกติดเช็ดนะเจ้าหรือถ้าเกิดอย่างก็กดก็จะมีตัวปั๊มกดฆ่าเชื้อทั้งหลายนะเจ้าตรงนี้ก็ช่วยกันนะเจ้ากดฆ่าเชื้อกดล้างนะเจ้าสตังค์หับมาก็ฉีดสเปรย์พ่นสเปรย์นะเจ้าตรงนี้ทนายปอก็ทำอยู่นะเจ้าเอาสเปรย์ไว้ใกล้มือซื้อไว้เวลาได้ฮับมาก็คนฮับจากเฮาเปิ้นก็ปลอดภัยนะเจ้าแล้วเฮาก็ฮับจากเปิ้นเฮาก็ปลอดภัยตรงนี้
โควิดเป็นที่ฮิตกันนะเจ้าตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันอย่างมากมายเลยนะเจ้าเหลือเวลาแค่1 วินาทีหมดเวลาสำหรับทนายปอแล้วนะเจ้าก็ลากันไปนะเจ้าพรุ่งนี้พบปะทนายปอใหม่นะเจ้าและพรุ่งนี้ขอให้โควิดสลายจากเมืองเชียงใหม่และเมืองไทยนะเจ้าขออำนาจแห่งบุญอำนาจธรรมะทั้งหลายทั้งมวลปกปักคุ้มครองนะเจ้าพี่บ้านพี่เมืองนะเจ้าเทวดาคุ้มครองเมืองนะเจ้าและอำนาจของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะเจ้าท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมืองดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมยังพระติรัตนเกี่ยวเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เปิ่งตีเคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตขอกราบคารวะแตบไตรไวสาบุญญาปารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสีจอมตองพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงพระเดชพระคุณหลวงป่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัด7 ยอดพระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงป่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเดชพระคุณหลวงป่อท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายตลอดจนพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกขุสงฆ์สามเณรจุตนจุองค์โดยความเคารพขอเจริญสุขเจริญปอนปอออกไม่ออกศรัทธานาบุญตินจองห้องวัดจุหนุ่มเท่าใจยิงขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมืองต่างสถานีวิทยุกระจายเสียงวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ส่งสัญญาณกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุวัดป่าแดงมหาวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ส่งสัญญาณกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุวัดหนองกายตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ส่งสัญญาณกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 102.0 และ 89.25 เมกะเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายส่งสัญญาณกระจายเสียงในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ ตลอดจนวิทยุชุมชนเสียงตามสายหอกกระจายข่าวตามวัดตามวาตามหมู่บ้านต่างๆ
พร้อมกันนี้ขอเจริญสุขเจริญปอนญาติโยมศรัทธาติดตามรับฟังต่างเฟซบุ๊กต่างเฟซไลท์ต่างเว็บไซต์ต่างๆบ่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กของ104เฟซบุ๊กของวัดฝ่ายหินเฟซบุ๊กของวัดวังสิงห์คำเฟซบุ๊กของวัดศรีรัตนมงคลล่องยาวแล้วก็หลายๆวัดหลายๆเฟซที่เปิ้นกดแชร์กดลิงก์สัญญาณให้ญาติโยมได้รับฟังกันอยู่ในเวลานี้รายการนี้ดำเนินโดยอาตมภาพพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการก็ได้น้อมนำเอาธรรมะสาระธรรมคำสอนแบบล้านนาเมืองเหนือมาเทศนาฮือญาติธรรมญาติโยมได้รับฟังกันเป็นประจำตึงวันเรื่องราวจะเป็นจะใดเจริญปอนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาปืนเมืองเหนือในตอนต่อไปณโอกาสบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโคตมะโรปังอาติกะติสุทธาชินาสังอาสักเคหาพิกัตตาสุพิมพังพรหมสรังอินทนเรปูชิตังสัตนามะปนะมามิชินังพุทธมันตาติสาธโบฟังดุราสัพปุริสะตังลายสูตรอันนี้อันอรหันตาเจ้าหากเอามาแต่ลังกาตวิปูนผู้มีพญาเบิงจากหูดังนี้เตออันว่าสูตรอันนี้นะมีชื่อว่ามหารัตนจังคุลีนรสิงหะอุปเทศวิเศษดีนักแท้แลพี่และว่าวัดวาอารามก็ดีห่อเฮือนที่อยู่อาศัยเลือกส่วนนาให้ก็ดีบางเกิดมีภัยยะเหตุการณ์อันหายอันบอกเคยเกิดก็มาปล่อยเกิดในบ้านในเมืองในวัดวาอารามเกอาคามะสีมาอันบอกเคยมีก็ปล่อยมีอันบอกเคยหันก็มาปล่อยหันบอกเคยได้ยินปล่อยได้ยินชื่อว่าเป็นอุบาทตั้งมวลแลปูกาละยิ่งใจหิบ่มากาบอกขึ้นกะตามการอันใดก็บ่จอบประกอบอันใดกวนจักใดปล่อยเสียไกชื่อว่าจะตาขาดประการหนึ่งยิ่งใจฝูงใดมักเจ็บไข้ได้พญาติ3 วันดี4 วันไข้บ่หูจักหายอาจารย์เจ้าโบราณว่าต้องคืดอุบาทแลกันว่าจักสังกะหะปะเปิกฮือบุตรที่จำเริญดีฮือสวัสดิ์กถานิวาสนะโมภะคะวาติญามหารัตนจังคุลีจักวาลนังสารีปุตตะมหาโมคคัลลโนกัสสะโปสกะสักขโนโปติปันลังกังอาสังไขยังมหาสมระเสนังสุมโนโคตโมจักวาลังเตนะพุทธานุภาเวนะเตนะธัมมานุภาเวนะเตนะสังฆา
สหัสสะลักขณังสหัสสะอินตาสหัสสะพรหมาสหัสสะเทวาสหัสสะคุรุอาจาริยานังนะโมนะมันตานังราชาพยังโจระพยังอัคคิพยังอุทธกะพยังทุกภัยไข้เจ็บอุบาทอันตรายตั้งมวลอันมาบังเกิดแก่สัตว์และคนตั้งหลายอันมีไปในขันธสันตระและไปนอกตนก็มีเป็นอันมากดังอันเจ้าก็มาใคร่เหอบุตรที่จำเริญแก่ปัจจันราชเจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายจริงพิจารณาแปลงไว้ยังกำปีใจญะปะกรณะสูตรอันนี้โดยคาถาว่านะโมเมเตชัดชะดังนี้เป็นตนแลนะโมมักว่านามาสิการโรขีญะอันนบน้อมไว้แห่งคาอัตุจุงมีซึ่งพระพุทธเจ้าตนมีอิทธิฤทธิอันมากนักก็จงมีแก่ผู้คาเตอรัตนัตยังธรรมิกาอันจุ่มหนุ่มมายังเกี้ยวเจ้าทั้งสามประการก็ดีเทวาจะอันวเทวดาทั้งหลายนาลญะปรเมสวะอันว่าพระนารายณ์และพระตัปปาระและพระตัปปะระไมไอส่วนก็ดีเตจะประสิทธิราศีอันรุ่งเรืองผ่องใสงามโดยประสิทธิสัตราศีลอันมั่นคงดีนักอันว่าพญาพรหมก็ดีพญาอินทร์ก็ดีจตุโลกาภิราคาอันสามพิพักปกปักรักษาอย่างโลกตั้งสี่กล่าวคือพรหมโลกาเทวโลกามนุษยโลกานาคโลกาสิทธิจงเป็นใจญะมังกละฮือแก่วัดวาอารามแก่หอเฮือนที่อยู่ที่กินแก่ไพรฟ้าประชาราชฮือยุ่งเรืองไปนาเตอสมุทาภูตุงคงคาจะอันไหลออกมาจากมหาสมุทรและน้ำอโนมาสละเป็นเก่าสละน้ำน้อยคือว่าสรอกหวยราวเขาและสละโบกรณีตั้งหลายนาทีอันว่าแม่น้ำใหญ่แม่น้ำน้อยก็ดีมีแม่น้ำโรหินีแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสระภูมิแม่น้ำโยมมุนาแม่น้ำมหิแม่น้ำใหญ่กว้างตั้งหลายเป็นเก่า แม่น้ำครูของเมืองฝ่ายเตจะสิทธิอันมีเตจะฤทธิมากนักญาถายะถาอุปมาและมีสันใดตวงอันวัตตันใจยะใจโยจุงมีใจจะนะอนุภาพมากนักเอวังตถาก็อุปมาพรำเป็นดังอันเตอพระพุทธพระคุณรัตตาพระคุณระตุกดนีใจญะใจโยเสมโนราชาพระคุณังราชรังสีชื่ออันว่าปตุระอากาศและปูด้อยเข่าสิเนโรปาปตาตั้งหลายใจโยใจญะก็จงมีใจจะนะอนุภาพมากนักแก่ปัทมะเจ้ามูลละศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกามีใจญะแก่บ้านแก่เมืองแก่วัดวาอารามตั้งหลายประเทศชาติบ้านเมืองเตอคำพีระเนเคนาคีอันว่าพญานาคและหมู่นาคตั้งหลายอันอยู่ในน้ำสละนองสรอกห้วยหาดและหิวผาก็ดี
พิสาจตุตะกะลีอันว่าผีเสื้อน้ำและผีเสื้อบกก็ดีใจโยใจเนี่ยใจโยก็จงเป็นใจจนะเกตันเตสิริสิงคีสุธาคานะมุขาอันว่านอแรดและเขากวางเขางัวอันหอทอละหดก็ดีเขี้ยวหมูตันจันตะคาดอากาศกุลงาจ้างอันเกิดแต่ปากก็ดีใจยะใจโยก็จงจำเลินบุตรที่แก่บุญละศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาแก่บ้านแก่จองวัดวาอารามเตอรุณมุขาสัตตาอันว่าศาสตรศีลอันกล้าแข่งเรี่ยวแรงอันเป็นแก่นสารอันอาจห้ามเสียยังภัยยะพิบัติสัพพะอนตรายต่างหลายบ่ฮือบังเกิดยังกรรมโศกทุกข์อันห้อนใหม่ใจยะใจยังขอจงเป็นใจยะภาพแปแก่ภาพแปจนะจุอันเตแก่มหาราชเจ้าตลอดจนบ้านเมืองห่อเหือนวัดวาอารามประเทศชาติบ้านเมืองแก่ไพรฟ้าประชาราชเจ้าจุคนเตอจำปาทินากะกุจะเพพังอันว่าเครื่องสังเวยพญานาคคือว่าสังวานอันมีดอกจำปาเป็นต้นจุงเป็นใจจนะใจยะมังกละแก่วัดวาอารามบ้านจองห่อเหือนแก่เจ้ามูลละศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติในโลกเตอคัจฉะปตะตุลังกะสุกระภูจังกะสีหะพญคทิปาอันว่าจางมาหมูเงือกงูหมูนาคและราชสีเสือโคร่งต่างหลายเตจสีอันมีเตจะอนุภาพอันมากนักแลยะถาอันนั้นและมีสันใดตวงอันว่าเจ้าเก่าเจ้ามูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาไพร่ฟ้าประชาราชและวัดวาอารามบ้านจ้องห่อเหือนมวลโลกมนุษย์จงมีใจจนะเตจะอนุภาพจนะขะเสกศัตรูในสักละจุมปูตะวีปตังมวลตาถาก็พร่ำเป็นดังอันเตอรุณมุขะสัตราอันว่าภาวะอันยกเสียยังโศกตุกโตมนัดปอกั้งแกนเน้นใจแล้วห้องให้ก็ดีชิตาเสนาปุณสุทธินังรัตติพระโจรแก่เสนาอมาตและคาเสกแล้วจอมจื่นยินดีเมื่อปลายลูนก็ดีขอจูงพากฏมีแก่อุปาสกะอุปาสิกามูลละศรัทธาแก่วัดวาอารามแก่บ้านจองห่อเหือนประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติแก่โลกมนุษย์นี้จิมเตอธรณีตระสุธาใจญะใจโยพระโจรจะนะดีนักในกาละลูกเมื่อเตอบ่เต้าแต่นั้นก็จุงเป็นใจจนะแก่อุบาสกอุบาสิกาพ่อบานแม่เหือนลูกเต่าเหล่าลานเผ่าปันวงศากูคู่กูคนเตอธรณีสันติสุธาอ่านว่าแผ่นดินนะสังขญาวดาไอ280,000 โยจนะกนานาอันติดเนื่องโดยนิคากามเขตบ้านน้อยเมืองใหญ่ในกาลตุกเมือก็จุงเป็นใจจนะเรื่องราบแก่ห่อเหือนและเจ้ามูลละศรัทธาตั้งหลายแก่วัดวาอารามประเทศชาติบ้านเมืองแก่โลกมนุษย์ตั้งหลายนิเตอมังกราเลยญาแห่งมังกรคือว่ารัศมีอันรุ่งเรืองในพระวังกะฮือประกอบไปโดยเตจะอนุภาพแก่เจ้ามูลละศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาตั้งหลายเตอวรุณะยักขะใจญะใจยังก็จุงเป็น
เตจะอนุภาพแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าหอเจ้าเฮือนเจ้าเกหสถานอุบาสกอุบาสิกาแก่บ้านแก่เมืองตังมวลเตอลักขณะเสสุระภูจะเตจะแห่งเทวดาอาหักและพญานาคก็จุงมาจำเริญวุฒิปกปักรักษายังวัดวาอารามบ้านจองห่อเฮือนประเทศชาติบ้านจองเตเกเจ้ามูลลาศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาและบ้านเมืองที่อยู่ที่กินเตอร์พระมกนาอันว่าหมู่พญาพรหมต่างหลายก็จูงมาจำเริญสุขะสวัสดีฮือบังเกิดมีแก่เจ้าอุบาสกอุบาสิกามูลละศรัทธายิ่งใจแก่วัดวาอารามแก่บ้านจองห่อเฮือนประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติในโลกนี้เตอราชาที่ราชาใจยังผจญจะน่าแก่เต่าโตนใหญ่น้อยต่างมวลเตอปัทวีสัพเพสตาจุงมีใจจะน่าแก่สัตว์ต่างหลายอันอยู่เหนือหน้าแผ่นดินนี้เตอสัตราอรหันตังตะปังอันว่าอรหันตะปัสสัทธสินแห่งพระพุทธเจ้าและอรหันตาเจ้าตั้งหลายจงมาเป็นใจจะนะฮือแก่เจ้ามูลละศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาแก่วัดวาอารามบ้านจ้องห่อเฮือนประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติในโลกนี้เตออรหันตาปัจจะปัจเจกะพุทธสาวังอันว่าพระอรหันตาและปัจจภะปัจเจกโพธิสัตว์เจ้าและสาวกะแห่งพระพุทธเจ้าก็ดีใจยะใจยังมเหสุรังคหะโรหริเตวังอันว่าพระมหาอันว่าพระมหาสวรรค์และพญาหริเตวะก็ดีมหาพรหมอสุรโคอันว่าพญาอสุรคะก็ดีใจยะใจยังนาโควิรุลหะโกอันว่าพญานาคและพญาเวลุลหกะจันทิมารวิอันว่าพญาจันทิมารวิก็ดีอินตาจาอันว่าพระอินตาเจ้าฟ้าก็ดีวานาเตโยจะอันว่าพญาเมตไตก็ดีกุเวโรจะอันว่าพญากุเวระก็ดีวรุโนอันว่าพญาวรุณะก็ดีอคิวายุอันว่าไฟและลมก็ดีปะจุนโนอันว่าพญาปะจุนนะคือพญาต้นแต่งแปลงน้ำฟ้าน้ำสายฝนก็ดีกุมาโรจะอันว่าพญากุมารก็ดีพญาอภคทะโกจะอันว่าพญาทะกทะกะก็ดีอัฏฐะทัสสะมหาเทวาอันว่าพญาใหญ่แห่งเทวดา18 ตนฟูงกาอันว่ามานิเตจะสิทธิอันมีเตจะอนุภาพมากนักยะถาโดยอุปมาสันได้ขอจุงเป็นใจยะมังกละแก่มูลละศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกายิ่งใจน้อยใหญ่แก่วัดแก่วาแก่บ้านจองห่อเฮือนแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษย์ในโลกนี้เอวังตถาก็มีอุปมาพร่ำเป็นดังอันแล
สิทธิตะปัสสะอัฏโยอันว่านักบวชเจ้าตั้งหลายฝูงประกอบโดยสิทธิการอันมั่นคงมีระสีเป็นตนอิสิโนสาวกโกสิปาอันว่านักบวชเจ้าตั้งหลายมวลฝูงพาธนามักยังนิพพานก็ดีและมักว่าเป็นอัคคสาวกะเจ้าตั้งหลายก็ดีใจยะลาโภอันโจมเจิญยินดีพระวันตุจุงฮือจำเลินยังแล้วยังกำพาธนาตั้งหลายตั้งมวลบังเกิดแก่วัดวาอารามห่อเฮือนที่อยู่ที่กินแก่อุบาสกอุบาสิกาแก่ไพร่ฟ้าประชาราชแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าโลกนี้เตอะพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นติจังติเปิ้งแก่โลกตั้งสามธรรมโมอันว่าพระนะบโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประการสังโฆอันว่าพระอริยะเจ้าต่างหลายใจยะมังกลาขออาราธนา จุงได้มาอภิบาลปกปักรักษาวัดวาอารามห่อเฮือนที่อยู่ที่กินและปกปักรักษายังเจ้ามูลศรัทธาอุปสกาอุปาสิกายิ่งใจน้อยใหญ่ปกปักรักษาบ้านเมืองปกปักรักษามวลมนุษยโลกเจ้าโลกตั้งหลายหือใดก้านกุงรุ่งเรืองบุตริสุขะสวดสดีทุกเมื่อเตอะนันทิวัฒโนอันความโจมชื่นยินดีสหะกับโดยญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์วงศาข้ากุลตังปุตตาบุตรีนันตานัตตีตังเสนาอัมมาตไพรฟ้าราชตังลายโหนตุจุงมีเอวังโดยประการดังอันเตอพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอัคคปโตมีพระญาสัพพัญโยตัญญาเป็นยอดจอมดวงอันพาเสดอปราชิตะปันลังเกอันนั่งเหนือเต้นเกวผาไปแล้วยังพญามารสีเสอันอุดมอภิเสเกอันอภิเสกแล้วสัพพพุทธาแห่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายปโมทติอันความโจมชื่นยินดียะถามีโดยประการสันใดตวงอันว่ามุลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายใจยสุขังจุงพระโจรผาแป้โรคภัยไข้เจ็บโรคอุบาทโรคโรคตั้งหลายสัพพะคืดยาสัพพะอันตรายภัยญะอุบาทอนตรายตั้งหลายเตอะพลโตเดวะสังขโยฟังดูราเทวดาเจ้าต่างหลายตนมีบุญและอิทธิฤทธิมากนักตนอันรักษายังโหนไปบนอากาศและปัทวีพื้นแผ่นกว้างรักษาอยู่ห่อเฮือนวัดวาอารามรักษาบ้านเมืองติกุตี้กู้แห่งขอจุงสดับหับฟังยังถ้อยกำแห่งคาเตอว่าขอเทวดาเจ้าจุตนจุองจงจักฮือผู้ข้าตั้งหลายอุบาสกอุบาสิกามูลศรัทธายิ่งใจน้อยใหญ่ตลอดจนห่อเฮือนวัดวาอารามบ้านจองที่อยู่ที่อาศัยประเทศชาติบ้านเมืองขอโลกมนุษย์นี้ฮืออยู่ดีตีขามีอายุมันยืนยาวโหนตู้จงมีตุกเมื่อเตอะขอจงมาปกปักรักษา
วัดว่าอารามหอเฮือนที่อยู่ที่กินประเทศชาติบ้านเมืองปกปักรักษามวลมนุษย์สยชาติปกปักรักษายังโลกนี้และศรัทธาผู้ค้าต่างหลายได้ปราศจากโรคาภัยะอนตรายโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บสัพพะอันตรายคืดจาสิ่งอัปปะมงคลจัวร้ายต่างหลายต่างนานาเตอะและขอฮือผู้ค้าต่างหลายและโลกมนุษย์นี้จงได้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าได้มีทุกข์สั่งสักอ่านได้อยู่กำจูพุทธศาสนาไปใจตราบต่อเต้ากาลนั้นโสธิจุงมีใจญะบุตถิสุขาสวัสดีด้วยเตจาลิธีแห่งใจญะปะกาลนะสูตรอันผาเสดดวงนี้นานจุงจักมีขอฮือสมฤทธีดังกรรมพาธนาศิระสาสัมมาสัมพุทโธพุทโธสติมัตโตธัมโมสติมัตโตสังโฆสติมัตโตพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติสัพพะทุกขาวินาสันตุสัพพะพญาวินาสันตุสัพพะโรกาวินาสันตุสัพพะอุปัฏฐวาวินาสันตุสัพเพอันตรายาวินาสันตุสัพเพสัตถุวินาสันตุภะวาอันว่าพระพุทธเจ้าวิชาจารณะสัมปันโนตนเป็นที่จังติเปิ้งแก่โลกตั้งสามได้สังวาสสวัสดิญาณคาถาอันนี้ปางเมื่อสร้างสมปานปารมีแต่ก่อนเพื่อหือเป็นที่ไว้และสักการะปูชาเกสัตตาโลกต่างหลายการว่าปุกละยิงใจฝูงใดได้ยินได้ฟังได้สังวาสสวัสดิญาณได้น้อมไว้สักการะปูชาก็ดีเอาเป็นที่จังตีเปิ้งปุกละผู้นั้นก็จักจำเลินไปโดยสุขสามประการภาษาจากทุกโศกโรคาภัยอุปัฏฐวะพยันตรายต่างหลายได้สมฤทธิมั่งมีเป็นดีมีอายุมันยืนยาวมีแต่สุขบ่มีโศกทุกข์สั่งสักอันแลดังจักวิสัชนาไปนานีแลมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าโตนพาเสดกว่าโลกตั้งสามพาหุงสหัสสะพินิมิตสาอันพระโจรพาแป้ยังพญามาราธิราชและเสนามันต่างหลายใจยะมังกลานิอันว่าใจยะมังกละภวันตุขอจงบังเกิดมีเกสัทธาตาโยกตาญิกาอุปาสกาอุปาสิกาตั้งหลายแก่บ้านจองหอเฮือนที่อยู่ที่อาศัยแก่วัดวาอารามประเทศชาติบ้านเมืองแก่ไพรฟ้าประชาราชเจ้าโลกตั้งหลายเตอะโมนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาเสดชิตวาพระโจรผ่าแปรแล้วยังอาราลวกะยักษ์ผู้อันเป็นเสนาบดีแห่งเต้าเวสสุวรรณมาราติเรอันยิ่งกว่าพญามารใจยะมังกลานิอันว่าใจยะมังกลาตั้งหลายพระวันตุขอจงได้บังเกิดมีเก
เกสมณะมูลละศรัทธาตั้งหลายแก่บันจองห่อเฮือนวัดวาแก่วัดแก่วาแก่บ้านจองห่อเฮือนประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยโลกต่างหลายแด่เตอมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิตวาก็พระโจรพาเป็ดนาลาคิรีขจวรังยังจ้างตัวให้อันเตวัตัดหากปล่อยมากระทำให้พระพุทธเจ้าและพระสังฆะตั้งหลายใจยะมังกละภวันตุขอจงบังเกิดมีเกสมณะศรัทธามูลละศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกายิงใจหนุ่มเทาแก่วัดวาอารามบ้านจองห่อเฮือนที่อยู่ที่อาศัยแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติเจ้าโลกเตอมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิตวาก็พระโจรพาแป้อังคุลิมาละวันตวายังองคุลิมานโจรร้ายอันจักกะทำให้มาตาแห่งตนอุคิตะคะคะใจยะมังกละภวันตุขอใจยะอันนันจุงบังเกิดมีแก่สมณะศรัทธามูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกายิงใจตั้งหลายแก่วัดวาอารามบ้านจองห่อเฮือนที่อยู่ที่อาศัยแก่ประเทศชาติบ้านเมืองไพร่ฟ้าประชาราชเจ้าโลกตั้งหลายตั้งมวลเตอมุนินโทอันว่าพระพุทธเจ้าจิตวาก็ผจญผาเป้ตังทุตวจนังอย่างถ้อยกรรมอันหยาบจ้าจินจายะแห่งนางจินจามานาวิกากาตัวนักถาอันเอาไม้กอบต้องเป็นดังแมนใส่ให้พระพุทธเจ้าพญาอินตาเจ้าฟ้าเนลมิตเป็นนูลงมาจูช่วยใจยะมังกลานิอันว่าใจยะมังกลาอันนี้ขอจงได้บังเกิดมีเกสมณศรัทธาและมูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาแก่วัดวาอารามแก่บ้านจองห่อเฮือนที่อยู่ที่อาศัยของมูลศรัทธาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติเจ้าโลกเตอมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิตวาก็ผจญผาเป้ตังมหาจะนังยังบุคคลอันมากนักอาทิอันดาโพตังอันมืดมัว สังจังวิหายะสัจจังวิหายะมติสัจจะอันหือละเสียสัจจะอันกล่าวกรรมทิฏฐิว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาอัตตาคือตัวตนหือได้หูแจ้งดังพาตืดคือพญาปัญญาได้ละเสียยังทิฏฐิใจยะมังกลาอันดีขอจงบังเกิดมีเกสมณศรัทธาและมูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกายิงใจหนุ่มเทาหนุ่มน้อยแก่บ้านจองห่อเฮือนวัดวาอารามแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่โลกมนุษย์ต่างหลายเตอมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิตวาก็พระโจรพาเปนันโตปะนันทังนักลาจาผู้ชะตังอันนาเทยังเทเลนอันหาพญาปัญญาบดได้เนละมิดกายบดบังพระอาทิตย์กันกลางบังหุนตังอันพระพุทธเจ้าจักเสด็จไปสู่ตาวติงสาใจยะมังกลานิขอใจยะมงคลต่างหลายนี้ภวันตุจงบังเกิดมีแก่สมณศรัทธา
และมูลลาศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกายิงใจหนุ่มเท่าแก่บ้านจองห่อเหือนที่อยู่ที่อาศัยแก่วัดวาอารามศาสนาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติเจ้าโลกเตอะมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าจิตวาก็พาโจรพาไปแล้วตังพระลังภากะมหาพรหมโตนั้นทุกขหะทิฏฐิอันถือย่างมิจฉาทิฏฐิผู้ชะเตนะอันว่าพญาพรหมวิสุทธิเป็นพรหมบริสุทธิ์จุติมิติอันรุ่งเรืองสุทัทธะหัตถังเสมอดังมีไม้ไตส่องแจงโดยเตจะแห่งตนอาภิธานังญาณาคาเหนะวิธินาโดยวิธีมนต์และยาอันตกแต่งโดยพญาจญามังกลานิอันว่าใจญะมงคลตั้งหลายพระวันตุจุงบังเกิดมีแก่สามณศรัทธาและมหามูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาแก่บ้านจองห่อเหือนที่อยู่ที่อาศัยแก่วัดวาอารามประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษย์เจ้าโลกต่างหลายเตโยนะโรอันว่าปุกละผู้มีปัญญาได้ยินได้ฟังอย่างสัมพุทธพาหุงได้สั่งวาดสวัสดิญาณได้นบน้อมไว้สักกะละปูจาก็ดีปุกละผู้นั้นก็จากโพ้นจากเคราะห์เกณฑ์เว้นโทษโรคภัยอันตรายอุบัติเหตุเพศภัยคืดจาเสนียดจังไรจักได้สุขเมื่ออยู่สุขเมื่อไปภาษาจากโรคาภัยอันตรายตั้งหลายบ่เต่าแต่นั่นก็จะรุ่งเรืองไปโดยญาสาลาภะมั่งมีเป็นดีมีโชคใจหลั่งไหลมาเข้ามูลมั่งเต่าสัมปติโถมทองเนื่องนองอายุมันยืนยาวอยู่ก้ำจูวรศาสนาพุทธเจ้าไปใจอาทิตะไมยะก็จักได้เถิงโมกขังได้เถิงสุขสามประการมีนิพพานเจ้าเป็นที่แล้วแลปริตะใจญะมังกลา กถาพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าก็พระโจรผ่าแป้ยังหมู่มันทั้งหลายแทบเก่าใหม่สรีมหาโพธิฮือจำเลินจังความโจมชื่นยินดีแก่สักกะแก่เจ้าสาเกียญราชต่างหลายและมีสันใดจะโยอันว่าความผาโจรจะนะผ่าแป้ขาเสกขอจงมีเกสมณศรัทธามูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกายิ่งใจต่างหลายหนุ่มเท่าแก่บ้านจองห่อเหือนแก่วัดวาอารามแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษย์เจ้าโลกนิเตพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้ามัชชิมาก็นั่งตั้มกลางสารีปุตโตอันว่าพระมหาสารีบุตรทักขิเนอันนั่งโหนใต้ก็ดีโมกขัลลาโนอันว่าพระมหาโมกขัลลานะอันนั่งอยู่ยางอุตระโหนเนื้อก็ดีอานันโทอันว่ามหาอนันทะปัจฉิมะนั่งโหนวันตกก็ดี
โกนทันโยอันว่าโกนทันยะปุพโตภาเคปุรพานั่งโหนวันออกก็ดีขะบัมปติพญาพเยจาอันว่าพญาอันว่าพระขวัมปตินั่งโหนพายับก็ดีอุปาลิจะอันว่าพระอุบารีเถระหรติภาเขตนั่งโหนหรดีก็ดีกาสาโปโอโหอันว่าพระกัสสปะเถระเจ้าอาคานายโยจะนั่งโหนอาคเนก็ดีราหุโรเจวะอันบาพระราหุลเทนเจ้าอีสานเนนั่งโหนอีสานก็ดีอันพระอริยะเจ้าตั้งหลายฝูงนั้นเตียนยอมเป็นพุทธะใจยะมังกะเลมังกะละเลโยปุกะโลอันว่าปุกะละผู้ใดหูแล้วได้โนบน้อมไว้สักการะบูชาซึ่งพระอริยะเจ้าตั้งหลายนี้โสปุกะโลอันว่าปุกาละผูดนันทุกโขนิรุทธโวจักหาทุกและอุปัตถวะกังวลอนตะรายต่างหลายบทใดสักเดือแลย่อมมีเตจะฤทธีมากนักหนตุสัพปตาก็มีในกาละทุกเมื่อแลมายะโสทิเตหนตุสัพปตาขอความสุขสวัสดีจูงใดบังเกิดมีแก่สมณศรัทธามูลราชศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายจูงบังเกิดมีแก่วัดวาอารามศาสนาแก่บ้านจองห่อเหือนที่อยู่ที่กินมูลราชศรัทธาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มวลมนุษยชาติเจ้าโลกทุกเมื่อเตอปุญญาดีละคำผู้ผวังอันว่าบุญตั้งหลายจงรักษายังทุกท่านเตอยังบ้านจองห่อเหือนวัดวาอารามพุทธศาสนาเตอปุญญานิปรายันตุสัพพสิทธิภาวันตุเตอันว่าความสวัสดีสมฤทธิและบุญต่างหลายจุงบังเกิดมีแก่สมณศรัทธามูลละศรัทธาตั้งหลายแก่วัดวาอารามศาสนาพุทธเจ้าแก่ประเทศชาติบ้านเมืองตลอดจนมวลมนุษยชาติเจ้าโลกตั้งหลายเตอนะโมเมปาโตมุตตโรอันว่าขีแยอันโนบน้อมไว้ซึ่งพระพุทธมุตตระปุพายังโหนวันออกนะโมเมเรวโตอาคานายโยอันว่าขีแยอันน้อมไว้ซึ่งพระเจ้าเรวติอาคานายโยโหนอาคเนและนะโมเมกัสสโปพุทโธซึ่งพระเจ้ากัสสปะทักขิเนตาในหนไตแลนะโมเมสุมังคโลชิโนขีแยอันนบน้อมไว้แห่งคาซึ่งพระเจ้าสุมังคลเนหะลติจะในหนหอละเดนะโมเมสิกิเจวะปัจฉิเมขีญาอันน้อมไว้ซึ่งพระเจ้าสิกิโนโหนวันตกแลนะโมเมเมทังกะละนายะเกพายัพเพขีญานบน้อมไว้ซึ่งพระเจ้าเมทังกระโนกระในโหนพายัพแลนะโมเมสรีสักยะมุนีเจวาอุตตะเลขีญาอันน้อมไปแห่งคาซึ่งพระเจ้าสีสักยะมุนีในหนเหนือนะโมเมทีปังกะโรชิโน
อีสานเนขีแยอันนบน้อมไว้ซึ่งพระเจ้าที่ปังกะละในหนอีสานนะโมเมกะกุสันโธขีแยอันนบน้อมไว้ซึ่งพระเจ้า กากุสันทะปัทเวโหนแผ่นดินตั้งมวลนะโมเมสรนังกะโรชิโนอากาเสขีญาอันน้อมไว้ซึ่งพระเจ้าสรนังกะระในเบื้องบนโหนอากาศเอเตพุทธาอันว่าพระพุทธเจ้าตั้งหลายฝูงนันทสาธิสาในติสะตังสิบปุจิตวาเดวามนุษย์สานังหากวนปูจาธรรมระสัจชาเหตุเป็นพญาแก่ธรรมต่างรายโลคะพยังโสกานาทิอันว่าพญาตโรกาพญะโศกทุกข์ก็หายได้แลเตพุทธาอันว่าพระพุทธเจ้าตั้งหลายฝูงนานเขมังสัมปติทายะกังทุกขโรคะพยังนาสังเตียนย่อมสมฤทธีอันสุกเกษมใจเฮรำงับดาบหายยังสัพปะทุกสัพพะพยาธิโรคอุบาทภัยญะอันตรายระบาดตั้งหลายสัพพะสัตถูฆ่าเสกตั้งมวลวินาศสันตุจุงดับหายไปเสียงเตะญาเนสีเลนะสมะเมนะทะเมนะด้วยญาณและศีลอันสำรวมอินทรีย์ได้รักษาอนุรักขันตุมังยังสมณศรัทธาและมูลลาศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาแก่วัดวาพุทธศาสนาแก่บ้านจ้องห่อเหือนที่อยู่ที่กินที่อาศัยแก่ประเทศชาติบ้านเมืองไทยแก่มวลมนุษยชาติเจ้าโลกอโรคเยนะสุเขนะจะด้วยอันหาโรคาพญาธิบดายอันฮืออยู่เย็นเป็นสุขปารมีนุภาเวนะอนาคตัสสะเมตไตโยยาสะสิโนมาระเสนาปรายันติทิสะทิสังวินาสันตุอะเสสะโตโดยอนุภาวะปารมีแห่งพระพุทธเจ้าอันจักมาไปนาตนชื่ออริยเมตตาโดนเมญะสะมากนักอันว่าเสนามันตั้งหลายก็ป้ายหนีไปสู่ติสะน้อยใหญ่ก็กลับหายไปบ่เศษสะลอก็มีแลสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาวะแห่งพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าตั้งหลายอันจักหาผู้เพียบเตรียมบอดใดจูงมาเป็นที่จังติเปิ้งแก่สมณศรัทธามูลลาศรัทธาผู้คาตั้งหลายเตอะแม่นว่าเกหังเกิดว่าห่อเฮือนที่อยู่อาศัยวัดวาอารามก็ดีประเทศชาติบ้านเมืองและเจ้าโลกอยู่บ่ม่วนกินบ่หวานอันจะเกิดโดยเคราะห์เกณฑ์เบนโตดโรคภัยระบาดเปียทิโลกา อยู่บ่บุตรที่จำเดินก็ดีโดยเตจะแห่งกุลพระพุทธเจ้ากุลพระธรรมเจ้ากุลพระสังฆเจ้าก็จูงจากร่ำงับกลับหายไปโดยเคราะห์เกณฑ์เวรโทษสัพปะทุกข์สัพปะโศกสัพปะโรคสัพปะพยันตรายทั้งหลาย
ขอฮือได้มูลศรัทธาสมณศรัทธาฮืออยู่บุตรที่จำเลินกีนหวานตาลม่วนกำจูพุทธศาสนาไปใจแลใจยะมังกะละอันว่าใจยะมงคลมังกลาตังหลายพระบานโตขอจงบังเกิดมีแก่สมณศรัทธามูลศรัทธายิ่งใจตั้งหลายแก่บาวัดวาพุทธศาสนาแก่มูลศรัทธาห่อเฮือนที่อยู่ที่อาศัยแก่ประเทศชาติบ้านเมืองไทยแก่เจ้าโลกต่างหลายเตอลักขณะเสสุระภูจะเตจะอันว่าเตจะแห่งเทวดาฮักและพญานาคก็ดีใจยะใจยังขอจูงมาจำเลินบุตรที่บังเกิดมีแก่สมณศรัทธาและมูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาต่างหลายเตอพรหมกนาอันว่าหมู่พญาพรหมต่างหลายก็ดีใจยะใจยังจูงมาจำเลินบุตรที่หือบังเกิดมีแก่สมณศรัทธามูลศรัทธาแก่วัดวาอารามแก่บ้านจองห่อเฮือนตันต่างหลายเตอพระมะขันนาอ่านว่าหมู่พรหมต่างหลายก็ดีใจยะใจยังก็จูงมาจำเลินสุขสวัสดีเฮือบางเกิดมีแก่สมณศรัทธามูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาแก่วัดวาอารามพุทธศาสนาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแก่มูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาต่างหลายตุเมื่อเตอราชาที่ราชาใจยังจุงพระโจรจะนะเต้าขุนตนใหญ่หน่อยตั้งมวลเตอตวงใจยะใจยังจุงมาพาเปจนะปัทวีสัพพสัตตังยังสัตตังหลายอันอยู่เหนือหน้าแผ่นดินนิเตอสัตตราอันว่าหัตตปังอันว่าศาสตาศีลแห่งพระพุทธเจ้าและอรหันตาเจ้าตั้งหลายใจอย่าใจยังจุงมาเป็นใจจะนะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังอันว่าอรหันตาและพระปัจเจกาพุทธเจ้าและสาวกะแห่งพระพุทธเจ้าก็ดีใจยะใจยังมเหสุรังคหะโรหาริเตวังอันว่ามหาไอส่วนก็ดีพญาหาริเตวะก็ดีใจยะใจยังมหาพรหมก็ดีใจยะใจยังจูงเป็นใจจะนะแก่อุปาสกาอุปาสิกาทุกเมื่อเตอธนะปะโลอันว่าจ้างธนะปะละก็ดีใจยะใจยังจูงมีใจจะนะผาแปะขาเสกศัตรูในปืนสกละจุมปูดวีบตั้งมวลจุงบังเกิดมีแก่อุปาสกาอุปาสิกาป้อออกไม่ออกศรัทธาแก่สมณศรัทธาและแก่บ้านแก่จองห่อเฮือนแก่วัดวาศาสนาแก่ประเทศชาติบ้านเมืองมวลมนุษย์เจ้าโลกโสธีใจญะบุติสุขสวัสดีภวันตุเตจุงมาจำเลินแก่อุปาสกาอุปาสิกามูลศรัทธาตั้งหลายแก่สมณศรัทธาผู้คาตั้งหลายโดยเตจะแห่งใจญะตั้งเจ็ดสูตรดวงผาเสดอันนี้อันพระพุทธเจ้าหากสร้างว่าสวัสดิ์ที่ใหญ่ปางเมื่อสมปานปาละมีมาแต่ก่อนแม่นอินพรหมยมยักษ์เทวบุตรเทวดาและมนุษย์ยิ่งใจตั้งหลายได้ยินได้ฟังได้สังวาสสวัสดิ์ที่ใหญ่บ่ขาดก็จักได้โปนจากสัพพทุกข์
สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์อุบาทจังไรสัพพอนตรายต่างหลายขุดยาเสนียดจังไรโรคระบาดต่างหลายทุกเมื่อได้อยู่บุตรที่จำเลินตีอย่างเต้าบ่มีทุกโศกเศร้าการใดจะเลลามขอฮือมูลราชศรัทธาตั้งหลายได้ยินได้ฟังจุงอยู่สวัสดีไปตลอดจีละที่การนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีใจญาสิทธิธนังลาพังโสธีพระขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภกังบุตถิจะยะสวาสัตตวสาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเตนิธิตังขีญาอันกล่าวยังใจญามังกะละตังเจ็ดก็บังโกมสมฤทธิ์สเดชกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับญาติโยมศรัทธาทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขจุ่มเนื้อเย็นใจขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกันจุตนจุองค์จุผู้จุคนเนอจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังพระเจ้าทันใจคู่วัดวังสิงคำบารมีเลิศล้ำญาติโยมเลื่อมใสบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยให้พรมวลมิตรสิทธาพระประจำวันเกิดเสริมดวงชะตาให้อาหารปลาน่าสุขใจเชิญร่วมบุญสมน้ำพระธาตุน้อมใจอภิวาทขอบุญสุขใจสุขกายไหว้พระขอพรองค์พระเจ้าทันใจหลวงพ่อประเสริฐเจริญพรด้วยชัยให้ท่านสุขใจทั่วกันเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องมือแพทย์สำหรับผู้ป่วยวิกฤตให้โรงพยาบาล4 แห่งเพื่อดูแลรักษาประชาชนติดเชื้อโรคโควิด -19 คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลย้ำมาตรการที่ดีที่สุดหยุดเชื้อได้คือการหยุดอยู่บ้านรักษาระยะห่างกับคนอื่นอย่างเคร่งครัดตลอดเวลายอดผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 ทั่วโลกสูงกว่า 25,000 คนแล้วส่วนมากอยู่ในยุโรปโอลิมปิกเกมกรุงโตเกียวที่เลื่อนการแข่งขันไปเป็นปีหน้า
จะได้บทสรุปวันเวลาชิงชัยใหม่ภายใน1 เดือนต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องมือแพทย์สำหรับผู้ป่วยวิกฤตให้โรงพยาบาล4 แห่งเพื่อดูแลรักษาประชาชนติดเชื้อโรคโควิด -19 พลโทคงชีพตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าที่ประชุมสภากลาโหมได้รับทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องมือแพทย์สำหรับผู้ป่วยวิกฤตให้แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลตำรวจประกอบด้วยเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาตรและความดันจำนวน42เครื่องและเครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดจำนวน50เครื่องนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ซึ่งกระทรวงกลาโหมและตำรวจโดยทุกโรงพยาบาลที่ได้รับพระราชทานจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดในการดูแลช่วยเหลือชีวิตประชาชนที่ได้รับวิกฤตภัยจากโรคระบาดในครั้งนี้ด้านรัฐบาลใช้งบกลาง 1,500 ล้านบาทให้กระทรวงสาธารณสุขจัดซื้อเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์กระจายไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 หรือสบคแถลงว่าการประชุมศูนย์ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรับทราบภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทิศทางผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นแต่ผู้ป่วยรายใหม่มีแนวโน้มทรงตัวและจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่ต่างจังหวัดมีแนวโน้มน่าเป็นห่วงไม่ต่างจากกรุงเทพทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้รายงานถึงมาตรการเข้มข้นที่ได้ดำเนินการในจังหวัดที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจำนวนมากได้แก่กรุงเทพและปริมณฑลจังหวัดชลบุรีระยองอุบลราชธานีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและจังหวัดภูเก็ตที่ประชุมยังเน้นย้ำระบบการดูแลสต็อกอุปกรณ์ทางเวชภัณฑ์ทั้งที่เป็นยาและไม่ใช่ยาให้เพียงพอโดยจัดสรรงบกลาง 1,500 ล้านบาทให้กระทรวงสาธารณสุขจัดซื้อและกระจายอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆไปทั่วประเทศพร้อมตั้งศูนย์บริหารหน้ากากอนามัยเพื่อบริหารจัดการให้ทั่วถึงแก้ปัญหาขาดแคลนที่ประชุมพิจารณาแต่งตั้งเพื่อยกระดับให้เป็นศูนย์บริหารจัดการหน้ากากอนามัยในระดับชาติขึ้นมานะครับโดยจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการบริหารศูนย์นี้ขึ้นมาคณะที่1คณะที่2คือคณะอนุกรรมการกำหนดราคากลางสำหรับเวชภัณฑ์ป้องกันระดับประเทศถ้าแพทย์พยาบาลได้มีชุดต่างๆเหล่านี้เขาจะมีความมั่นใจมากอีกชุดหนึ่งครับคือคณะอนุกรรมการพิจารณาการอนุญาตส่งออกไปนอกราชอาณาจักรซึ่งหน้ากากอนามัยอันนี้ก็มีข้อที่เป็นประเด็นที่ผูกโยงมากับการเรารับจ้างเขาทำหน้ากากอนามัยโดยมีลิขสิทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นจะต้องไปดูสัญญาขณะเดียวกันก็มีความต้องการทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศที่เขาต้องการเราจะต้องมีการพิจารณากันอย่างไรให้เป็นธรรมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนในชาติของเรานายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคแถลงว่าณวันที่ 27 มีนาคม 2563 ไทยพบผู้ป่วยเพิ่ม 91 รายแบ่งเป็น 3 กลุ่มกลุ่มแรก30 รายเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยกลุ่มเดิมคือติดจากสนามมวยสถานบันเทิงและสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยจากสนามมวยและสถานบันเทิงกลุ่มที่2จำนวน19 รายมีประวัติเดินทางจากต่างประเทศประวัติทำงานในที่แออัดเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติและกลุ่มที่3จำนวน42 รายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรครวมจำนวนผู้ป่วยสะสมทั่วประเทศ 1,136 รายนอกจากนี้มีผู้ไร้เชื้อกลับบ้านได้เพิ่ม9 รายรวมหายป่วยสะสม97 รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 1,038 รายจำนวนนี้11 รายอาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม1 รายที่จังหวัดนราธิวาสรวมเสียชีวิตสะสม5 รายนายแพทย์อนุพงศ์ยังกล่าวย้ำให้ประชาชนเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างเคร่งครัดแม้อยู่ในบ้านซึ่งจะเป็นวิธีป้องกันการแพร่เชื้ออย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากกลุ่มที่เสี่ยงป่วยง่ายคือกลุ่มเด็กเล็กแต่กลุ่มที่ติดแล้วเสี่ยงเสียชีวิตสูงคือผู้สูงอายุ70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยมีโรคประจำตัวทั้งโรคเบาหวานความดันที่คุมได้ไม่ดีผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังผู้มีภูมิคุ้มกันต่ำคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลย้ำมาตรการที่ดีที่สุดหยุดเชื้อได้คือการหยุดอยู่บ้านรักษาระยะห่างกับคนอื่นอย่างเคร่งครัดตลอดเวลาเพราะหากคนไทยยังไม่ตระหนักไม่เกิน2 สัปดาห์ยอดผู้ป่วยจะพุ่งขึ้นอีกมาก
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวย้ำประชาชนหากไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงไม่จำเป็นต้องไปขอตรวจหรือหาชุดตรวจและผิดเทสหาภูมิคุ้มกันโควิด -19 ทางออนไลน์มาตรวจเองเพราะล้วนผิดกฎหมายเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์แม้เร็วในขั้นตอนตรวจแต่ช้ามากในการแปลผลซึ่งปกติและผิดเทสทางการแพทย์จะใช้ในผู้ป่วยอาการหนักที่ไม่อาจเก็บตัวอย่างเชื้อจากคอและปอดได้ส่วนวิธีตรวจที่เร็วและแม่นยำสุดขนาดนี้ยังเป็นการตรวจด้วย RT-PCR หาสารพันธุกรรมเชื้อโดยตรงซึ่งแม้คนที่ควรตรวจคือกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดและแม้ยังไม่มีอาการอยู่ระหว่างรอผลก็ต้องกักตัวเองอยู่แต่บ้านเว้นระยะห่าง2 เมตรจากทุกคนแม้แต่คนในบ้านอย่างเคร่งครัดหากประชาชนทุกคนอยู่ห่างกันช่วงนี้ไม่ว่าจะเสี่ยงป่วยหรือไม่ก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการหยุดโรคโควิด -19 ได้มีเทสหลายอันที่โฆษณาอยู่พออย.ไปตรวจสอบแล้วมันไม่ได้ตามมาตรฐานซึ่งน่ากลัวมากท่านจะไปตรวจแต่พอท่านนึกว่าตัวเองเนกาทีฟปลอดภัยมันอาจจะปลอดภัยณวินาทีนั้นจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ว่าอีกนาทีต่อมา1 ชั่วโมงต่อมาเราอาจจะได้เชื้อกันแล้วเพราะเราไม่อยู่บ้านเพราะเราไม่ระวังตัวเราในการที่จะสื่อสารกับคนณวันนี้จะพบว่าเราก็ยังมีคนไทยอยู่จำนวนหนึ่งที่ไม่มีวินัยที่ยังมีรูเมื่อไหร่ฉันก็หลบออกไปตามนั้นโดยเขาไม่ได้คิดเลยนะเพียงแค่คนหยิบมือเดียวเนี่ยจะทำให้เราคุมโรคนี้ไม่อยู่ผมเชื่อว่าไม่นานเกินรอนี่แหละเราแตะ 2,000 แน่นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภากล่าวย้ำที่ห่วงคือกลุ่มคนที่กลับภูมิลำเนาจำนวนมากก่อนหน้านี้หากไม่กักตัวเองแยกจากทุกคนในครอบครัว2 เมตรอย่างจริงจังคาดใน2 สัปดาห์ตัวเลขผู้ป่วยจะกระโดดขึ้นอีกรอบยิ่งคนต่างจังหวัดกลุ่มเสี่ยงป่วยง่ายอาการหนักมีมากหากป่วยหนักพร้อมกันจำนวนมากในพื้นที่ต่างจังหวัดที่บุคลากรไม่พออยู่แล้วจะเกิดวิกฤตด้านการรักษาพยาบาลได้นฤมลอุดมพรรายงานกรุงเทพมหานครสั่งปิดสถานที่เพิ่มเติมสกัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมอนุโลมเปิดสถานที่ที่มีความจำเป็นร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครแถลงว่าการปิดสถานที่เพิ่มเติม5 ประเภทซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้ประกอบด้วย 1. สนามแข่งขันที่รวมการแข่งขันทั้งคนและสัตว์ 2. สนามเด็กเล่นทุกสนาม 3. สถานที่แสดงมหรสพเช่นหนังกลางแปลงลิเก 4. ห้องสมุดและ 5. พิพิธภัณฑ์พร้อมมีประกาศปิดสถานที่อื่นๆคือห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงภายในโรงแรมและสถานที่รับจัดเลี้ยงต่างๆเช่นศาลาเรือนไทยอาคารรับจัดเลี้ยงร้านสนุกเกอร์สถานเวชกรรมเสริมความงามและสถานที่รับเลี้ยงเด็กทั้งของรัฐและเอกชนยกเว้นในโรงพยาบาลซึ่งในส่วนของสถานรับเลี้ยงเด็กมีผลในวันที่31 มีนาคม 2563ส่วนการอนุโลมให้เปิดสถานที่เพิ่มเติมได้ประกอบด้วยพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารในโรงพยาบาลแต่ให้เว้นระยะห่างร้านขายดอกไม้ในตลาดสดตลาดนัดและพื้นที่หน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจในห้างสรรพสินค้าเช่นไปรษณีย์และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโรงรับจำนำท้องถิ่นทั่วประเทศออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนด้วยการยืดระยะเวลาชำระหนี้และปรับลดดอกเบี้ยนายประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในฐานะประธานกรรมการจัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกล่าวว่ามาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้ใช้บริการสถานธนานุบาลของอปท.ให้โรงรับจำนำในสังกัดทุกแห่งผ่อนผันหรือยืดระยะเวลาในการชำระหนี้แก่ผู้จำนำที่ได้มาจำนำในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายน 2563 ให้ขยายเวลาถ่ายถอนทรัพย์รับจำนำไปอีกเป็นระยะเวลา1 เดือนนับจากวันครบกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายนอกจากนี้ยังให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำในระหว่างวันที่1 เมษายนถึง30 มิถุนายน 2563 คือเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.125 ต่อเดือนเงินต้นเกินกว่า 5,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือนนายสิบบวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกล่าสุดพื้นที่กรุงเทพมหานครมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแล้ว14 แห่งอาทิวัดยานาวาวัดอรุณราชวรารามวัดระฆังโคสิตารามวัดบางบอนวัดโลกานุเคราะห์วัดลาดปลาเขาวัดนาคปรกวัดราชภาติการาม
ส่วนต่างจังหวัดจัดตั้งแล้วไม่น้อยกว่า150แห่งซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงร้านสะดวกซื้อร่วมสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคในการดำรงชีพพร้อมกำหนดให้มีระบบคัดกรองอุณหภูมิประชาชนที่จะมารับบริการจากศูนย์มีอุปกรณ์ทำความสะอาดมือแก่ผู้รับอาหารให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาระหว่างรอรับการเว้นระยะห่าง2 เมตรกำหนดให้งดการจับกลุ่มสนทนาและเมื่อรับเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วขอให้นำกลับไปแจกจ่ายและรับประทานที่บ้านอธิบดีกรมปศุสัตว์ยืนยันสถานการณ์การระบาดของโรคในม้าที่เกิดขึ้นไม่ใช่โรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนและไม่ใช่โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่ากรมปศุสัตว์ได้รับแจ้งจากผู้เลี้ยงม้าที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงเย็นวันที่25มีนาคม2563จึงได้ส่งชุดปฏิบัติการสอบสวนและควบคุมโรคลงพื้นที่ตรวจสอบโดยเร่งด่วนเมื่อวันที่26มีนาคม2563พร้อมทั้งสั่งการด่วนให้เฝ้าระวังโรคในม้าทั่วประเทศจากการลงพื้นที่สอบสวนโรคพบว่ามีม้าป่วยจำนวน11คอกโดยม้าป่วยแสดงอาการมีไข้สูงมากกว่า39องศาเซลเซียสซึมไม่กินอาหารมีน้ำมูกน้ำตาไหลหายใจลำบากหอบถี่มีจุดเลือดออกบริเวณเยื่อบุตาเหงือกซีดและเหลืองร่างกายอ่อนแรงหน้าบวมตายเฉียบพลันและได้เก็บตัวอย่างสัตว์ป่วยส่งตรวจวินิจฉัยโรคทางห้องปฏิบัติการจากข้อมูลทางระบาดวิทยาอาการทางคลินิกและผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการจากสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติว่าเป็นโรคกาฬโรคในม้ากรมปศุสัตว์ได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยการบันทึกสั่งกักสัตว์ป่วยทุกคอกพร้อมทั้งแยกม้าที่ป่วยจากม้าร่วมฝูงและสั่งตั้งด่านควบคุมการเคลื่อนย้ายโดยระงับการเคลื่อนย้ายม้าเข้าและออกพื้นที่โดยเด็ดขาดในรัศมี150กิโลเมตรรวมทั้งให้คำแนะนำการป้องกันโรคพร้อมทั้งประสานสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยสมาคมขี่ม้าโปโลแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาม้าแข่งและเครือข่ายผู้เลี้ยงม้าทั่วประเทศช่วยประชาสัมพันธ์เตือนภัยการรับแจ้งโรครวมทั้งมาตรการป้องกันโรคในฟาร์มเน้นย้ำให้เจ้าของหมั่นสังเกตอาการม้าที่เลี้ยงอย่างใกล้ชิดหากพบม้าแสดงอาการผิดปกติให้รีบแจ้งสัตวแพทย์ที่ปรึกษาฟาร์มและแจ้งสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหรือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสายด่วนกรมปศุสัตว์063-225-6888และแอปพลิเคชัน DLD 4.0 เพื่อดำเนินการตรวจสอบและควบคุมโรคอย่างเร่งด่วนอธิบดีกรมปศุสัตว์ยืนยันว่าสถานการณ์การระบาดของโรคในม้าที่เกิดขึ้นไม่ใช่โรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนและไม่ใช่โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไขคู่ฟ้าครับรัฐบาลเปิดโอกาสให้กับผู้ประกันตนมาตรา39ที่เคยมีนายจ้างและต้องออกจากงานแต่สมัครเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจและผู้ประกันตนมาตรา40ที่ประกอบอาชีพอิสระซึ่งทั้งหมดได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเงินชดเชยรายได้ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา3เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน2563ผ่านเว็บไซต์ www.raumaitingkan.com ตั้งแต่วันที่28มีนาคมนี้เป็นต้นไปพร้อมกรอกรายละเอียดข้อมูลตามที่กำหนดเมื่อผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วจะได้รับเงินชดเชยผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงผู้มีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์022739020ต่อ3558ครับร่วมเดินหน้าประเทศไทยกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีข้าราชการมีสิ่งสำคัญที่ควรยึดมั่นอยู่2 อย่างอย่างหนึ่งคือผลประโยชน์ของแผ่นดินอีกอย่างหนึ่งคือความถูกต้องเป็นธรรมผลประโยชน์ของแผ่นดินเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติราชการส่วนความถูกต้องเป็นธรรมเป็นทั้งรากฐานและแนวทางปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายนั้นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2562ข้าราชการต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนสารประโยชน์ของชาติและปวงประชาอีกหนึ่งหัวข้อเรื่องจริยธรรม
ที่ข้าราชการพลเรือนทุกคนพึงควรปฏิบัติทำความดีเพื่อชาติไทย 7:16 นาทีต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศโรคโควิด -19 ฆ่าชีวิตประชาชนทั่วโลกแล้ว 25,066 คนและมีผู้ติดเชื้อมากถึง 547,034 คนโดยส่วนมากอยู่ในยุโรปหลังยุโรปกลายเป็นทวีปที่ได้รับผลกระทบหนักสุดจากโรคดังกล่าวโดยมีผู้ติดเชื้อแล้ว 35,851 คนและเสียชีวิต 17,314 คนโดยอิตาลีมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกอยู่ที่ 8,165 คนติดเชื้อ 86,498 คนติดตามด้วยสเปนซึ่งมีผู้เสียชีวิต 4,858 คนและติดเชื้อ 64,059 คนขณะที่เอเชียเป็นทวีปที่สถานการณ์แย่เป็นอันดับ2โดยมีผู้ติดเชื้อ 102,043 คนและเสียชีวิต 3,683 คนส่วนสถานการณ์ในสหรัฐเมื่อวานนี้มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ได้ยืนยันว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐสูงกว่า 1,717 คนแล้วและเสียชีวิต 1,544 คนโดยมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากสุดเกินกว่าครึ่งของทั้งหมดที่อยู่ในนิวยอร์กหลังจากที่สถิติเมื่อวานนี้ชี้ว่าสหรัฐมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากสุดในโลกนับเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแห่งใหม่ของโลกและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ลงนามในกฎหมายเพื่ออนุมัติเงินกอบกู้เศรษฐกิจ$2 ล้านสหรัฐแล้วด้านนายกรัฐมนตรีบริส จอนสันและนายแมตต์ แฮนค็อกรัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษประกาศว่าพวกเขามีผลตรวจโรคโควิด -19 เป็นบวกการประกาศดังกล่าวมีขึ้นหลังรัฐบาลประกาศจำนวนผู้ติดเชื้อ 14,579 คนและเสียชีวิตเพิ่มจาก200เป็น759 คนขณะที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในอิตาลีอาจขึ้นสู่ระดับสูงสุดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่เจ้าหน้าที่ในภูมิภาคกล่าวเตือนว่าวิกฤตครั้งนี้จะยังไม่สิ้นสุดลงในเร็ววันขณะที่มีรายงานว่าแพทย์เสียชีวิตเพิ่มอีก4คนด้านสถาบันสุขภาพแห่งชาติได้แนะนำให้ใช้มาตรการปิดประเทศเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคซึ่งฆ่าชีวิตประชาชนในอิตาลีแล้ว 8,165 คนและราว 8,539 คนติดเชื้อด้านสเปนมีผู้เสียชีวิตมากถึง 4,858 คนโดยมีรายงานผู้เสียชีวิต769คนใน24ชั่วโมงซึ่งสเปนมียอดผู้เสียชีวิตสูงสุดอันดับ2ของโลกต่อจากอิตาลีและมีผู้ติดเชื้อมากถึง 64,059 คนขณะที่ในลาตินอเมริกามีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า 10,000 คนซึ่งพบผู้ติดเชื้อรายแรกในบราซิลเมื่อวันที่26กุมภาพันธ์จากนั้นบราซิลก็กลายเป็นศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของโรคในภูมิภาคโดยในบราซิลมีผู้ติดเชื้อแล้วเกือบ 3,000 คนและเสียชีวิต77คนขณะที่ทั่วทั้งภูมิภาคลาตินอเมริกามีผู้เสียชีวิตแล้ว182คนและผู้ติดเชื้อเกือบ 1,500 คนโดยประเทศที่สถานการณ์เลวร้ายรองจากบราซิลคือชิลีซึ่งมีผู้ติดเชื้อกว่า 1,600 คนเสียชีวิต5คนตามด้วยเอกวาดอร์ซึ่งมีผู้ติดเชื้อกว่า 1,400 คนและเสียชีวิต34คนและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประเทศต่างๆในลาตินอเมริกาได้บังคับใช้มาตรการเพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโดยอาร์เจนตินาโบลิเวียโคลอมเบียเอลซัลวาดอร์ปานามาและเวเนซุเอลาได้ประกาศปิดประเทศโดยสิ้นเชิงโดยโกเตมาลาฮอนดูรัสและเปรูได้ประกาศเคอร์ฟิวและปิดพรมแดนขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF และธนาคารโลกได้เรียกร้องให้รัฐบาลประเทศต่างๆระงับการจ่ายหนี้จากบรรดาประเทศยากจนเพื่อที่ประเทศเหล่านี้จะได้สามารถต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้และนางคริสตาลีนาจอร์เจียวาผู้อำนวยการ IMF กล่าวว่าเศรษฐกิจได้เข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วซึ่งจะเลวร้ายกว่าเมื่อปี 2552 หลังโลกเผชิญวิกฤตด้านการเงินต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะหลังจากมหกรรมกีฬาโอลิมปิกโตเกียวเกม 2020 ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 9 สิงหาคมนี้ถูกเลื่อนออกไปเป็นปีหน้าจากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 ล่าสุดนายโทมัส บาร์กประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า AOC ได้จัดประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับคณะกรรมการโอลิมปิกทั่วโลกเพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและความคืบหน้าในด้านต่างๆโดยในส่วนของไทยมีนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยและรองศาสตราจารย์สุพิษ สมาหิโตรองหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยร่วมการประชุมที่สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยซึ่งหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยกล่าวว่าประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลกล่าวว่าจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทุกชาติซึ่งการเลื่อนออกไปแน่นอนว่าส่งผลกระทบหลายด้านหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน
โปรแกรมการแข่งขันการถ่ายทอดสดซึ่ง IOC ได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาและเยียวยาฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างๆต่อไปส่วนช่วงวันเวลาแข่งขันใหม่ IOC และเจ้าภาพญี่ปุ่นกำลังเลือกวันและเวลาที่เหมาะสมในเบื้องต้นวางไว้2ช่วงก็คือช่วงเวลาเดิมเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมหรืออาจขยับขึ้นมาเร็วเป็นเดือนเมษายนปีหน้าพร้อมกันนี้ IOC จะเร่งหารือกับสหพันธ์กีฬาต่างๆในการจัดระบบคัดเลือกนักกีฬาชนิดต่างๆถ้าทราบผลจะประกาศให้ทราบโดยเร็วที่สุดทางด้านคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลคณะกรรมการ IOC คาดว่าวันเวลาแข่งใหม่น่าจะเป็นช่วงเวลาเดิมที่ถูกเลื่อนออกไปในปีหน้าคือช่วงหลังการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดันถึงช่วงก่อนเริ่มการแข่งขันเทนนิส US Open โดยตารางการแข่งขันเดิมคือกรกฎาคมถึงสิงหาคมอย่างไรก็ตามช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะตรงกับการชิงชัย2รายการใหญ่คือกรีฑาชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกาและว่ายน้ำชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นซึ่ง IOC กำลังหารือกับสหพันธ์กีฬาทั้ง2ชนิดคาดว่าจะรู้ผลในอีกไม่เกิน1เดือนพร้อมแนะนำนักกีฬาปรับแผนฝึกซ้อมที่บ้านหรือว่า Home Workout Idea เพื่อรักษาฟอร์มเก่งไปจนถึงการแข่งขันในปีหน้าลีกอเมริกันฟุตบอล NFL สหรัฐอเมริกายืนยันว่าการรับตัวผู้เล่นใหม่เข้าสู่ลีกในฤดูกาลหน้าจะยังคงมีขึ้นตามกำหนดเวลาเดิมคือระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 เมษายนในสตูดิโอโทรทัศน์ในนครลาสเวกัสรัฐเนวาดาและมีการถ่ายทอดสดโดยไม่เปิดให้สื่อมวลชนและแฟนๆเข้าชมขณะที่ผู้เล่นที่ถูกรับจะให้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แทนที่การขึ้นให้สัมภาษณ์บนเวทีเหมือนปีที่ผ่านมาบริษัทฟุตซอลไทยลีกจำกัดประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2020 อีกครั้งไปเป็นวันที่ 9-10 พฤษภาคมและขยายวันขึ้นทะเบียนรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมได้จนถึงวันที่ 10 เมษายนพงษ์เกษมสมสุขรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางโดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา 4 นาฬิกาหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นฝุ่นละอองในระยะนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกำลังแรงขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันยังคงน้อยส่วนภาคเหนือตอนบนอากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีในตอนเช้าเกิดการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันส่วนมากทางตอนบนของภาคพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:19 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง97 เซนติเมตรและเวลา 21:16 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 13 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 3:06 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง25 เซนติเมตร
และเวลา 15:57 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง52 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:37 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:29 นาที1 นาทีกับกปท.เทคนิคการขับรถในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆเป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ที่ปลอดภัยควรเรียนรู้เมื่อกระจกหน้ารถแตกถ้าเป็นกระจกนิรภัยแบบชั้นเดียวหรือแทปเปอร์จะแตกลักษณะละเอียดเป็นเม็ดเล็กๆและแตกร้าวเป็นฝ้าขาวจนมองไม่เห็นเส้นทางแบบนี้ขอให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็วและเบี่ยงรถเข้าไหลทางหากยังมีกระจกบางส่วนติดค้างอยู่ให้ใช้ไม้หุ้มผ้าหนาๆหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ทุบหรือกระแทกเศษกระจกที่ยังติดอยู่ตามขอบกระจกออกให้หมดเพื่อป้องกันกระจกร่วงใส่ขณะขับรถและเมื่อต้องขับรถที่ไม่มีกระจกหน้าให้ปิดกระจกด้านข้างทุกบานเพื่อป้องกันแรงลมปะทะทำให้รถเสียการทรงตัวรวมทั้งผู้ขับขี่ควรสวมแว่นกันแดดเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและเศษกระจกที่อาจติดค้างอยู่บริเวณหน้ารถกระเด็นใส่ในตาแต่หากเป็นกระจกนิรภัยแบบหลายชั้นจะมีเพียงรอยร้าวคล้ายใยแมงมุมเท่านั้นแต่จะไม่มีเศษกระจกแยกออกจากกันจึงไม่เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่อยู่ในรถครับด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าปริคำที่เขียนปอปลารอเรือสระอิอ่านออกเสียงได้สองอย่างคือปริและปริเมื่ออ่านออกเสียงว่าปริมีหลายความหมายความหมายหนึ่งคือแตกออกแยกออกเช่นเขาอ้วนขึ้นเมื่อสวมเสื้อตัวเดิมแต่เข็บเสื้อบางแห่งถึงกับปรินอกจากใช้ในความหมายว่าแตกออกหรือแยกออกแล้วคำว่าปริยังใช้ในความหมายว่าแย้มได้ด้วยมักใช้กับการพูดเปิดเผยเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยใช้ว่าปริปากเช่นเรื่องนี้สำคัญมากนะห้ามปริปากบอกใครเป็นอันขาดส่วนคำที่ออกเสียงว่าปริมาจากภาษาบาลีและสันสกฤตใช้ประกอบหน้าคำอื่นแปลว่ารอบเช่นปริมณฑลมีความหมายว่าบริเวณโดยรอบปริทัศน์แปลว่ามองเห็นได้โดยรอบกล้องปริทัศน์คือกล้องเรือดำน้ำสำหรับส่องดูวัตถุบนผิวน้ำได้โดยรอบผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royn.go.th สำหรับในช่วงที่ 2ติดตามรับฟังผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจากนางนฤมลพิญโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในช่วงรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสรค่ะชาติบ้านเมืองจะมีความเจริญมั่นคงได้ก็ด้วยนานาสถาบันอันเป็นหลักของประเทศตลอดจนชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความสำนึกตระหนักในประโยชน์ของประเทศชาติแล้วพร้อมใจกันสร้างสรรค์ประโยชน์นั้นให้บังเกิดงอกงามพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนวันจิตรสมุทรบรรณาธิการข่าวรัชดาตรงดีและพิญโยรุ่งสมัยอ่านยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวขอรับกระผมขึ้นนั่งบนพุ่มดอกบัวแล้ววันนี้ไม่ทราบว่าท่านพระอาจารย์จะไปทางทิศไหนจะไปที่ขุมนรกพึ่งพิษให้รีบหลับตาทำสมาธิแล้วเตรียมออกเดินทางกระผมหลับตาแล้วเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ขอรับ
สาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนแห่งครั้งหนึ่งวันนี้อากาศบรรยากาศก็หนาวพอสมควรบ่ฮ้อนเกินไปและก็บ่หนาวเกินไปก็คือธรรมอากาศน่ะเย็นสบายในตอนเจ้าญาติโยมตื่นขึ้นมาเจ้าได้ยินเสียงนกเสียงกาไก่ขันมันเป็นธรรมชาติของคนเฮาได้อยู่กับธรรมะอยู่กับธรรมชาติอย่างที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดพระบาทอุดมนาบ่อสาวาญาติโยมนกเขาเนอะตื่นตั้งแต่เจ้ามันมาเกาะไก่กับลานที่เขาจะเอาเข้าไปอ้อยข้าวสารไปอ้อยพออ้อยเข้าสักกำประมาณสัก7 โมงเนี่ยญาติโยมมันก็จะพลูบินลงมาลายดินลายทรายประมาณ50-60 ตัวมันบ่ไปไหนเนอะมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันว่ามันปลอดภัยแล้วพร้อมกันนั้นก็มีนกเอี้ยงก็ซ้อนมานกเอี้ยงดำนกเอี้ยงนี่มักจะชอบกินข้าวสุกคือข้าวเย็นเก่าจากนกเอี้ยงก็เป็นนกจอกน้อยจากนกจอกน้อยก็มีจ่อน 2-3 ตัวก็มากินร่วมกันแล้วก็มีนกกำปูดนี่มันก็เสาะกินของมันคนเดียวอูดเนี่ยตามใกล้ๆหิมนกกำปูดนี่มันจังไปเสาะลักกินไข่เปิ้นไข่นก เขาพ่องไข่นกเอื้องพ่องเป็นหัวขโมยที่ดีนกกำปูดเนี่ยก็มีสัก 2-3 ตัวพร้อมกันนั้นก็มีนกกาเว้านกกาเว้าก็ห้องตั้งหม้อเจ้าหม้อแรงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยญาติโยมมันอยู่ร่วมโลกเราเป็นธรรมชาติเป็นการอยู่ทำให้ธรรมชาติเนี่ยมีความอบอุ่นแล้วก็มีความม่วนความเย็นอกเย็นใจนี่วัดวาอารามเป็นที่อยู่ที่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายญาติโยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดที่มันเป็นป่าเป็นเขาลำเนาภัยอยู่ที่ลึกๆดึกๆเนี่ยมันจะมีสรรพสัตว์ทั้งเก่งทั้งกวางทั้งงูปิดงูเห่างูหลามงูเหลิมเนี่ยมีญาติโยมแต่มันเปิ้นบ่ได้ไปทำร้ายมันเพราะว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายน่ะเป็นเปื้อนเกิดเปื้อนแก่เปื้อนเจ็บเปื้อนตายเดียวกันเพื่อจึงบัญญัติศีล 5ไว้เพื่อเฮาอยู่ร่วมกันกับสัตว์ว่าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิคือเฮาและท่านทั้งหลายคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนซึ่งกันและกันบอกว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ที่มีชีวิตหน่ออินทรีย์รวมมาถึงสัตว์ประเสริฐคือคนเฮาเป็นสัตว์ใหญ่เพราะว่าคนเนี่ยฉลาดกว่าสัตว์ทั้งหลายรอบรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างและไปนิพพานได้คือความสงบเย็นได้ก็มนุษย์คนเฮาเนี่ยแต่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายมันแค่ไปถึงสวรรค์ไปถึงสวรรค์ไปถึงที่สุขสงบเย็นได้เช่นเดียวกันแต่มาถึงนิพพานญาติโยมนะและก็อยู่ร่วมกันเพิ่นก็บัญญัติ
ศีลข้อ2แห่งญาติโยมศีลข้อ2เนี่ยบ่ฮือลักเล็กขโมยน้อยยิบโชยของกันและกันอยู่กันอย่างไว้เนื้อเชื่อใจญาติโยมนะไว้เนื้อเชื่อใจนี่ก็คือของไผของมันมีกรรมสิทธิ์นะบ่ฮือโลภบ่ฮืออำบ่ฮือเบือดบ่ฮือบังจะฮือสังคมเฮาอยู่โดยความเป็นปกติสุขอันนี้ศีลข้อที่3บัญญัติไว้อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิพึงเว้นถือเอาสิ่งของที่เจ้าของบ่ได้ให้โดยอาการขโมยยิบฉวยของบุคคลอื่นสังคมบ้านสังคมเมืองสังคมทั่วไปเดือดร้อนถึงประเทศชาติบ้านเมืองก็เพราะว่าโลภอำเบียดบังคดโกงซึ่งกันและกันเนี่ยวิ่งราวช่อฉนเอาของอื่นมาเป็นของตนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ว่าสังคมสุขสังคมโลกจะอยู่ได้ความเป็นปกติสุขก็จะไปเบียดเบียนลักเล็กขโมยน้อยโลภอำของคนอื่นนี่ศีลข้อที่2ข้อที่3เปิ้นบัญญัติศีลไว้ข้อที่3นั่นก็คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิพึงเว้นจากการที่บละเมิดของรักของชอบใจของคนอื่นเขาเป็นผู้อยู่เป็นครอบเป็นครัวบ่ฮื้อนอกอกนอกใจที่ลักสามีเมียแปลงของตนเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นบ่อเกิดแห่งความเดือดร้อนญาติโยมเนี่ยเฮาได้ฟังข่าวได้ดูโทรทัศน์ได้อ่านหนังสือพิมพ์ฟังข่าววิทยุฆ่าฟันบั่นแตงกันบุกหูตีตากันละหวาดละแวงซึ่งกันและกันเนี่ยญาติโยมเนี่ยมนุษย์คนเฮานี่เกิดมามันยากมันลำบากกว่าจะเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยญาติโยมเฮาก็เอาจิตใจไปเป็นสัตว์เถียนะจิตใจไปเป็นสัตว์เดรัจฉานทะเลาะวิวาทข่มเหงกันเด้งร้ายกันอย่างเฮาทราบข่าวว่ามีตำรวจตชด.ไปทำงานภาคใต้ที่จังหวัดนครปฐมปิกมาเนี่ยญาติโยมเอาปืนมายิงเมียของตนเองแฟนของตนเองซึ่งเป็นครูนะอายุยังหนุ่มยังน้อยหวาดระแวงหาว่ามีจู้มีคบชายอื่นเนี่ยหวาดระแวงเอาปืนมายิงแล้วก็มายิงตัวเก่าตายมันเสียทุกสิ่งทุกอย่างหมดสภาพของความเป็นมนุษย์เป็นคนที่เป็นบุคคลที่ฉลาดบันึกถึงพ่อแม่ของตนเองที่ได้ชุบได้เลี้ยงได้ส่งได้ห้ามได้เฮียนได้ศึกษาเรียกว่ากำกึดกีดก้อมญาติโยมเนี่ยคือขาดหลักธรรมขาดที่ปรึกษาหลักธรรมะตัดปัญหาแบบสั้นๆบักคิดยาวบักกึดยาวบัมีขันติความอดทนทำมาอย่างไปก็ทำด้วยตัดสินใจด้วยตนเองเนี่ยญาติโยมนะเฮาเป็นเจ้าพุทธนับถือพระพุทธศาสนาสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนั้นมันมีเหตุมีปัจจัยมีปมมีดันมีเงื่อนมีงำพระพุทธเจ้าสอนให้เราแก้ไขที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ไขที่ปลายเหตุนะต้นเหตุก็คือสมุทัยเป็นเหตุคือทุกข์เกิดทุกข์คือตัวปัญหานี่ญาติโยมคือแก้ไขที่ต้นเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรหยังถ้าอู้จาบ่เข้ากันก็ตกลงปงใจอย่าไปทะเลาะบอกแว้งอย่าไปมีอาหารการมะมังการทิฏฐิเข้าตนเองว่าเอาตนเองว่าไอ้ยังก็เอาตนเองว่านี่ญาติโยมนี่สำคัญคือบ่ได้มองโลกในแง่ดีถ้า
ถ้ามองโลกในแง่ดีเราก็จะมีความสุขอยู่โลกนี้ได้อย่างสบายอันนี้ครอบครัวเนี่ยมันเป็นทุกข์เป็นร้อนมีปัญหาถึงวันนี้เพราะเฮากิเลสมีโลภมีโกรธมีหลงนักล่ำไปบ่เข้าวัดเข้าวาบ่นำพาชีวิตได้ไปประพฤติปฏิบัติบ่ได้เอาคนอื่นมองที่มันทุกข์มันยากกว่าลำบากกว่าเฮานี่แหมนักญาติโยมนะแหมนักเพราะฉะนั้นก็เฮาก็ต้องอยู่ด้วยเมตตาธรรมอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความผูกพันนี่เป็นสิ่งสำคัญนี่ศีลข้อที่3ละเมิดของรักของชอบใจคิดผิดอกผิดใจคิดออกไปจากผัวรักเมียแปลงของตนเองเนี่ยมันผิดศีลข้อ3ข้อที่4ศีลธรรมที่เฮาศีล5เนี่ยก็คือรักษาซบปากบ่เป็นคนพูดเท็จบ่เป็นคนพูดส่อเสียดบ่เป็นคนพูดคำหยาบบ่เป็นคนที่พูดเพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระพระพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่4เนี่ยเพื่อให้สร้างความมั่นคงสัจจะมีความสัตย์ซื่อต่อกันคนเฮาถ้าบ่สัตย์ซื่อต่อกันมีจิตใจบิดผิวรับการบังใบตั้งหน้าก็ว่าอย่างตั้งหลังก็ว่าอย่างนี่บ่ได้ความญาติโยมนะอันนี้ก็คือจะต้องรักษาซบปากของตนเองอย่าไปพูดที่มันเป็นความจริงหาสาระประโยชน์บ่ได้พระองค์จึงบัญญัติศีลข้อที่4ไว้ว่ามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพึงเว้นจากการพูดเท็จพูดที่บ่เป็นความจริงญาติโยมถ้าเราได้ไปปะไปสลนกับคนอู้ที่บ่เป็นความจริงให้อยู่ห่างๆเพราะคนนั้นบดีละส่อเสียดบดีส่อเสียดคนอื่นเป็นคนที่บดีโบราณเปิ้นก็บอกว่าเว้นหมาฮื้อปอศอกเว้นวอกฮื้อปอวาเว้นคนพาลานี่ฮื้อไก่อย่าไปคลุกคลีญาติโยมอย่าไปอู้สนทนาเอาสนุกสนานบางคนมันอู้ไปสนุกสนานบ่นึกถึงสภาพที่เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่วัดวาอารามอู้ไปด้วยความสนุกสนานเนี่ยเป็นการพูดเท็จบางทีปั้นน้ำเป็นตัวสิ่งที่มีบ่ฮู้บ่มีก็บ่ฮู้ในญาติโยมนอปอกรรมไปโดยเปิ้นนี่ก็เฮาเป็นคนฉลาดเป็นคนฮู้เอาหลักธรรมไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยพระพุทธเจ้าคือเว้นจากการพูดเท็จมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินี่เป็นข้อที่4เพื่อให้สงบสุขสังคมในโลกอยู่ได้ปัจจุบันศีลข้อที่5สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิศีลข้อที่5เนี่ยพึงเว้นจากการเสพสุรายาเมาอันเป็นเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทยุกยาบงยาบ้ายาอียาเครวมอยู่นี่หมดญาติโยมรวมอยู่ที่ข้อ5พึงเว้นจากการเสพของมึนเมาคือโทษคือตาญาติโยมได้ฟังข่าวแล้วโอ้สลดจิตใจในปัจจุบันไปทางไหนเนี่ยก็มีด่านเกิดเอาไปทางจังใหม่นี่ก็2ด่านที่ชัยปราการนี่ก็ด่านบ้านอายแล้วก็ไปถึงเจียงดาวก็ด่านแก่งปันเต้าญาติโยมเตี้ยรถจะฝั่งไปเนี่ยทำเวลารถเปิ่นเกิดเรื่องอย่างก็ถามว่าเกิดหายาเสพติดว่าก็แสดงว่าคนกล้าคนขายทำลายชาติเยาวชนของเฮานี่ยังมีอยู่ญาติโยมนะ
แต่ว่าอาตมาก็ได้เคยไปหลายประเทศญาติโยมไปประเทศที่มันเจริญอย่างประเทศอเมริกาประเทศญี่ปุ่นประเทศที่เพิ่นเจริญนะญาติโยมอย่างประเทศจีนเนี่ยเพิ่นปัจจุบันเนี่ยด่านตรวจคนด่านต่างๆที่รถสัญจรไปมาเนี่ยเพิ่นบ่มีละเพิ่นใจกฎหมายอย่างเคร่งครัดญาติโยมนะกฎหมายถ้าไผกล้าไผขายไผเสพเปิ้นจับเปิ้นยับนี่กฎหมายเคร่งครัดยึดทรัพย์ยึดหยังหมดนะบางทีก็ประหารชีวิตเพราะทำลายชาติบ้านเมืองเนี่ยญาติโยมทำลายชาติบ้านเมืองเนี่ยเขาไปตามถนนหนทางต่างๆนี่โอ้ถนนสะอาดสะอ้านอย่างประเทศจีนนี่ก็เคยไปหลายครั้งก่อนมาเปิ้นบ่พัฒนาบัดนี้เปิ้นพัฒนาหมดถนนหนทางดีแต่ว่าจะเข้าเมืองเปิ้นญาติโยมบ่มีด่านเปิ้นใจระบบการถ่ายภาพรถจะเข้าจะออกเนี่ยเปิ้นถ่ายภาพพับเป๊บเช็คเอ็กซเรย์ไปในตั๋วบ่ใจคนนะก็ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเปิ้นเนี่ยไปไหนคล่องแคล่วว่องไวบ่ต้องมีกลวยบ่ต้องมีด่านบ่ต้องมีคนเปลืองที่มาอยู่ตามถนนหนทางเอาสังเกตว่าตำรวจทหารเนี่ยอยู่เกิดถนนหนทางก็แสดงว่าประเทศเฮาเนี่ยยังบ่เจริญเตื้อญาติโยมนะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ประเทศเปิ้นสะอาดสะอ้านเสาะหาตำรวจทหารนี่บ่มีแต่เปิ้นใช้ระบบคอมพิวเตอร์ดูถนนหนทางและระบบแจ้งภัยถ้าแจ้งภัยโทรศัพท์ไป191กา199กาอย่า3นาที5นาทีเนี่ยเปิ้นจะมาถึงแล้วคือระบบอย่างนี้ประเทศอเมริกาก็เหมือนกันเปิ้นเจริญนะญาติโยมนะถ้ามีเหตุเพศภัยอันใดเกิดขึ้นเนี่ยเปิ้นเตรียมสแตนด์บายไว้ตลอดเวลาแต่นำหนทางเนี่ยก็มีสลามบกหรือว่าตำรวจทางบกตำรวจที่ดูแลถนนหนทางตามไฮเวย์ตามต่างๆขี่รถฝั่งฟ้าวนี่บ่ได้เปิ้นจำกัดขีดในโซนของโรงเรียนเนี่ยโซนของโรงเรียนโซนของชุมชนแออัดเนี่ยเพิ่นจะขี่รถแบบคืออยู่ในลิมิตอยู่ในความเรียกว่า40-50กาถ้าออกไฮเวย์ออกถนนหลวงนี่ขี่ช้าก็บ่ได้ละญาติโยมเปิ้นบังคับมือขี่ตามลิมิตเปิ้น80-90อันนี้ได้ไปหันได้ไปหู้ได้ไปทราบหันบ้านเปิ้นประเทศชาติบ้านเมืองเปิ้นการกุ้งรุ่งเรืองเจริญบ่มีด่านที่จะตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของมึนเมาถึงเล่ากันมันญาติโยมนะเหล้าสุราเนี่ยเปิ้นบ่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นคือบ่ไปนั่งกันห้อมล้อมตั้งแต่เจ้าถึงค่ำถึงเย็นบ้านเฮาเนี่ยยังก็ฉลองนะมีงานศพงานซากคนที่จะกางเต็นท์กางยังทำความสะอาดกางเต็นท์กันยังเอาละเริ่มละแล้วช่วงงานศพเนี่ยกินกันตลอดเวลาในโรงครัวในห้องอาหารที่จัดทำเลี้ยงแขกก็มีแต่เหล้าแต่สุราบางศพบางงานนี่เสี่ยงเงินเป็นหมื่นญาติโยมหลายหมื่นขวดกองทะลึบขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดสปะก็เฮาเสียไปโดยบ่ใจเหตุอันนี้อยากจะให้เราและท่านทั้งหลายได้คิดพิจารณาถึงศีล5ข้อที่5เนี่ยเพิ่งเว้นจากเสพสุรายาเมาอันเป็นเครื่องดองของเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทโทษของการเสพสุราเนี่ยมันมี6ประการดังเป็นผูกเป็นคำกรสอนใจไว้ว่าอันสุราเมรัยใครเสพติดไผ
าชีวิตมืดมนจนฉิบหายหนึ่งทรัพย์สินของตนนั้นพลันวอดวายสองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมาสามเจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิสี่คนตำหนินินทาพาอับเฉาห้าหน้าด้านหนักหนาเวลาเมาหกปัญญาเขาหดหมดสิ้นเนี่ยมีโทษถึง6 ประการญาติโยมโรคภัยไข้เจ็บโรคที่เกิดขึ้นจากพิษสุรานี่โอ้หนึ่งโรคทอมซินอักเสบกินข้าวมันไปเผาลูกญาติโยมมันมีเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยยิ่งเหล้าเถื่อนเหล้าที่พิษเองทำเองต้มเองเนี่ยดีกรีมันก็หนักแล้วก็บางที่บางแห่งบอกว่าจะฮื้อดีกรีของเหล้ามันฉุนมันขึ้นดีกรีแห้งเนี่ยเอายาพิษเขาใส่ว่าญาติโยมนะยาพิษก็ใส่ที่เขาเล่ากันว่าบางทีเอาหญ้าคาเนี่ยไปจุ่มกัมม็อกโซนเนี่ยยาฆ่าหญ้านี่นะจุ่มแล้วเอาไปจุ่มที่เหล้าดองเหล้าขาวโอ้มันเละเวยมันเละเวยมันคืนตัวคนเฮาก็บ่ฮู้ที่บ่ฮู้นี่เพราะมันมีอวิชชาสนุกสนานกินไปเพลิดเพลินโอ้กลัวมันร่างกายเฮานี่อดรนทนได้มีความต้านทานอยู่เป็นอย่างเตื้อตอนที่ร่างกายเฮาอดรนทนบ่ได้นะครับเป็นตับเป็นปอดเป็นทอมซินเป็นโรคกระเพาะโอ้ทุกข์ทนทรมานญาติโยมนะทุกข์ทนทรมานบางคนกินเหล้าติดเหล้าเป็นลิซึมลิซึมหมายความว่าถ้าบ่ได้กินเนี่ยมันส้มปากมันส้มปากมันมีอย่างขาดขึ้นมาจะต้องจึ้มอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ามอตลวเมาตลอดวันซ้อมตัวเองตัวเก่าบางทีซ้อมตัวเก่ายุบเป็นตี้บางทีสมาเตะมาเลียปากก็ยังหมูเตื้อยุบเป็นตี้สภาพของความเป็นมนุษย์เป็นคนหมดไปญาติโยมนะเปตีหน้าสังเพศเวทนาต่อคนที่ติดสุรายาเมาแต่นั่นแหละญาติโยมคนเฮาท่านหลงอย่างหลงกับสิ่งเหล่านั้นไผห้ามตึงบ่ฟังบางทีก็อวดตนอวดตัวนะอยากจะโชว์ตัวเองว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะดื่มจะกินอวดโชว์คนอื่นเนี่ยอย่างคนที่ไปกระทำชำเราไปเต็กไปเมกเปิ่นเยาวชนเนี่ยสุดท้ายสรุปแล้วก็เรื่องเหล้าเรื่องยาเนี่ยหาว่าเมาบ่ฮู้กลัวจะหู้ตัวก็อยู่ในคอกปะกลัวจะหู้คิงน้ำปิงเป่าแห้งญาติโยมนะอันนี้ก็เรื่องของศีลห้านี่เฮารับจากตูเจ้าไปก็พึงประพฤติปฏิบัติเป็นศีลประจำมนุษย์คนเฮาทุกคนที่จะพึงประพฤติปฏิบัติถึงแม้ว่าบ่ได้รับจากตูเจ้าพระสงฆ์บ่มีการมีงานเฮาก็ปฏิบัติด้วยตนเองตื่นขึ้นมาก็พึงเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีเมตตาธรรมข้อ2ก็พึงเว้นจากการคิดโลภอำของคนอื่นข้อ3คิดเว้นจากการนอกอกนอกใจที่รักษามีเมียแปลงของตนเองข้อ4พึงเว้นจากการพูดเท็จพูดที่บ่เป็นสัพพะวาจาผู้กำจริงออกมานี่คนเฮาความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายถ้าอูปดหมดเทละเสียเครดิตคนบ่ให้เชื่อถือละข้อที่5ก็พึงเว้นจากเสพสิ่งเสพติดธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยเคยล้วนหมายรักษาพันยิ่งไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอก
ธานในวิหารยึดใจและองค์พระพุทธยึดจิตศรัทธากราบพระมงคลสรีจอมยอรูปครูบาอ้ายอินทปัญโยนิสัยศรัทธามงคลสถานลูกหลานขอพรพึ่งพาพระธาตุเจดีย์ศรีจอมทองบูชาศรัทธาสาธุชนสุขี โลกอยู่ได้เพราะการให้ไว้วางใจกันเพราะสุจริตสำเร็จกิจเพราะเสียสละไม่หายนะเพราะความซื่อสัตย์ซื่อตรงรักกันมั่นคงเพราะอ่อนหวานและอ่อนโยนไม่เสียบุคเสียคนเพราะทนต่ออำนาจกิเลสประกอบเหตุทุกอย่างด้วยความเมตตาจิตไม่ริษยาพยาบาทแกล้วกล้าองอาจเพราะความอดทนและไม่เป็นคนสับสนในจารีตประเพณีขอโอกาสถวายความเคารพนอบนบปูชาธรรมอย่างพระธรายรัตนะพระแก้วเจ้าตั้งสามประการอันมีสรีตุนงามพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบถวายความเคารพปูชาธรรมยังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะรังคาธิการทุกรูปทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพไหวสาท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคลื่นความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ขอกราบถวายความนอบน้อมความเคารพมาณโอกาสนี้ทุกรูปหน่อยครับขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเฮาเจ้าข่าตันต่างหลายมาพบมาปะกันประจำเจ้าวันเสาร์ที่28เดือน3ก็คือเดือนมีนาคม2563ตมาพาลูกพระลูกเนนได้นำเอารายการวาทธรรมกำยอนซึ่งเป็นกรรมสั่งสอนของครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงเดินรอยตามพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมและก็รับฟังอยู่ในวันนี้ตมาพาพระสมุกฤตนิธิทัศน์ห้องกันวาตุปิเคเจ้าวาดวัดสะปุงน้อยป่าสังละปุนดำเนินรายการพร้อมกับตุปีแดงพระประพันธ์วัดมงน้อยป่าสังละปุนเหมือนกันได้นำเอารายการมาตักตายอู่จ๋าให้กับญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนพ่อแม่พี่น้องตินจองห้องวัดได้มาตักตายและก็ปิ้นกำลังใจสิ่งกันให้กันผ่านคลื่นวิทยุความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ยังวัดไฟหินเจียงใหม่และรับสัญญาณจากวัดม่วงน้อยป่าสังละปูนอยู่ปิ้นกูปิ้นกินอยู่ปิ้นคู่หูคู่หาอยู่ปิ้นเจ้าหมูเจ้าจุ่ม
อยู่ปิ้นปีปิ้นน้องอยู่ปิ้นสหายอยู่ปิ้นกัลยาณมิตรเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือนญาติโยมบางครั้งบางทีนั่นพี่น้องศรัทธาจะฟังปิ้นประจำละแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีอยู่หลายต่อหลายท่านก็กำลังได้ยินได้ฟังกันทั้ง Facebook หรือทางวิทยุนั่นเองขอตักตายทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ตยศรัทธาท่านสาธุชนผู้ใจบุญต่างหลายสถานการณ์บ้านเมืองเฮาปัจจุบันวันนี้วิกฤตเป็นอย่างมากขออนุญาตใจคำว่าวิกฤตเป็นอย่างหนักหนาสาหัสปอสมพลเหมือนกันเหตุไฉนตมาภาพถึงอู่วานักหนาสาหัสเพราะส่งผลกระทบไปยังหลายๆพื้นที่70กว่าจังหวัดในประเทศไทยแล้วก็หลายพื้นที่ตามสถานการณ์ที่ต่างๆหลายได้หันเพราะโรคร้ายแรงเกิดขึ้นนั่นก็คือโรคโคโรนาต่อมาเป็นโควิด-19 อันนี้คือร้ายแรงที่สุดละร้ายแรงนักหนาสาหัสเกินจะเยียวยาเพราะลามไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าจะเป็นประเทศจีนอิตาลีสหรัฐญี่ปุ่นไต้หวันไปหมดต่างๆหลายทั่วทุกมุมโลกประเทศไทยเฮาก็เหมือนกันพี่น้องศรัทธาญาติโยมก็ได้มาพบมาปะกันให้เจอเนี่ยพิษร้ายแรงที่สุดส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจส่งผลให้ระบบกิจการงานต้องหยุดต้องพักต้องงดต้องลากันไปตามๆกันโดยเฉพาะในบัดเดี๋ยวนี้ก็เปิดมีพรก.ฉุกเฉินหรือว่าพระราชกำหนดด่วนหรือว่าฉุกเฉินออกมาสั่งการให้ทุกฝ่ายได้มีการร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือเฟื้อกันไปตลอดจนถึงมีการสั่งห้ามมีการสั่งงดมีการสั่งให้ทำสิ่งนั้นอย่าทำสิ่งนี้เพราะนั้นแล้วญาติโยมสาธุชนพ่อแม่ศรัทธาหมู่เฮาเราเจ้าค่ะต่างๆหลายปีนี้ปีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ตุเจ้าพันนายมาปักกันสถานการณ์ตีเป็นวิกฤตบัดเดี๋ยวเนี้ยตมาพาสองตนนั่นพร้อมกับครูบาอาจารย์ก็เลยขอส่งกำลังใจเป็นหนึ่งในกำลังใจไปยังทั่วทุกภูมิภาคส่งไปหือทุกท่านทุกคนตัวเนอะอย่าท้ออย่าถอยท้อได้แต่อย่าถอยถ้าเอาถอยเมื่อไหร่แล้วจะต้องปิดขึ้นมาตั้งเก้าเริ่มต้นแห่งใหม่ให้นั้นญาติโยมสาธุชนต่างๆหลายสถานการณ์ปัจจุบันวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะแล้วก็จำเป็นที่กูฝ่ายจะต้องมีการรับผิดชอบแล้วก็มีความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเคร่งครัดเป็นเรื่องตีบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ในตำแหน่งหยังก็จะต้องยกมือขึ้นแล้วก็ยืนมือมาช่วยกันละมันเป็นเรื่องของประเทศไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งแล้วหลายครั้งต่อหลายคราวหันภาพหรือว่าในทีวีวิทยุก็ตามไลน์เฟซก็ตามมีการทบมีการเถียงกันหลายๆประเด็นบางประเด็นก็เท็จบางประเด็นก็เป็นจริงท่านี้ท่านั้นญาติโยมตมาภาพก็ขอบิณฑบาตโดยตามต่างหลายได้ไตร่ตรองคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะคิดให้ออกบอกให้ถูกและเราจะมีความปลูกฝังซึ่งคุณงามความดีนั่นคือจิตใต้สำนึกในขณะเดียวกันเฮาต่างๆหลายเจอวิกฤตแบบเนี้ยไม่ใจว่าเฮาจะเจอคนเดียวทุกฝ่าย
ดังที่บอกไปเบื้องต้นแม้กระทั่งว่าในวัดอารามพำนักสงฆ์ก็ยังเจอวิกฤตเหมือนกันเพราะทางรัฐบาลหรือทางบ้านเมืองเนี่ยฝ่ายปกครองมีการสั่งระงับหรืองดและก็ห้ามในการจัดกิจกรรมตลอดจนถึงงานต่างๆของวัดเพราะวัดเป็นห้องว่าเป็นส่วนรวมศูนย์รวมจิตใจแล้วก็เป็นศูนย์รวมสังคมเมื่อว่าจะเป็นภัยตึงยิงตึงใจละเอกละอ่อนใหญ่น้อยเท่าแก่จะป่วยบ่ป่วยห้ามสามารถจะหู้ได้เรายามเป็นมาวัดมาโลยิงบ่เดี๋ยวนี้ติเปิงตั้งใจก็จะเกิดขึ้นเพราะบ้านเมืองห้อนห้ายนะแกวัดก็จะจุ่มจะเย็นแต่ทางนี้ทางนั้นอาจจะห้อนไปพองหวังเปิงวัดวาอารามหวังเปิงตูเจ้าสวาตูเจ้าครูบาสังฆะจะปิ้นติจังติเปิงแม้กระทั่งว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประเดี๋ยวนี้พระองค์ใดประธานมอบหมายคำสั่งว่าไม่ใช่คำสั่งประธานโอกาสขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตาว่าทุกวัดในสังฆมณฑลเนี่ยขอความคือเปิดโรงทานน้ำใจเปิดโฮงทานอาหารบุญเพราะพี่น้องศรัทธาคัดสนคนแคนไข่ก็แพงละเป็นร้อยเป็นพันคัดสนคนแคนกันเหลือเกินเปิดโฮงทานหรือว่าทำกับเขากับป่าหน้าวัดหรือว่าในหมู่บ้านเปิดเล่งพี่น้องศรัทธาญาติโยมเอาน้ำจิตน้ำใจใส่กันญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นใดก็จะต้องมีการจบลงใดเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้นนะญาติโยมอย่าลืมข้อนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรครั้งสมัยพุทธกาลแล้วเมื่อมันเกิดขึ้นใดก็จะต้องจบลงใดเหมือนเฮาเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็จบสิ้นดับไปเพราะนั้นแล้วญาติโยมหลายท่านหลายคนวิตกกังวลในเรื่องนี้โกขนาดบางท่านปอดสุมาเตอปินพิบากับโลโก้น่ะเฮาวากรรมสุดก็จะตายก่อนโควิดก็มันจะอย่าตายย้อนโควิดนะจะตายย้อนโกนั่นน่ะเดี๋ยวนี้นะโกนักแกโกนักแกพี่น้องศรัทธาญาติโยมก็ลองเช็คจิตของเฮาหรอกว่าเฮาโกเนี่ยระดับไหนโกถึงแม่ก็ทางว่าโอ้แบบไปออกหันออกนี่โกแต่ก็เฮาก็สมควรที่จะป้องกันตัวไว้ตัวหนึ่งกลิ่นมันกินร้อนช้อนฉันหมายถึงช้อนของตัวเฮาเนี่ยนะจ้อนกลางบ่ได้ละกินร้อนช้อนฉันล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยแต่ยังไม่100%ที่เราจะบัติดเชื้อโรคนี้ไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการป้องกันเบื้องต้นภัยป่วยสบายอย่างต่างๆที่มีอาการที่เป็นจะแนวญาติโยมก็ลองตรองพอว่าโตขาโตเฮาเนี่ยมีโรคจะอั้นก็มีอาการจะอั้นก็ทำมีอย่างก็ปิ้นอย่างแต่ในช่วงนี้ภัยปิ้นไข่ปิ้นเมยปิ้นไอปิ้นจำฝ้าวไปโกรธเลยเนอะฝ้าวไปหาหมอแต่ภัยตีออกมาจากต่างจังหวัดกรุงเทพกานนทบุรีกาหรือว่าปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยเปิ้นยังจำหือเข้ามาบ้านเตอภัยตีเดินทางมาต่างจังหวัดเปิ้นจะมีด่านสกัดกันอยู่10 ด่านโดยการเปิดที่จะสกัดตรวจร่างกายตรวจบัตรตรวจหันตรวจนี่แล้วก็ป้ายปอยังไม่ได้เข้าบ้านมาถึงปุ๊บจะต้องเข้าไปกักโตอยู่โซนโตเปิดตีว่าบ่หือแพเจอโรคปิ้นบ่ปิ้นเปิ้นว่าแต่ท่านี้ท่านั้นป้องกันไว้
ดีกว่าแก้ แต่ถ้ามันแย่แล้วจะแก้ไม่ทันเนี่ยญาติโยมศรัทธาท่านสาธุชนต่างหลายก็เลยเกริ่นนำมาอู่กันเรื่องนี้วันนี้จะปิ้นหัวข้อประมาณเนี่ยเนอะญาติโยมเนอะเพราะว่าเราก็จะเอาเรื่องของการป้องกันตลอดจนถึงเรามีการเยียวยาร่างกายเรามีการสวมหน้ากากอนามัยมีการปิดปากปิดดังหลังไม่ล้างมือกินร้อนช้อนกูต่างๆนานาป้องกันแล้วร่างกายเราสบายจิตสบายใจแต่ในขณะเดียวกันจะป้องกันจิตใจอย่างไรป้องกันร่างกายเราป้องกันได้จิตใจเราจะเอาอย่างมาเยียวยารักษาญาติโยมศรัทธาวันเนี้ยเจ้าหัวข้อเนี่ยมาอู่คือตามดังหลายปีๆน้องๆปู่ย่าตายายลุงป้านาอาตินจ้องห้องวัดได้ยินได้ฟังแต่เจอว่าครูบาอาจารย์สังฆะนักจัดรายการหรือว่าองค์เทศนะเปิ้นได้เตศเปิ้นได้บอกไปหลายๆรูปแล้วแต่เจ้าก็แต่ว่านี่ก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายตัวเหมือนกันถ้ามาพาก็ฟังอยู่ที่วัดเปิดฟังอยู่ปรากฏเอาเรื่องเนี้ยกูคนเอาเรื่องทุกรูปเอาเรื่องเนี้ยอาจจะซ้ำกันไปให้พองต่างๆหลายก็อดฟังกันนะเปิ้นก็อู่เรื่องกันเนี้ยเนาะถ้าเขาจะนองพิษแผกประเด็นเปิ้นก็ได้ว่าโหดูเจ้าตัวนี้ก็ยังเหมือนเปิ้นเหมือนกันก็จะเอาเนี้ยเอาสถานการณ์อันเนี้ยแล้วก็ระบบป้องกันร่างกายระบบป้องกันจิตใจจะทำอย่างไรบ้างหรือเจอโลกเข้ามาสูงมาสิงมาสู่มาอยู่ในร่างกายและจิตใจของเขาวันนี้จะยกตัวอย่าง4หัวข้อแต่ว่าก็เดียวกันมาอู่กันว่าธรรมะในข้อเนี้ยมีอย่างพองเอาเรื่องธรรมะนี่มาคัดเกามาเยียวยาจิตใจต่อไปนี้ก็จะได้พบปะกับตุปีแดงเฮสกรรมหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะได้โจจนาปาใสอู่จากันนะครับนิมนต์ครับขอกราบไหว้สาพระเถรานุเถระพระเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์และก็เพิ่นสหธรรมิกจูรุจูตนที่กำลังสดับหับฟังอยู่ในคณะนี้ขอเจริญสุขในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัทจุภูจุคนตีกำลังหับชมหับฟังตั้งวิทยุและก็ชมตั้งไลฟ์สดก็ตามเจ้าวันนี้วันเสาร์วันเสาร์เวลา 8 โมงเป็นต้นไปหลังเข้ารพธงชาติก็จะได้มาพบปะเจอเป็นวาไรตี้ธรรมะวาไรตี้ส่งถึงบ้านในศรัทธาญาติโยมหลังจากเป็นวันนี้มาสองตน2 รูป 2 ตนเหมือนเก่าเหมือนหลังจากที่ห่างหายไปสองเสาแล้วเนาะ2 เสาแล้วนี่เปิ้นห่างหายไปวันนี้เปิ้นโจโลมาเปิ้นใส่คนเดียวโลก็ดีว่ามันเปิดโอกาสดีว่าจะเมาไว้คนเดียวแล้วจะมองแก่แค่นี้นะก็แบบเป็นยังเฮาก็ได้มาพบปะเจอกันแล้วก็มาอู่มาเอ่ยกันช่วงนี้ก็อย่างที่ว่าสถาญาติโยมอย่างที่ตุพีเคเปิ้นได้เกินไปเฮาจะไปอู่เรื่องอื่นก็บ่ได้ตรงนี้เดี๋ยวจะมาตั้งสมัยก็เปิ้นทั้งหมดโลกตอนนี้ก็กำลังโลกฮิตอยู่โลกฮิตอยู่สถาญาติโยมมาอู่มาเอ่ยเฮาฮู้พองเปิ้นฮู้พองก็ตังมาแชร์มาบอกมากล่าวคือเป็นความรู้ประดับกันไปเนาะสถาญาติโยมฟังกันไว้อันใดที่เฮาพอจะช่วยเหลือตัวเก่าได้เฮาก็พยายามช่วยเหลือตัวเก่าบ่ต้องไปรอไอ้หน่วยนั้นหน่วยนี้เพื่อจะมาช่วยเหลือคือต่างคนต่างว่าตอนเนี้ยต้องเอาตัวรอดล่ะครับอัตตาหิใจกันอัตตาหิอัตโนนาโถคือต้องช่วยเหลือตัวเก่าล่ะอันไหนที่ป้องกันได้อันไหนที่เซฟได้เฮาก็พยายามเซฟเอาพยายามเซฟตัวเก่าบ่ใจเปิดไผเปิดตัวเก่าเฮาแล้วก็ครอบครัวของเฮาเวลาเฮาเป็นไปคนนึงเนี่ยมันบ่ใจว่ากาเฮาคนเดียวนี่มันไปติดแล้วโลกนี่มันบ่ใจว่ามาติดปุ๊บมันหันเลยว่าคนนี้เป็นเนอะถูกต้องครับคืออันเนี้ยกว่ามันจะเป็นมันจะหู้ผลก็หลังจาก14 วันขึ้นไปครับและถึงจะแสดงอาการขึ้นมาแสดงอาการถึงตอนนั้นปุ๊บแล้วมันไปพบปะคนมากี่คนแล้วไปกุกคีก็ลูกก็หลานไปอุ้มลูกอุ้มหลานไป
อยู่กันเป็นครูภูโตเมกัน หรือว่าต่างๆนานาที่สัมพันธ์กันมากินข้าวโรงกันกันนี่กูสิ่งกูอย่างมันอันตรายขนาดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาต้องเซฟตัวเก่ากูคนวันนี้นะเป็นต้องช่วยเหลือตัวเก่าโดยการที่ว่าแนะนำหือคนอื่นตัวอย่างตัวอย่างอย่างตัวปีเขาไปกุมเข่าไปอย่างพระเจ้าอีนะสระญาติโยมทั้งหลายบัดเดียวนี่ตามกาตามลี่นี่เปิ้นใส่แมสหมดเนอะก่อนไผบ่ใส่แมสบ่ใส่นี่เข้าไปนะบ่ล้างมือก่อนเข้ากาดบ่ใส่แมสเข้าไปเปิ้นมือเข้ากาดครับเปิ้นมือเข้ากาดมือเข้าไปแม้แต่ตู้เจ้าก็ต้องใส่แมสต้องล้างมือก่อนนะเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคือกูคนมันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไผว่าไผบ่ได้ไผช่วยไผบ่ได้นะเรื่องนี้มันต้องช่วยกันนะศรัทธาญาติโยมเอาหันไผเฮาก็พยายามปกป้องเฮาอย่างญาติพี่น้องอย่างตุปีเกเพิ่นเกินว่าญาติพี่น้องไผตีกำลังจะกลับบ้านกลับจองจะลูกบ้านลูกจองมาเนี่ยมาเพิ่นต้องมากักโตบางคนมันก็ด้วยความคิดคือเติงหาคือเติงหาพ่อหาแม่คิดเติงหาพี่หาน้องหาหลายๆคนเนี่ยคือเติงโดยความคือเติงบางคนก็หนีออกโรงพยาบาลก็มีบางคนก็หนีออกจากตีไอ้คุมขังตีไอ้กักโตอยู่ก็มีเนี่ยอันนี้ก่อนเฮาหันเฮาเนี่ยเฮาพยายามเตือนพี่น้องเฮาเตือนญาติพี่น้องเฮาว่าคือหันแก่ส่วนรวมจะไปหันแก่โตเกินไปครับเพราะว่ามันก่อนติดมาแล้วอย่างที่บอกก็คือมันติดก็ติดยาวกันไปหมดมันแพร่กันไปหมดกระจายกันไปเร็วเนี่ยศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันระวังช่วยกันบอกกันกล่าวอย่างที่ได้พอข่าวมานี่ทูพีเคเพิ่นว่าอสมเนี่ยเป็นดีอินดูเพิ่นนะเพิ่นนักอกนักใจยังคนนั้นไปเพิ่นมากำลังลูกกรุงเทพมาถึงปุ๊บไปกินเหล้าไปสุ่มกัน 2-3 คนกินเหล้ากันอสมไปเติมก็โดนด่าโดนว่าสารพัดอย่างซ้ำอสมกับพี่เทงก็คนขี่เมาแห่งยืนยันก็ตรงนั้นมันตึงโอ้ยอินดูก็คือกำลังใจอสมกับทุกฝ่ายที่หมอตัวหมอพยาบาลน่ะใจครับแต่ว่าเพราะว่าหมอพยาบาลนี่เป็นคนที่ใกล้ชิดมาที่สุดและยิ่งมาเดี๋ยวนี้เสียชีวิตหรือว่าติดเชื้อไปเกือบจะขึ้นจำนวนร้อยแล้วนะใจครับหมอกับพยาบาลเนี่ยเป็นต้องคือกำลังใจเพื่อนนะเป็นคือเป็นนักใจนักแล้วโดยฉะนั้นนี่แล้วก็คือว่าคือเฮาเนี่ยคอยระวังคอยเซฟตัวเก่าเอาหูตัวว่าเฮาเป็นเฮาก็กักตัวเองกักตัวของเฮาเองเลยก็ได้ไม่ต้องมาแผ่มาบอกถูกต้องครับคือเฮาหูสำนึกในตัวเก่าครับเพราะนั้นแล้วท่านนี้ท่านนั้นก็จึงขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับอสมทุกหมู่บ้านตลอดจนถึงหมอแพทย์พยาบาลอะไรอย่างต่างๆเพราะท่านทั้งหลายใช้จิตวิญญาณใจร่างกายหรือว่าเวลาของตนมีเนี่ยเปิดที่จะเยียวยาเนาะเปิดที่จะรักษาบุคคลที่ป่วยและก็มีกลุ่มเสี่ยงเพราะนั้นแล้วมันหาได้ยากว่าลำพังจะหือเฮาเนี่ยไปป่อนเขาป่อนน้ำวัดไข่ดูแลคนที่เป็นปิ้นอย่างหมอนะบ่ได้เฮาก็ยังโกหมอเองเปิ้นก็ฮักชีวิตคนตัวเก่าก็ยังรักชีวิตของเขาเฮาก็ฮักชีวิตของเฮาเหมือนกันเพราะนั้นแล้วอย่าไปซ้ำเติมหรือว่าอย่าไปเพิ่มภาระอย่าไปว่าไปอย่างคือเปิ้นว่าเอายังบ่อันนั้นยังบ่อันนี้มันจะเป็นการตัดพ้อกำลังใจตอนนี้คนป่วยมันหนักหรือหมอพยาบาลหรือผู้ที่มาดูแลเฮาเนี่ยเพิ่นดูแลหลายๆคนเนี่ยแล้วก็จะคือเพิ่นได้ดังใจเฮานี่มันก็บ่ได้นะมันต้องแปลงใจไปหาเพิ่นโดยเพราะเพิ่นก็อิดทั้งวันค่ำคืนลุงเพิ่นได้อยู่ได้ยั่งแม่นครับไปพอไปเจาะลึกเข้าไปแล้วไปพอแล้วโอ้ยกว่าเพิ่นจะมาโดนโตเฮาได้นี่เพิ่นป้องกันมาเป็นหมูกี่จ้ำเป็นกี่จ้ำที่เพิ่นใส่เพิ่นใส่มาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บมาซ้ำมาโดนกำวากำด่าคือมันท่อมันบางคนก็ติดเจอติดนะเข้าไปแหมแล้วมีข่าวล่าสุดนี่ก็คือมีพยาบาลขาดตัวตายติดเจอหู้ว่าติดเจอแล้วไปอยากไปยุ่งไปนี่ก็ไผ่แล้วตั้งอีก็มีเนี่ยศรัทธาญาติโยมโดยความรับผิดชอบของเปิ้นไปยังไปแพ้ก็ไผ่แล้วก็เนี่ยมันคนเฮานานาจิตต่างศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้นแล้วช่วยกันคือกำลังใจหมู่ไอ้หน่วยงานที่เพิ่นรับผิดชอบดูแลเอาต้องไปซ้ำเติมต้องไปด่าไปว่าไผ่ทั้งนั้นเพราะตอนนี้วิกฤตนี่มันต้องช่วยเหลือตัวเก่าต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือตัวเก่าด้วยครับ
ในขณะเดียวกันเฮาจะป้องกันร่างกายเฮาอย่างเดียวไม่ได้เฮาก็ต้องมีการชำระแล้วก็ล้างทำความสะอาดที่อยู่ที่อาศัยของเฮาบ้านจองหอเฮิรนของน้ำของทาของโคแม้กระทั่งลานจอดรถหรือว่าในรถก็ตามตามหลายสังเกตเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะอยู่ทุกที่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพนักงานเซเว่นเหมือนกันเพราะว่าพนักงานเซเว่นเนี่ยเปิดตลอด24 ชั่วโมงอันนี้ก็เซ็งขนาด1จับเงินทอน2คนที่เปิ้นป่วยหรือบอกป่วยเฮาก็ฮู้แล้วเข้าไป1ปิดแอร์ละเตลหันเตลหนีเตลหันเตลหนีโดยที่บอกฮู้ว่าภัยพินภัยพอมายืนหน้าเคาน์เตอร์ปุ๊บจะลบก่อมได้พอเป็นลูกค้าจะต้องให้บริการไหนจะหับเงินทอนไหนจะจ้าอย่างการแหมขนาดตัวเจ้า2โต๊ะนี่ยังนั่งห่างกันนะยังโกกันเดี๋ยวนี้นะแต่เป็นอย่างเพราะว่าก่อนจะเข้ารายการนี่ก็ฉีดแอลกอฮอล์ไปเรียบร้อยในห้องส่งเพราะนั้นอะไรจะต้องมีการชำระความสะอาดมีการทำความสะอาดเอาน้ำยาขาเจอยังมาวัดแต่ละวัดเปิ้นก็มีการทำความสะอาดทุกพื้นที่ดีว่าจะเป็นที่ชุมนุมแม้กระทั่งห้องน้ำเนี่ยสำคัญที่อยู่ที่อาศัยที่รับที่นอนวิหารโบสถมีโบสถ์ศาลาอะไรอย่างต่างๆนั่นนี่เป็นต้นดังนั้นแล้วท่านี้ท่านั้นจึงคือความสำคัญแก่เรื่องอันนี้เป็นอย่างมากเนาะโดยตามทั้งหลายใจตระหนักแล้วก็ใส่ใจให้หน่อยนึงว่าใจว่ามันไกลโตเฮาบ่เดี๋ยวมันไกลละยอดผู้เสียชีวิตของเจียงใหม่15 คนแล้วนะ5 คนโอ้ปะตกใจ5 คนแต่ว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีหลายนะกลุ่มเสี่ยงมีเยอะมากๆแต่ละปูนพยมป้าเกิดเนาะละปูนนี้ยังเป็นพื้นที่สีขาวอยู่ถูกต้องนี่ก็พยายามมันเป็นสีขาวแต่ก็อยู่กลุ่มเสี่ยงอยู่เพราะว่าใช่ครับมันปิ้นได้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่อ่ะเนาะแต่เขาก็โกแต่ว่าคือของอย่างที่เขาไว้ใจไผ่บ่ได้จูพีเคอย่างเขาส่องตนเนี่ยหันหน้ากับตึงวันฉันเข้าก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตึงวันนะยังไว้ใจกันเตือนนะถึงวันนี้ยังพยายามอยู่ห่างวันนี้ก็ยังอยู่ห่างกันอยู่เนี่ยแต่พอดีห้องส่งมันแคบหน่อยกำลังอยู่คนละเม็ดเพราะฉะนั้นแล้วก็จึงปิ้นกำลังใจแล้วก็บอกกล่าวคือแก่ทุกท่านนะต่างๆเนอะเอาละเขามีการป้องกันในร่างกายของเฮาแล้วอย่างที่เท่าความแปมเจ้าว่าแล้วจิตใจของเฮาหรอพี่น้องสันทานมันเหี่ยวไปละมันแห้งมันเจ็บไปแล้วมันยังคือกลมใหญ่ไปซ้ายไปขวาก็โกะแม่ก็โกตายมันก็รถดุอย่าแล้วมันน่าเข่าไปปอดปุ่นน่ะไปเข่าไปปอดไปกินตั้งในให้หมดแล้วก็ชีวิตก็จะเริ่มยังเหี่ยวแห้งหมดกำลังใจหมดแห้งที่จะไปซ้ำเดี๋ยวนี้ซ้ำพรกฉุกเฉินมาเมื่อออกหันออกหนีเมื่อไปหันไปหนีแฮมก็จะเยจะได้หยอกไข่ก็แป้งเปิ้นหืดกินยังก็อยู่ตามบ้านตามจองซื้อของมากันตุนกลมได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันรุมเร้าเข้าใจเหมือนกันตั้งแต่หลายวันนี้จึงจะเอาธรรมะ4 อย่างเปิ้นห้องว่าประตูดุดล้อ4 ล้อเอามาให้ตามดังหลายได้นำพาเยียวยาจิตใจพ้นวิกฤตโควิด-19 นี้ไปได้ธรรมะข้อที่1สัจจะข้อที่2ธรรมะข้อที่3ขันติและก็ข้อที่4จาคะคุณธรรม4 ข้อเดี๋ยวจะได้มาอู่กันข้อที่1สัจจะก็คือเราจะต้องมีความจริงใจคือกันและกันจริงใจในกันและกันหมายความว่าเราจะต้องมีการตักเตือนมีการจอยเหลือผอก้อยดูแลอย่างที่บอกไปอย่างที่ตมาภาพ2 ตุนได้บอกไปคือคนเฮาต้องมีสัจจะกับโตของเฮาเองแล้วก็มีสัจจะกับเปิ้นฝูงคนรอบข้างถูกต้องเฮาต้องยอมรับว่าก่อนเฮาเป็นเฮาฮู้ตัวว่าเฮาเป็นเฮาก็ต้องยอมรับใจแล้วเฮาก็ต้องรับผิดชอบโตของเฮาตัวและรับผิดชอบบุคคลรอบข้างหรือคนอื่นๆด้วยกันครับเพราะว่าก่อนเฮาบ่มีสัจจะในโตเฮาพูดเฮาเป็นเฮาต้องเอาไปเหมือนที่เป็นข่าวตูพีเคเคยหันก็เอาไป8หันไป8นี่นั่นเนี่ยเป็นคนที่บ่มีสัจจะในโตเก่าบ่มีความรับผิดชอบในโตเก่าแม่นกูเป็นมึงต้องเป็นเนี่ยมันไม่ใจนิสัยของมนุษย์หรือว่านิสัยของคนที่ฮู้ความรับผิดชอบในเมื่อเฮาฮู้แล้วอย่างที่เฮาได้เกินก็ไปเดี๋ยวหัวข้อต้นรายการว่าเฮาฮู้เฮาเป็นหรือว่าเฮายังบ่เป็นแต่เฮายังไม่แน่ใจเฮาอยู่ใน
เปิ้นห้องว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ครับ เขาก็ต้องพยายามปกป้องตัวเขาแล้วต้องไปปรึกษาหมอละ แม่น ปรึกษาแล้วไปพอว่าเขาเป็นหรือแบบเป็นเขาอยู่ในกลุ่มไหนอย่างตีตูพีเคเป็นลูกกรุงเทพมาหมดแล้วนะไอแขกตูปีเขายังอดบัดอย่ามากล้าเข้าไก่เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายไปโกรธไปมาก็คือมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้เฉยๆ นี่แหละสถานญาติโยมก็เอาหู้ตัวว่าเขาเริ่มไอเริ่มไม่สบายช่วงนี้มันก็เข้าไปเหมาโล่งกับบ่ได้นะ ใจแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นมันจะกำลังจะเป็นฤดู จะเป็นฤดูปุ๊บเนี่ยเดียวกับเป็นไข่เป็นวัดเดียวเป็นนั่นเป็นนี่มันเป็นธรรมชาติ แต่เขาจะไปเหมาโล่งหันไผ่ไอหน่อยก็ตกอกตกใจเป็นลูกเป็นห้องว่าเป็นโรคผวาไปโลโก้ไปเห็นเนี่ยสถานญาติโยมถ้าไผคนเฮาทางหู้โตแล้วว่าเฮาบ่สบายเฮาก็ต้องไปโกรธเฮาต้องไปยอมรับความจริงบ่ต้องไปโกรธว่าโอ้โกรธจะเป็นไปโกรธแล้วโกรธเพิ่นหมอเพิ่นบอกว่าเป็นแล้วโกรธเพิ่นกักตัว14วันตั้งเนี้ยนี่คือมันต้องโกรธไปก่อนเฮาต้องไปยอมรับความจริงเฮาต้องมีสัจจะตัวเก่าแม่นละอันนี้ก็คือแปลเป็นภาษาไทยคือมีความจริงใจนั่นเองความจริงใจในโต๊ะเก่าความจริงใจในคนอื่นจริงใจอย่างที่บอกไปว่าเราจะตักเตือนโต๊ะเก่าจักเตือนคนอื่นแล้วก็จริงใจในว่าเราจะจุยเปิ้นทำหั่นทำนี่เปิดตีจะทำความสะอาดเปิดตีจะบ่หือโควิดตังวิทตังเวทเนี่ยเข้ามาได้คนเฒ่าเพิ่นศรัทธาญาติโยมเพิ่นอู่กันว่าโควิดกูตึมโกตั้งวิทย์อีนำเดี๋ยวเพิ่นว่าอันนะดูเจ้าโกเหมือนกันอันนี้คือธรรมะข้อที่1เตรียมมาฝากต่างๆหลายคือสัจจะแล้วมีความจริงใจคือกันและกันเขาจะพ้นวิกฤตไปได้อย่างที่2ทักมะนี่แปลว่าการบังคับตัวเองคือกระทำเนี่ยสำคัญบังคับอย่างที่บอกไปกินร้อนช้อนกูใส่หน้ากากอนามัยอยู่ห่างกู2 เมตรล้างมืออย่างต่างๆแล้วก็ทำความสะอาดบ้านจองหอเฮิรนวัดวาอารามจริงใจในสิ่งที่กระทำแล้วย่อมปอจะต้องบังคับโต๊ะเก่านะถ้าเฮาขี้ข้านโอ้ก็เปิ้นจึงปีนยังโรงพยาบาลเฮาจึงมีใส่ก็ได้แมดเบิดนั่นน่ะละไม่หันดอกอย่าโอ้แต่ดังหลายเฮาบ่ฮู้นะว่าไผปิ้นพองลาเฮาไปสัมผัสกับไผพองอยู่หันอยู่นี่มันมาโดยอากาศกามาโดยแอร์กาพัดลมร้านอาหารเกาะสั่งปิดบ่ปิดสั่งว่าให้ไปสั่งใส่ถุงห่อกลับบ้านแต่ห้ามนั่งกินแม้กระทั่งร้านกาแฟและร้านเสริมสวยร้านตัดผมก็สั่งปิดหมดเลยเนี่ยต่างๆหลายนี่คือการบังคับโต๊ะเก่าถ้าสมมติว่าเฮามีการบังคับโต๊ะเก่าเนี่ยเฮาปีนขึ้นมาแล้วคนอื่นมาใจบริการเฮาหรือว่ามาไก่ชิดเฮาเนี่ยเปิ้นปีนไปโดยเฮาเป็นการสั่งบาปคือโต๊ะเก่าเพราะสั่งบาปคนอื่นหรือเปิ้นนักใจอยู่นะนี่คือการบังคับตัวเองคืออันนี้มันบังคับตัวเฮาโดยอัตโนมัติเลยนะแม่นแล้วคือเฮาออกจากบ้านปุ๊บเฮาต้องฮู้ละต้องเกมอย่างละ1เจลล้างมือหน้ากากนี่หรือว่าไอ้แมสแต่ยอมรับว่าคือบางคนมันก็ใส่แล้วมันอึดอัดมันหายใจลำบากมันแบบชินนะมันแบบชินแต่เฮาก็ต้องบังคับใจเฮาอันนี้คือการป้องกันไงตอนเฮาก็เอี้ยปุ๊บเฮาบัดทำอย่างเปิ้นเอี้ยปุ๊บเนี่ยเฮาก็ต้องโตบดีในโตเฮาจะเป็นแล้วเอามาแพร่คนอื่นตัวการใส่แมสนี่ไม่ใช่ป้องกันโควิดอย่างเดียวใช่ครับป้องกันฝุ่นละอองด้วยนะฝุ่นตัว PM 2.5เนี่ยมันป้องกันหลายๆอย่างครับแม่นแล้วบางทีเฮาเตียวไปเนี่ยคนอื่นเป็นจามการจามนี่มันห้ามไม่ได้เนอะใจแล้วมาจามใส่หน้าเฮาปุ๊บก็เฮามีแมสอย่างน้อยมันก็บรรเทาไปละมันเบาบางลงไปได้เนี่ยเฮาใส่ไว้ดีที่สุดแล้วใจแล้วแต่เฮาหลีกเลี่ยงได้ด้วยการที่ว่าคือประเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ใส่แมสที่ว่าเปิ้นอึดอัดเปิ้นเนี่ยเปิ้นจะมีแบบใหม่เนี่ยเปิ้นจะไอ้ใจไอ้เปิ้นห้องว่าเป็นกระดาษแก้วหรือไอ้พลาสติกไอ้หยังตีแข็งๆเนี่ยเตียเอาแป้งหน้าปกสมุดหนังสือนี่นะเปิ้นเอามาดัดแปลงทำเป็นในเหมือนคล้ายๆหน้ากากหมวกกันน็อกอันนี้ก็ดีนะหมอเพิ่นทำยี่ก็ดีหันโต้เพราะว่ามันอย่างน้อยมันป้องกันเฮาได้อ่ะมันป้องกันให้เฮาได้แล้วหายใจได้ดีตัวแต่ถ้าง่ายๆคือเฮาบ่อยากจะมันลำบากหรือว่าไปสรรหายังก็เอาแมสเนี่ยเหตุผลดีที่สุดติเปิ้นบ่หือติเปิ้นหือใส่แมสใส่หมวกใส่มึกอย่างนั้นน่ะเพราะเปิ้นว่าโกเฮามือเนี่ยไปสัมผัสหูตาปากอย่างต่างๆ
จึงมีแอลกอฮอล์หรือว่าเจลล้างมือหรือมาล้างเพื่อความสะอาด สำคัญที่สุดคือมือ ถูกต้อง เพราะมือเฮานี่มันใจกูอย่าง อย่างเงี้ยตัวเจ้ากำหันไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวออกไปไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์ละ ยังมาหัวกลับมาอย่างไปพอง ครับใจแล้ว เพราะอย่างนั้นอย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นในคนหนักๆหรือบ้านที่มีบ้านหลังใหญ่เนาะมีครอบครัวใหญ่อ่ะครอบครัวใหญ่ก็ซื้อแอลกอฮอล์หรือบัดนี้แอลกอฮอล์ก็หาซื้อยากนะยาทุกอย่างยากหมดแต่ว่าก่อนไผมีแอลกอฮอล์ประจำบ้านอยู่ และน้ำยาอันนี้ทุกปีแนะนำนะอันนี้สูตรของทุกปีเองที่ทำอยู่ก็คือน้ำยาบดปากน้ำยาบดปากกับอันแอลกอฮอล์ที่เปิ้นถวายมานี่นะมันติดในกล่องยาก็เอาแอลกอฮอล์นั่นน่ะมาผสมกับน้ำยาบดปากของเราไอ้คลอรีนหรือว่าไอ้ริเทอรีนเนี่ยอย่างนี้ริเทอรีนเอามาผสมกันแล้วเอามาฉีดฆ่าเชื้อได้นะมันฆ่าเชื้อได้เนี่ยถ้าไปมีบ้านใหญ่เนี่ยมีแล้วก็มีไว้หน้าบ้านให้เข้าให้ออกไปยุบไปกรรมอย่างที่ไหนเขาก็บอกงูคนนั้นมามาเนี่ยอย่างน้อยก็ป้องกันในครอบครัวเขาแหละถูกต้องแม้กระทั่งวันในวัดเองเวลาจะมีกิจกรรมวันพระหรือว่าอย่างต่างๆตอนก็ยังมีเจลหรือว่าแอลกอฮอล์ล้างไม้ล้างมือตำอยู่หน้าประตูคนจะต้องเข้าไปเหมือนคนทำงานในบริษัทหรือว่าโรงงานนะครับจะต้องมีการปั๊มหัวแม่มือมีการตอกบัตรก่อนจะเข้าทาวิตไปทำงานประเดี๋ยวนี้สมัยประเดี๋ยวนี้ทุกพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันก่อนจะเข้าไปทำพิธีทำบุญหรือว่าไปร้านขายไปไหนก็ตามจะต้องกดแอลกอฮอล์เจลล้างมือก่อนนั่นนี่เป็นต้นเนี้ยข้อที่2นี่คือธรรมะเป็นการบังคับโต๊ะเก่าทำเนอะฉันจะต้องมีการป้องกันเนอะจะต้องเอาชนะจิตใจโต๊ะเก่าก็ได้นี่ข้อที่2ต่อมาข้อที่3ก็คือขันติที่เฮาหูจักกันอยู่แล้วโทรไปก็คือความอดทนอดกลั้นอดกลั้นในยามนี้เฮาจะอดทนอดกลั้นจะได้อดทนต่อความสะดวกสบายจากการเกยที่เฮาเคยสัญจรไปนั่งร้านอาหารไปแอวไปเสริมสวยไปดูดนตรีไปดูมวยไปหั่นไปนี่แต่ประเดี๋ยวนี้เฮาจะต้องอดกันละเฮาจะทำตามใจเฮาอย่างเก่าไม่ได้ละเฮาอย่าเห็นแก่ตัวจะต้องเห็นแก่ความสุขส่วนรวมเฮาจะต้องมีการ1ป้องกันพอง2มีการปล่อยทิ้งพองปล่อยทิ้งในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่เฮาเคยทำแล้วมันติดเป็นนิสัยช้อปปิ้งการไปดูหนังก็อย่างจะต้องอดทนอดกันเอาต้องอดทนในที่นี้กับแถมอย่างหนึ่งคือต้องอดทนใดช่วงนี้มันวิกฤตหลายๆอย่างมันกระดังเข้ามาเนาะตึงเศรษฐกิจตึงอะไรอย่างหลายๆอย่างมันสัตว์มาหือขันติหรือหืออดทนใดก็คือความเครียดนี่สระญาติโยมในมือมันไม่จะมีเฮาคนเดียวหลายๆคนเจอภาวะนี้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นจะไปคืออากาศก่อฮ้อนแล้วตัวเฮาจะมาฮ้อนใจเฮาจะมาฮ้อนตัวนี้แล้วมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามควบคุมอดกันเอาพยายามใจขันติใจสติเพราะว่าเปิ้นก็อดได้เฮาก็อดได้ก่อนเฮามาใจอารมณ์แล้วโอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเคสก็เคสแล้วทีนี้ก็มันใจขันติมันขันแตกเลยมันจะเป็นขันแตกไปเนี่ยแล้วก็ความเดือดร้อนก็จะโตยมาเพราะฉะนั้นเฮาต้องมีความอดทนมีขันติความอดทนของเฮาเนี่ยว่าอย่างน้อยนะพยายามฝ่าฟันมันคือทุกตอนเนี่ยมันภาวะเนี่ยมันโดนเหมือนกันหมดมันโดนเหมือนกันหมดไม่ใช่เฮาคนเดียวโดนกันเหมือนกันหมดเฮาต้องฝ่าฟันไปหือใดฝ่าฟันไปหือใดด้วยกันนะพยายามประคองอย่างกูสิ่งกูยามตีเดกูไปว่าเฮาต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นทางการต้องสั่งอย่ามาปุ๊บเฮาก็ต้องปฏิบัติตามและเฮาก็ช่วยเหลือกันว่าอันไหนช่วยได้เฮาก็พยายามช่วยกันไปจะไปเอาไอ้ความคิดโตเก่าว่าโอ้ยอย่างอันอย่างอี้ยังฉันเคยไปอย่างอี้ได้เงินเท่าอี้ฉันไปเคยทำอย่างนี้ได้แต่ประเดียวมันบาดมีรายได้จะเยกอย่างไรอันยังก็บ่มีอันยังก็อดจะเข้าของก็แปลงเนี่ยสถานญาติโยมมันก็เอามาสุมโหมดเนี่ยมันก็จะทำมือเฮาเครียดกลายเป็นขันแตกถูกต้องอันนี้ก็คือธรรมะข้อที่3คือขันติมีความอดทนอดกลั้น
แถมอย่างหนึ่งตอนดังไรใส่แมสปิดปากเนี่ยใส่ผ้าปิดปากประเดี๋ยวนี้เพิ่นตึงยิบกันเราไปซื้อไปขายแล้วพอยมีผ้าแม่บ้านแม่จองฮอเฮิร์นเปิ้นยิบเราเอาผ้ามายิบเจ๊ยางนี่ตัวแดงก่อนยิบนำเดี๋ยวนี้นะตัวแดงก่อนยิบร้านนั้นเราเอาคือสถานพุทธเจ้าวะ เดี๋ยวนี้มีขออนุโมทนาบุญกับวัดหลายวัดที่เพิ่นยิบผ้าแมทถวายคือกับตุเจ้าพระเนรนี่อย่างเอ่ยชื่อเนาะเพิ่นทำความดีเขาก็ต้องชื่อเพิ่นวัดศรีโบบานละปูนเพิ่นยิบผ้าแมทเนี่ยแจกถวายคือกะอันตุพระในคณะสงฆ์โทรทุกจังหวัดอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญก็เปิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ดีๆและก็มีแม่บ้านหลายๆกลุ่มที่เปิ้นทำกันนะเปิ้นยิบเปิ้นสละเวลาในกลุ่มเฟซของตุปีก็มีก็คือเปิ้นยิบนะเปิ้นรวมกลุ่มกันยิบผ้าแมทนี่ยิบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเอาแจกจ่ายหมู่บ้านหมู่กลุ่มหมู่บ้านหลายๆตีหลายๆต่างอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญโดยเป็นความคิดเนี่ยคือเป็นความคิดสร้างสรรค์และก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันปาซังเฮาก็มีเหมือนกันตุปีแดงคณะสงฆ์เฮากำลังโดยประเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้านายอำเภอโดยสั่งการเมื่อหลวงพ่อรองเจ้านายอำเภอแล้วก็คณะสงฆ์ได้มอบหมายให้แก่กลุ่มแม่บ้านหรือว่ากลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีการเอาผ้าจีวรหรือว่าอย่างต่างๆเนี่ยมาเย็บมาตัดปิ้นแมนแล้วก็ถวายคือแก่ภิกษุสามเณรทุกรูปทุกวัดในอำเภอป่าซางแล้วก็ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งอำเภอบ้านหงอันนี้กลุ่มงานสาธารณสุขอำเภอบ้านหงเปิดขอเมตตาผ้าไตรพระเนรทุกวัดในอำเภอบ้านหงและผ้าไตร1ไตรนี่นะเปิดตีจะเอามารวมกันแล้วก็หยิบปิ่นแมสแล้วก็ถวายคณะสงฆ์อำเภอบ้านหงอันนี้ได้ลายปั้นกว่าแล้วเขาทำถวายบุญตัวเนาะอำเภอบ้านหงนี่สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็หลายๆอำเภอหลายๆวัดแล้วก็หลายๆหมู่บ้านก็ทำกันแบบนี้ตัวดีนะมันเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยเปิ้นว่าร่วมด้วยช่วยกันคนไทยไม่ทิ้งกันมีอย่างแบ่งปันกันหรือว่าช่วยเหลือกันให้ช่วยเหลือกันไปเป็นน้ำใจหรอเป็นน้ำใจเพราะว่าอันเนี้ยอย่างตีวาเนี่ยโลโควิดโควิดอย่างนี้นะสถานญาติโยมบอยากจะหู้จักจื่อมันหรอกไปเปรียบจะเป็นตั้งธรรมก็เหมือนบุญกบาปเหมือนบุญกบาปอย่างไรก็เพราะว่าเฮาพอบาหันโตแต่มันมีจริงเนี่ยมันจะไปเข่าไผออกไผอย่างไรเฮาบาหันโตมันดุแต่มีแน่ๆก็คือตายไปหลายรายแล้วถูกต้องนี่แหละเหมือนบุญกบาปมันกับสถานญาติโยมไผทำบาปอย่างไรมันบาหันโตหรอกบุญอย่างไรโตอย่างไรบาปโตอย่างไรบางคนก็จะอย่างอี้บ่เจอแต่เนี่ยอย่าไปลบหลู่เฮาบาหันโตแต่มันมีจริงเนี่ยสถานญาติโยมมาอันนี้ติจามนี่เจ้าโควิดนะกำลังภาวะอยู่เหมือนกันจามนี่เจ้าโควิดนี่จามเป็นอาการปกติเนิ่มเดี๋ยวนี้นะอันนี้ก็คือข้อที่3ก็คือคันติแล้วมาถึงข้อที่4จาคะนี่ไปเมื่อกี้นี่จาคะหมายถึงการยอมสละเช่นสละเวลาส่วนตนเฮามายิบผ้าแมสจอยกันเป็นหมู่เป็นก่อนเอาไปหือเปิ้นสละทรัพย์สิ่งของเล็กๆน้อยๆสละผ้าเศษของเฮาเนี่ยเอาไปยิบเอาไปตัดไปหั่นไปนี่ถวายพระเนรหรือว่าไปแจกไปจ่ายสละอันเนี้ยคือเฮาได้บุญโดยแล้วก็เฮาสร้างจิตใต้สำนึกคือคนเฮาตัวว่าการแบ่งปันเนี่ยมันดีมันเป็นสิ่งที่เฮาจะต้องปฏิบัติเฮาจะต้องทำท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้คือกับท่านทั้งหลายได้เกิดแล้วก็ได้วิเคราะห์กันว่ามันปีนไปตามอีเนอปีนไปตามจะได้ข้อนี้4ข้อแถมมาข้อสุดท้ายดูไปแดงแถมข้อสุดท้ายนี่ยำจบแต่นายยำ9 โมงจะพูด10 โมงให้จบโมงกึ่งกันนะมาปะกันนี่นะแถมมันข้อคือสามัคคีธรรมงานนี้นะเหตุการณ์นี้วิกฤตของประเทศไทยนี่เฮาหันความหักความโฮมใหม่โฮมมือความสามัคคีกันในประเทศเฮาแม้กระทั่งว่าในคณะสงฆ์ในหมู่บ้านเนาะในตำบลอำเภอจังหวัดทุกภาคส่วนเปิ้นแสดงออกถึงความสามัคคีคือกันในกันจอยกันทำงาน
จอยการประคับประคองบ้าหืออะไรอย่างต่างๆ มันล่มไปมากกว่านี้อย่างหมอพยาบาลนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่เสียสละอย่างแท้จริงนะไม่ว่าจะเป็นอสมเป็นหมอเป็นพยาบาลที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยทำงานหนักขนาดนะว่าบุคคลประเภทเนี่ยอาชีพนี้ช่วงวิกฤตเนี่ยทำงานหนักยังก็หมอเจ็บป่วยก็หมอเป็นโควิดก็หมอแต่ถ้าตั้งวิทย์ก็เปิงหมอได้เหมือนกันนะครับเนี่ยสถาญาติโยมคนเฮายังตีได้บอกไปว่าคนเฮาต้องมีกำลังใจเพิ่นทุกหน่วยงานที่เพิ่นรับผิดชอบเนี่ยเขาวินาทีเนี่ยอย่างที่ว่าคือเฮาบ่ต้องไปด่าไปบ่นไปว่าไผหรอกเฮาช่วยเหลือตัวเก่าแล้วก็ช่วยเหลือคนรอบข้างต่างคนต่างช่วยกันก่อนเฮาไปเมาด่าคนนั้นว่าคนนี้อย่ามารับผิดชอบหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้คือกูคนเปิ้นมีความรับผิดชอบกันคือกูคนเปิ้นก็แล้วก็พยายามเฝ้าพอแล้วก็ประเมินอยู่แล้วบางคนอย่างหมออย่างศาสตราจารย์หรือว่าต่างๆนานาคนก็พยายามคิดคนต่างๆออกมาวิธีมาเอามาต่างกันแต่ว่ามันเกินกำลังเดี๋ยวเปิ้นก็พยายามกันนะไม่ใช่ว่าเปิ้นจะนิ่งอยู่เฉยเพราะฉะนั้นเราต้องรออย่างถึงว่าเนี่ยเราต้องมีความอดทนรอเปิ้นรอการที่ว่าเปิ้นต้องมีวิธีการอยู่แล้วล่ะที่จะปราบอย่างใดจะแก้อย่างใดได้เพราะว่ามันจะมีการแค่โลกในช่วงนี้ตอนอันแต่มันยังตีผ่านมาเปิ้นก็ผ่านมาได้แล้วและอันเนี้ยมันใหม่อยู่มันอาจจะยังคิดค้นยังกำลังทำอย่างอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจเขาก็ต้องทำใจต้องอดเอาอดเอาอย่างน้อยเนี่ยมันมีไปอยู่นิ่งเฉยอยู่แล้วถูกต้องครับคือเปิ้นก็ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานเปิ้นกำลังกระตือรือร้นกำลังทำกันต่างๆนานาปลายบ่ป้อเนี่ยของที่กำลังมาเนี่ยโควิดบัดเดียวเนี่ยที่มาเนี่ยเปิ้นยังแก้บ่ได้เจอกำลังคิดค้นอยู่อ้าวบัดเดียวนี้ประเทศจีนมาอีกแล้วคือสายพันธุ์ใหม่ก็คือมันโควิดอันเดิมเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปบัดเดียวนี้เมืองจีนตายไปเป็น100-200 คนแล้วคือสายพันธุ์ใหม่อันนี้แข็งแล้วก็คือแห้งกว่าสายพันธุ์เก่าเนี่ยมันแปรพันธุ์มันกลายพันธุ์แบบแล้วอย่างมันก็อิดกับคนที่เป็นช่วยกันก่อนเขาว่าช่วยกันที่จะมารอแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาช่วยนี่มันก็ลำบากนะเพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละคณะหรือว่าแต่ละหน่วยงานเปิ้นมีวิธีการทำของเปิ้นวิธีการนั้นขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2สู่ขั้นตอนที่3 4 5สเต็ปไปเปิ้นมีสเต็ปของเปิ้นน่ะคือว่าเขาจะไปรอโอ้ยก็ยังบ่ยังอันยังนี่มันได้ดังใจมันเป็นไปบ่ได้ก็จะมีขั้นตอนเหมือนเฮาขึ้นใดนะไปเป็นขั้นตอนไปเพราะฉะนั้นเฮาต้องใจอารมณ์แบบใจเย็นๆใจสติใจความอดทนของเฮาสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเฮาอยู่วิกฤตเหมือนกันหมดอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้เหมือนกันหมดเฮาบ่สามารถจะไปด่าไปว่าคนนั้นคนนี้ได้เพียงแต่เฮาสามารถที่จะให้กำลังใจแนะนำวิธีป้องกันเบื้องต้นหรือเฮาไปรักษาดูแลร่างกายที่โรงหมอโรงพยาบาลอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เฮาควรที่จะกระทำเป็นอย่างมากไปบ่ปอกดังหลายสิ่งที่เฮาจะกระทำในสถานการณ์แบบนี้เฮาควรที่จะความสามัคคีให้มันเกิดขึ้นถ้าดังไรเปิ้ลบอกว่าเฮาจะหันน้ำใจคนก็ยามจนยามเจ็บและก็ยามตายจาก3 จอ 3 ยอนี่ยามจนยามเจ็บยามจากยามจนตุกขัดสนอะไรอย่างต่างๆบริหารการเงินการบับเป้งปอไผหยิบยืนมือเข้ามาจอยเลอเฮาพองไผเสนอแนะคือกำลังใจเฮาได้ดีอันนี้ยามจนยามเจ็บไข้ได้ป่วยเมอร์ฮิลาเป็นโควิดตามวิทย์อะไรอย่างต่างๆไผติหือกำลังใจไปแอวหาไปเยี่ยมหาห้องยุกห้องหมอห้องยาแต่ปัจจุบันนี้ถ้าไผเมยหรือว่าปิ้นกลุ่มเสี่ยงโควิดนี่เปิดบ้าหือไปเยี่ยมนะเดี๋ยวจะปิ้นต่อกันไปเห็นเพราะได้จะต้องกักตัว14 วันยามตายจากเหมือนกันเฮาตายไปแล้วญาติพี่น้องเฮาตายเนี่ยตอนทั้งหลายเฮาพอว่าไผมาโฮมงานศพของไผแสดงนำใจหอมผ่าหอมสัง
มาลมปิ้นเจ้าภาพมากินมาตานมาลมงานก็ดีปิ้นกำลังใจของลูกเต่าเหล่าหลานหรือว่าญาติพี่น้องอันเนี้ยสำคัญที่สุดในสถานการณ์บัดเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนั่นหลายสิ่งที่เฮาบัดลืมที่สุดก็คือน้ำใจและก็ความสามัคคีหนึ่งน้ำใจจะต้องมีน้ำใจคือแก่กันและกันยิบยืนเฟ้อเพอแพรแต่ว่าใจว่ายืนหือเปิ้นไปหมดเลยเฮามีอย่างสักอย่างอีกก็ปีนไปไม่ได้เพราะเมื่อเดี๋ยวนี้ปัจจัยว่าแต่ก่อนเปิ้นใจจือว่ายุคข้าวยากหมากแพงแต่เดี๋ยวนี้ใจไม่ได้เมื่อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นคำว่ายุคข้าวหายากหน้ากากแพงข้าวหายากหน้ากากแสนแพงเนี่ยตันดังหลายก็ขอฝากกับตันดังหลายตมาภาพตึงมดตูเจ้าพระนายอยู่ประเดี๋ยวนี้ใจว่าจะบ่มีความกังวลบ่มีความวิตกโกหันคือโกเหมือนกันนะก็โกเหมือนกันแต่ว่าก็ยังมีการบริหารหือได้อยู่ว่าในคณะที่เฮาอยู่วัดเฮาจะต้องป้องกันจะได้ล่างหันล่างนี่คัดหันเปลี่ยนนี่ป้องกันอะไรอย่างจะได้ต่างๆนานาตมาพาขอบอกเพื่อแจ้งแต่ที่มีญาติโยมมาทักทงว่าตึงคืนอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนมาทักทงในเฟซว่าย่ำปิดหน้ากากเวลาอู่กันน้ำลายจะกระเด็นใส่ อันนี้ขอออกตัวว่าเวลาถ่ายใส่หน้ากากปิดอย่างก็ท้องโยงกับท้องกับหู้โลงนั่นก่อนเนี่ยเวลาเขาปิดปากตานางร้ายจะฟังหู้เลยก็เลยขออนุญาตในการเปิดแต่ว่าก็อยู่ห่างกันนะอยู่ห่างกันแล้วก็พอดีก่อนที่เข้ารายการเนี่ยตุปีก็ได้เอาแอลกอฮอล์ฉีดหมดแล้วเดี๋ยวพอจบรายการปุ๊บก็จะเอาแอลกอฮอล์มาฉีดไม่เรียบร้อยตัวแดงจะอยู่ก็จะเอาแอลกอฮอล์ฉีดเข้าปากปุ๊บเจ้าโกนเนี่ยต่างหลายเนอะประเด็นนี้ต้องใช้คำว่าสวมหน้ากากกินร้อนช้อนกูต่างคนต่างอยู่ประเดี๋ยวนี้นะมีหลายเฟซเหมือนกันเนี่ยเตรียมเนี่ยเป็นคอมเมนต์มาเนาะเป็นว่าดูแลสุขภาพตัวเนอร์ตัวปีทั้ง2 ลูก 2 ตนมีกับคนเป็นห่วงก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ยินดีตัวที่อุตส่าห์เป็นห่วงแต่เป็นยังก็ต่างคนต่างเขาก็เป็นห่วงสถาญาติโยมเหมือนกันเขาก็พยายามถึงได้เอาเรื่องราวหมู่นี้มาบอกว่าช่วยกันช่วยเหลือกันเนอะแล้วก็ดูแลตัวเก่ากันตัวครับอันนี้ก็คือความปรารถนาดีจากตุเจ้าตุปี2ตูน2 องค์เอาละญาติโยมสาธุชนต่างหลายยังเจ้าพระเนรมาขอคือตุเจ้าพระเนรจะไปเปลี่ยนโควิดเนอะขอตุเจ้าตึงตุปีตุ2 ทุนจะอั้นจะอีกก็อูมาได้มาให้กำลังใจกันอย่างเสาร์ที่แล้วนี่เปิ้นโทรมาว่าตุปีเจ้าเปิดฟังกำลังมาปะตุปีเนี่ยวันตุปีจัดที่นี่ประจำการจัดอย่างใดอย่างนะก็มาถามว่าก็จัดมาหลายเสาร์แล้วเนาะจัดมาหลายเสาร์แล้วเปิ้นว่าเปิ้นฟังเปิ้นเยอะบอกใครฮู้ก็เปิดเนาะเวลากูวันเสาร์8 โมงปุ๊บหลังเขาลบธงชาติก็มาพบปะกับตูเจ้ายอง2 ตนเป็นกูทองกันอยู่นี่มาก็พบปะกันกูวันเสาร์เนอะสถาญาติโยมตั้งแต่เวลา8 โมงเป็นต้นไปตอนนี้ก็สถาญาติโยมใครมาอู่มาหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิดที่หนักเลยนี่หรือมีข้อมูลหนักเลยนี่จะแนะนำก็ได้เอามาอู่มามาตักมาตายกันหรือว่าที่บ้านเป็นอย่างไรสงสัยไปอย่างใดก็เอาจะนำอย่างใดนี่ก็มาปรึกษามาอู่กันได้นะก็โทรกันเข้ามาได้ตีเบอร์โทรศัพท์0826112245โทรมาอู่มากันได้เนอะสถาญาติโยมมียังก็ตักตายปลาไฟตักตายอู่จากันได้0826112245ตัวปี2 ตุนนี่ก็จะได้อู่จาแล้วก็อยู่เป็นกูเป็นกิมเป็นกำลังใจให้แก่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตังวันตกวันออกหอกไต่ห้นเนออยู่เจียงใหม่ละปนป่าซางแปนานพะเยาได้ยินได้ฟังก็สามารถโทรมาได้เรื่องมาให้กำลังใจก็ได้ใช่แล้วเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้เขาจะต้องสิ่งที่ต้องการมากที่สุดมาไปกว่าปิ้นปัจจัยมาไปกว่าเข่าอาหารการกินก็คือกำลังใจกำลังใจนี่สำคัญที่สุดตอนนั้นจะเจ็บจะตายจะปิ้นจะยิ้นจะฮ้อนมันอยู่ที่กำลังใจครับตัวพีเค
เนี่ยจะแนะนำอย่างหนึ่ง ครับ คือไอหาเฮายังหู้โตหรือว่าเฮายังไม่ใช่ว่าเฮาโกหรือตื่นตรงเกินไปเฮากินของไอเป็นสมุนไพรบ้านเฮาตีเป็นของขมๆเนี่ยเฮากินไว้มันก็ดีนะมันเป็นภูมิต้านทานดูเป็นภูมิต้านทานที่เอาไว้มือเฮาเนี่ยสามารถที่จะเอามากินแล้วก็เป็นเกราะป้องกันนะสดาญาติโยมยังตะวานี่ตุกีนี่ อันปลากันนั้นโยมน้อยแล้วก็ตุเจ้ากันเนนปลากันไปอันเก็บเอาอันตุปีเคหุ่จักอ่ะมะละขี้นกหุ่จักอ่ะบะหอยน้อยนั่นนะครับหอยน้อยเนี่ยเก็บเวลาเดียวทำพึ่งจะเอามาแกงตอนเพลนี่แหละจะมาเล่นกันตอนเพลนี่อันนี้ตึมหมักเลยนิมนต์กินตามสบายมาแกงลำเนอะใส่ห้าเห็นหน่อยนะมาแกงเนี่ยคือกินของขมของยังเข้าไปมันก็เป็นภูมิต้านทานเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะสถานญาติโยมหวานปินลมขมปินยาใจพยายามกินของขมๆไว้แล้วก็บางมีหมอบางคนเพิ่นแชร์มาเพิ่นว่าบอระเพ็ดก็ดีกินเป็นบอระเพ็ดถ้าเขากินยังขมไม่ได้ยังเขากินเป็นแคปซูลนี่นะเป็นไอ้บอระเพ็ดหรือของก็ยังที่เป็นสมุนไพรบ้านเฮาขมๆเนี่ยเขากินป้องกันเป็นภูมิต้านทานไว้เพราะอย่างน้อยมันป้องกันได้หลายอย่างดูไม่ใช่โควิดอย่างเดียวดูมันป้องกันหลายอย่างไปเป็นในเบาหวานหรือเป็นอะไรอย่างกูสิ่งกูอย่างเนี่ยกินพวกเนี่ยมันดีดูความดันแล้วก็อย่างต่างๆนานาเนี่ยเป็นวิจัยมาแล้วนะสมุนไพรบ้านเฮาก็มีโซนมีโซนที่ว่าสามารถที่เอามากินเป็นภูมิคุ้มกันหรือป้องกันได้ครับอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆญาติโยมสถานสาธุชนใดมีการเอาไปใจในชีวิตประจำวันใดเขาเอาเรื่องไก่โตเนี่ยเอาเรื่องไก่โตมาอู่กันเขาเอาเรื่องไก่โตเรื่องธรรมะอันนั้นอันนี้ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานเอาเพราะตอนเนี้ยเขาตอนนี้เนี่ยเขาจะไปกินอะไรอย่างเขาก็ต้องลำบากเราจะไปยุบไปกำไปกินของอะไรอย่างต่างๆนานาเนี่ยมันประเดี๋ยวมันยิบประเดี๋ยวมันยุบมันยิบได้บาเต็มมือมันบาเต็มมือคล้ายๆว่ากากาโกโก้กากาโกโก้เพราะฉะนั้นแหละพักไม่ใส่คือบานเขาที่อยู่ยิมโฮเนี่ยรู้ว่ากินได้นะหรืออยู่กลางตรงกลางหน้านะแต่กลางตรงกลางหน้านี่ยังไว้ใจไม่ได้นะเป็นยาปนเอาโฮสเอาไม่คนนะแต่ว่าเอาโฮกินได้นี่นะรู้ว่ากินได้เนี่ยสถานญาติโยมนี่ยังก็เก็บพักสมัยใส่คือเป็นสมุนไพรเหมือนกันเก็บมาแกงมากินมันป้นไปกับกามันก็ยังดีแต่ว่าทำมีพักมีไม้สมัยเดี๋ยวนี้เป็นหุงปลูกกันละมีกำลำใหญ่มีมองตอนนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าสะดวกสบายตอนนั้นก็มีมือถือก็เดลิเวอรี่เดี๋ยวร้านอาหารทุกร้านเปิดมีจัดส่งบริการจัดส่งหน้าบ้านหน้าวัดหน้าจอเฮิร์นน้ำแก้วเดียวก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวเปิ้ลก็จะเอามาส่งโทรสั่งเปิ้ลเดินมาส่งแต่ละร้านจีเป็นว่าฟู้ดแพนด้าหรือว่าตูแดงเป็นเท่าเป็นพูดเริงเลยในคนเท่าใจกำลังจะถามว่าแต่การสปอนเซอร์มันโฆษณาแบบอันนี้แต่ว่าก็สั่งมาเหมือนกันเราเขาว่าเขาจะออกไปการไปจะออกไปล้านเขาก็กลัวจะไปนั่งกินอย่างก่อนก๋อมใดเพราะเปิ้ลหือนั่งกินแล้วอ่ะเปิ้ลหือนั่งกินก็ห่อจำปีนต้องห่อมาแต่จะหือดีที่สุดสมัยบัดเดียววิกฤตบัดเดียวจะต้องประหยัดเนาะประหยัดก็พักส่วนครัวร้อยกินได้กินพักกินไม่กินมาม่าปลากระป๋องขาไข่มันแปลงก็ต้องกินอะไข่อะขาใจเฮงไก่บานเฮามันไข่ออกมากับหน่วย2 หน่วยก็ได้นี่ก็นี่แหละมีอย่างที่ยิบช่วยได้หรือว่าที่ยิบช่วยที่เอามากินมาจ่ายในชีวิตประจำวันได้เนี่ยเขาก็ประหยัดกันประหยัดมันจะได้ประหยัดเขาโดยแล้วก็เรื่องเงินทองตอนนี้มันยิ่งหาลำบากแล้วก็ยิ่งมีคลิปอย่างอี้เนี่ยใครมีเงินจะไปจ่ายมันสุรุ่ยสุร่ายคือเก็บหอมรอมริดเอาไว้ใจเอาตีจำเป็นเนาะเพราะว่าเขายังบอกฮู้ว่าตั้งหน้ามันอาจจะดีขึ้นหรืออาจจะบ่ดีอาจจะยังได้อย่างหนึ่งเพราะเหตุการณ์ตั้งหน้าเขาบอกฮู้มันมีอย่างเต่งแต่งแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเนี่ยคือมีตั้งเนี่ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เอาไว้ใจที่มันจำเป็นก็พออันไหนที่มันสามารถที่จะเก็บได้เอาเก็บมากินมาแกงยังบรรนุนหน้าวันนี่เต็มนี่ไผมีก็มาเอาเนี่ยสบายไอ้เบิร์ดก็เฮกันมาโลเลยละกะเนี่ยเป็นพักไม่ใส่คือตีบ้านตามเจ้าเฮามีอย่างก็เก็บเอามากินมาแกงกันมันเมินก็ไปซื้อมากินก็ยังดีมันประหยัดไปตัวแม่นแต่ขอความหันใจตัวเจ้าพระเนนในวัดตัวเนอะ
ผมใจว่าโอ้ก็จะอยู่ในวันก็จะมีมาม่าปลาเลิกก่อนหน้าพอจะปิ้นสินมาม่าเนี่ยมาม่าเจ้ามาม่าปลากระป๋องเพนมาม่าปลากระป๋องมาม่าปลากระป๋องอยู่หันอ่ะนี่ตัวพีเคเดียวดาวนั้นคือสนองนะเขาบอกไปเก็บพักเก็บใหม่เดี๋ยวไปเก็บพักเก็บใหม่มาแข่งมาผสมกันเอามามงน้อยกับป้อนเด้อเนี่ยญาติโยมพี่น้องสถานเดี๋ยวนี้ดักปิ่งยิงวอย0826112245นะจ๊ะญาติโยม0826112245หรือว่าพี่น้องสถานไข่โทรมาโกโควิดมาเข้ามาตั้งสายโทรศัพท์กะมานักโควิดออนไลน์ก็ญาติโยมเนาะก็โทรมาอู่มาเลยมาตายกันฟังไว้ตอนนี้แม่ฟังอยู่บ้านนี่เนออีพ่อฟังอยู่ที่หันเนอคือกำลังใจเนอหรือว่ามาเราเริงตีบ้านเป็นประเดียวที่บ้านเป็นอย่างไรตั้งบ้านเป็นอย่างไรโควิดเข้าหรือยังยังต่างๆนานาก็มาอู่มากันพออย่างน้อยเขาก็จะได้คือกำลังใจซึ่งกันและกันมันจะบักเครดก็เขาไปเก็บก็อยู่คนเดียวเนี่ยมันก็จะทำเหมือนเขาเครดเขาเนี่ยก็เขาได้มาอู่มาได้ระบายหน่อยได้มากนี่มันก็ยังดีได้ผ่อนคลายไปเพราะว่าบางคนเปิ้นบอกว่าโอ้มือออกไปไหนปิดบ้านปิดจองปิดประตูปิดหน้าต่างหมดก๊อกตัวเก่าอยู่ในบ้านมาไปไหนไปหายาต้นนั้นอีต้นนั้นปูต้นนั้นปูต้นนั้นอะไรก็เกินไปนะจะไปขาดตัวเก่าตั้งอ้อมจะต้องมัชชิมาปฏิปทาพระพุทธองค์บนบอกคือเตวตังสายกลางอย่าไปหย่อนยานเกินไปในขณะเดียวกันท่านอย่าตึงมาเกินไปเข่งเกินไปตึงลำไปก่อนนี้ให้หมดหักสายกันนะหักสายไผ่เลยเนี่ยมาแล้วเจริญปอนอ๋อยมปี้ฟังจากทางใดเอ่ยอ๋อดอยสะเก็ดดอยสะกอยเนาะสัญญาณฟังจากวิทยุหรือว่าฟังจากไลฟ์สดหรือว่าจะได้อ๋อสัญญาณชัดแจ๋วเนาะอ้าวสาธุเป็นกำลังใจโยมเหมือนกันเนอะขอให้พ้นจากโควิดเนอะอย่าเจ็บอย่าจนสาธุบุญรักษาเนอะเจริญปอนดูแลสุขภาพตัวนะอันนี้จะดอยสะเก็ดเชียงใหม่เนี่ยอย่างน้อยก็มีกำลังอกกำลังใจคือกันและกันมาสื่อสารกันได้มาอู่มากันได้หู้จักกันแม่นแล้วแถมหน่อยเนี่ยเขาอาจจะไปตังปูนตังดอยสะเก็ดก็ได้จะได้แวะเวียนไปไปใจหาอันนี้แฮมหน่อยคุณนะประเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปไหนประเดี๋ยวต้องไปไหนไปติ๊กขนาดมาบงลอยเขายังโก้ติดรถติดถนนคนตั้งเนื้อดังๆหลายเฮามีอย่างก่อสามารถแบ่งปันจ่วยเหลือกันได้อย่างที่บอกไปคนไทยเฮานี่อย่างหนึ่งที่หันได้ใจก็คือน้ำใจเนาะน้ำใจนี่เป็นสิ่งที่งดงามนะน้ำบ่อน้ำคลองมันเป็นรองน้ำใจน้ำไหนบ่อไหนบึงไหนปิงวังยมนั่นมันสู่น้ำใจก็ดื่มได้คนเฮานะก่อนแรกน้ำใจเนี่ย มันก็เหมือนนกอ่ะเหมือนต้นไม้แห้งๆมันถึงมีนกไหนไปเกาะไปจับดูครับมีกากิ่งมีกาการมีใบเลยมันก็เหมือนคนก่อนไล่น้ำใจมันก็มีความคือมีไผครบค่าสมาคมมีอย่างนี้โดยเพราะว่าคนเฮาก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะโอ้ยมันจุ่มมันเย็นมันโมนมันงานไปทางใดเนี่ยเพิ่นก็เอิ่นก็ตักเพิ่นก็เอิ่นก็หาเนี่ยคนเฮาก็ขาดน้ำใจขาดกำลังใจคือกันและกันขาดน้ำใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันตึงอยู่เป็นผู้เป็นคนมันยังอยู่กันเมื่อโมนครับโมนอย่างนั้นก็คือต่างคนต่างแรงน้ำใจอย่างหันหน้าไปกับเด็กปากใส่บิ๊กปากเขาใส่มุ้ยปากเขาใส่เนี่ยเนี่ยมันต่างๆนั่นนะมันก็เลยกลายเป็นว่าพอหน้ากันมันก็ถึงโมนงั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเฮาก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันมีอย่างแบ่งปันเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่แหละคนมีน้ำใจคนมีน้ำใจเนี่ยมันก็เฮาก็จะมีเปิ้นฝูงมีคนหักมีคนที่เคารพนับถือเขาได้ลองเฮามีน้ำใจอย่างว่าตอนเนี้ยยังเปิ้นกำลังเดือดร้อนกันแต่โต๊ะเก่ามีพ่อมดกูอย่างแต่เฉยจะไปก็ไปย่อเย้ยเปิ้นแหมเนี่ยเปิ้นเฮาคนมีน้ำใจคนแรงน้ำใจครับและโต๊ะเก่าคิดว่าโต๊ะเก่าจะอยู่อย่างอันตลอดกะคนเฮามันแน่นอนมันมีอย่างเที่ยงแท้แน่นอนอย่างที่ว่าก็คือ
มันมาแน่นอนต่อไปเขาอาจจะดีหรือเก่าดีหรือเปินและต่อไปเขาอาจจะ ด้อยกว่าเราเนี่ยมันมีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วคนเราก็มีน้ำใจมีความมีน้ำใจเมตตาซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่ว่าทำเมื่อคนเนี่ยได้รู้จักเฮาได้ฮักเฮาได้ศรัทธาในความเป็นมีน้ำใจของเฮาถูกต้องครับพี่น้องศรัทธาญาติโยมสาธุชนในระหว่างการรอพี่น้องศรัทธาจะโทรมาหรือว่าจะอุกกันไปเลยก่อนเนาะพี่น้องศรัทธาก่อภัยมียังกงจากกันไหนจะทนเบอร์แฮมกามเนอร์ตูปีเคกับตูปีแดง2ตุนจะคอยเป็นกำลังใจหับสายหนังใหม่0826112245ญาติโยมสาธุชนต่างหลายในทางคณะสงฆ์เองก็บ้าใจว่านิ่งนอนหนามจะว่ายินอกยินใจยุหันก็มีการประท้องว่าจวยกันสวดเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรติเปิลสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยได้ประทานบรโอกาสมาหือคณะสงฆ์ตลอดจนถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการต่างหลายในฝ่ายปกครองได้มีการบอกหมายอย่างน้อยเนี่ยพี่น้องศรัทธาญาติโยมหรือว่าคณะสงฆ์ก็เวลามาสูตรด้วยกันแต่ว่าต้องนั่งห่างกัน1 เมตรหรือ2 เมตรขึ้นไปมีการป้องกันเวลาจะสูตรมนต์ด้วยกันแต่ก็ใจบทเนี้ยมาปิ่นการสวดเปิดตีขจัดปัดเป่ายังภัยพิบัติต่างหลายเจ้าอูถึงบทรัตนสูตรดูบีแดงบทรัตนสูตรนั่นสมัยพุทธกาลเนี่ยสมัยแต่ก่อนนั้นเมืองเปิ้นห้องว่าเมืองภัยชาลีเกิดภัยพิบัติเวสาลีกรุงเวสาลีน่ะเกิดเพศภัยภัยพิบัติโรคหาโรคภัยไข้เจ็บมากินมาคุยมาสามารถจะแก่มาสามารถจะมีอย่างมาได้พระองค์ก็เลยเอาบทเนี่ยมาสูตรกันเลยจู่ต่อไปว่าสูตรแก่อายังจะได้เนาะมีความสำคัญปิ้นจะได้เดี๋ยวมาอู่กันเราเจริญปอนสวัสดีค่ะนมัสการเจ้าแม่ฟังจากนายเอ้ยอ๋อทาไหนทามอย่างฮะอ๋อทากูแก้วเนาะทากูแก้วตู้เจ้าบอลไหมก็แม่ละแม่ฟังจากวิทยุเนาะสัญญาณชัดเจนนะแม่เนาะแม่ขอให้มันหายไปเนอะคือมันไก่น้ำทาไหลตายไปตัวน้ำทาพุ่นเนอะแม่ละก็เจ้าโม่เดียวกันนะต้นหลวงอ่ะเป็นต้นหลวงพร้อมกันได้ก้าเนาะดีละแม่อยู่ดีมีซุกเนอร์บนทักษาจะไปเจ็บจะไปจนเนอร์สาธุเจริญปอนมาจากทากูแก้วเฮาวกมาตีเจ้าอู่ลาวเจ้าอู่ยองลืมไปเฮาวกมาตีเริงของบทรัตนสูตรเมืองเวสาลีน่ะท่านศรัทธาญาติโยมอยู่ปีแดงเกิดเพศภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บสัตว์คนล่มตายสัตว์เล่งอย่างล่มตายไปพระพุทธองค์ก็เสด็จมาป๊อบเปิ้นเกาะนางภาวนาแล้วเอาบทเนี่ยรัตนสูตรเนี่ยพร้อมกับประพรมนามพระพุทธมนต์โดยตัวพระองค์เองพอสวดจบกับประพรมป๊อบทันทีทันใดนั้นเนี่ยโลกนั้นก็หายไปโรคภัยไข้เจ็บหายไปอยู่ดีมีสุขลำงับกับหายไปโดยทันทีทันใดก็โดยน้ำพุทธมนต์แล้วก็โดยบทรัตนสูตรนั่นเองพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย3 อย่างตีจะทำหือสิ่งที่มันปิ้นเพศภัยไข้เจ็บโรคร้ายแรงแบบเดี๋ยวนี้แม่ว่ามันบาหายไปเลยโดยบัดเดี๋ยวนี้แต่ก็หนึ่งในนั้นก็เอาบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นหอยก็ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ป้องกันโตเฮาไว้ก่อนเฮามันโสดนะหนึ่งนั้นจะมีการขจัดปัดเป่ายังพูดผีปีศาจที่จะมาทำลายตั้งหลาย 2. ขจัดปัดเป่ายังโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยพิบัติที่มัน
แห้งก็ตามที่มันแห้งก็ตามเนี่ยในอย่างที่สามขจัดปัดเป่ายังอันตรายตีคนสัตว์อะไรอย่างต่างๆจะมาสู่สิ่งสู่เฮาคือวันเกิดสิ่งที่บดิบดีให้นั้นแล้วก็ฝากไว้ครับพี่น้องศรัทธาญาติโยมบทรัตนสูตรนั้นพี่น้องศรัทธาบางคนอาจจะบ่เคยได้ยินแต่ว่าเซิร์ชใน Google ว่าอาจารย์เพิ่นก็เคยสวดมนต์กันมาละมันอยู่ในบทยันกินจีปิตังอิทาวมงคลรางวัลนั่นนะแต่มันจะมีบทพิเศษอยู่ในบทหันปินบทติ่มเลยปินบทติ่มไปเลยเนี่ยก็ลองสวดกันพอแล้วก็ฝากครับ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนใดในตระหนักแล้วก็ได้นำไปหือครอบครัวเฮาเนี่ยได้สูตรกันได้ว่าได้ทองกันตัวถ้าเป็นไปได้ในสระญาติโยมก็นึกบ่ออกบอกบ่ถูกเนาะก็นึกบ่ออกนี่ก็คือสระญาติโยมไผอยู่ไกลวัดหรือฮู้จักตุเจ้าพระเนรรูปใดตนใดเนี่ยเราไปสอบถามเพิ่นแล้วก็ขอหนังสือสวดมนต์เพิ่นมาขอหนังสือสวดมนต์เพิ่นมาเสร็จแล้วก็เฮาก็เอามาปาครอบครัวเฮาสวดในบ้านก็ได้ต่อหน้าพระเจ้าหิ้งพระของเฮานี่แล้วนางสวดในบ้านนั่นก็ได้ครับต่างคนต่างสวดเนี่ยมันได้ถึงอานิสงส์แล้วก็ได้สามารถที่ว่าจะคือเฮาป้นไอ้ภัยพิบัติต่างๆในบทเนี่ยมาพอในรัตนสูตรเนี่ยมันจะมีบทต่างๆเป็นง่ายๆคือมีคาถาบทต่างๆเนี่ยที่พระสมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นได้เคยเอาได้โสดแล้วก็ไล่โลกหาไปไล่โลกหาไปใดเนี่ยเฮาบัดเดียวนี้คณะสงฆ์เพิ่นรณรงค์กันคือช่วยกันโสดเพื่อจะได้ช่วยเหลืออย่างน้อยเนี่ยจะได้ช่วยเหลือหรือว่าเป็นตียึดเหนี่ยวของศรัทธาญาติโยมใดตีจิตใจของศรัทธาญาติโยมใดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าว่ามีโอกาสเนี่ยอยู่บ้านว่างๆหรือว่าไผที่ว่าอยู่ในกลุ่มเซงหรือว่าอยู่ว่างๆบ่ฮู้จะไปไหนแก่เหงาก็สามารถที่เอามาโสดได้เพราะว่าเดี๋ยวตึงไปไหนกันแล้วตึงไปไหน แต่ว่าไผมีโทรศัพท์นี่ก็โหลดในโทรศัพท์ก็กดเข้าไปได้นะแล้วก็เอามาโสดที่บ้านก็ได้โสดคนเดียวก็ได้มันจำเป็นต้องมาโสดรวมกันในวัดก็ได้แต่ในวัดเนี่ยตุเจ้าพระเนรพวกก็จะโสดกันแต่ถ้าว่าพระอยู่ไกลวัดก็ใครมาโสดก็มาได้แต่อย่างว่าก็คือป้องกันตัวป้องกันก็คือนั่งห่างกันแล้วก็ใส่แมสมาตัวเนี่ยศรัทธาญาติโยมแต่ไผสะดวกตั้งใดสะดวกบ้านก็โสดที่บ้านได้เป็นสิริมงคลกับบ้านตัวถูกต้องครับแฮมบอสหนึ่งที่จะแนะนำคือกับพี่น้องศรัทธาตีบอสตังกลางๆน่ะตังใต้ๆมันจะขึ้นว่าเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงนั่นน่ะอันนี้มันท่องว่าบทกรณียเมตตาสูตรบทกรณียเมตตาสูตรนั้นเป็นบทตีเฮาจะบอกกล่าวคือกับพญาอินพรหมยมยักษ์พุทธผีปีศาจคือมาปกผมหักษาเฮาตลอดจนถึงเฮาจะเอาความเมตตาเอาการสวดบทเนี้ยอุทิศไปถือเปิ้นแล้วเปิ้นจะได้ปกปักรักษาเฮาเวลาเฮาจะเดินตังหรือว่าเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยหยังต่างๆเจ็บปินยินฮ้อนเฮาเอาบทเนี่ยพร้อมกับบทรัตนสูตรเนี่ยมาโสดพร้อมกันแฮมบทหนึ่งบทอิติปิโสบทถวายพรพระอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนกับบทพาหูนั่นน่ะท่านทั้งหลายปิ้นบทขจัดปัดเป่าภัยพิบัติเป็นบทกระจัดปัดเป่ายังมารทั้งหลายที่จะมากรรมมากายมาเห่าวะมากรรมมากายมาเบียนขีตัวเฮาได้เนี่ยอันนี้คือปิ้นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกับพี่น้องศรัทธาเนาะได้ไปใจเปิดอย่างน้อยก็ปิ้นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจครับเพราะอย่างน้อยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตใจของเฮาได้ครับเพราะว่าอย่างปีน้อยปีหนาเนี่ยเป็นโสดได้อยู่แล้วลืมเนี่ยในสมุดโสดมนเนี่ยมันมีเนี่ยสามารถเอาออกมาโสดได้เอามาโสดกันจุยกันโสดกันกูบ้านกูจองนี่โอ้รับรองเลยโควิดนี่
ทางใดเพิ่นมันเสียงไอ้คืนของเฮาเนี่ยมันไปถึงไหนพองครับเนี่ยเฮาก็จะได้หัวแล้วอีปออีแม่เป็นอย่างไรฟังแล้วเป็นอย่างไรบางคนนี่อย่างตีวาเนี่ยเพิ่นโทรมาถามหลายคนว่าตุปีเป็นตุเจ้าที่ไหนอย่างใดเนี่ยยังบ่ฮู้กันแต่ยังบ่ฮู้จักกันครับแต่อันนี้จะเกิดบอกแห่งกรรมนึงเนาะคือตุปีนี่คือตุปีแดงวัดโมงน้อยเนอะจำไว้สถานญาติโยมง่ายๆเอาชื่อง่ายๆนี่แหละบ่ต้องเอาชื่อเป็นทางการเนาะน้องกันง่ายๆดิตุปีแดงวัดโมงน้อยพร้อมกับตุปีเควัดสะปุงน้อยนี่2 ตน 2 องค์ตุเจ้ายอง2 ตนอำเภอป่าซางนี่แหละสถานญาติโยมก็ก่อนหันตุเจ้ายอง2 ตนอู่กันก็เนี่ยก็คือตุปีแดงกับตุปีเคจำกันง่ายๆนี่ก็มีอย่างมาอู่มามาตักมาตายหรือไปปะกันที่ไหนได้ไปหันตุปีเขาที่ไหนอันนี้ตุปีแดงกับตุปีเคแม่นก็นี่เฮาก็จะได้ฮู้จักมักจีกันเนาะทุกเจ้าก็มีกำลังใจทำงานมีกำลังใจตีว่าถึงวันนี้เฮาทำงานนี่เฮาก็ต้องการกำลังใจอย่างที่ว่าเนี่ยกำลังใจเพิ่นว่าอย่างไรก็เป็นสิ่งที่ไล่โต๊ะตนแต่มีอิทธิพลทางผู้ให้และผู้รับใจครับหรือว่าตานางหลายจะมาแอวหาก็ได้ในช่วงนี้นะแต่ต้องรักมาหน่อยแล้วก็เอาน้ำพริกน้ำพักมาม่าปลากระป๋องหมูซับไก่ทอดยังเอาอาหารเนี่ยเอามาถวายตุเจ้าในช่วงนี้ได้เพราะว่าออกไปไหนก็ไม่ได้จะไปกุมเข้าบ้านศรัทธาโกอย่างคลิปที่เพิ่นส่งในไลน์น่ะอยู่ครับพี่2 เมตร 3 เมตรไปเอาจงใส่กันนั่นน่ะตุเจ้าแล้วก็ฮับแล้วเอาจงใส่คือขยมให้มาปินดีไข่โหปินดีแต่ลงญาติโยมในช่วงนี้จะตัดแมสหรือว่าผ่าปิดปากปิดดังน้ำยาล้างมือหรือว่าเจลแอลกอฮอล์มาถวายก็ได้นะเอามาถวายตุเจ้าพระเนนหรือว่าถวายตุบีเคถวายตุบีแดงก็ได้จะได้เป็นถวายเนนต่อไปครับหรือว่าไผที่ว่าตัดแมสแล้วบ่ฮู้จะไปแจกไปจ่ายไปที่ไหนคือเอาไปสื่อกลางก็ได้นะจัดตัดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บโทรเข้ามาบอกว่ามาเดี๋ยวมีต่ออันเท่าอีเดี๋ยวตุปีถึง2 ตนเนี่ยก็จะเอาไปขยายแจกจ่ายก็ถวายคือกับตุเจ้าพระเนนครับที่เพิ่นในที่ว่าอยู่ถิ่นที่ว่าเพิ่นยังบ่พร้อมเพิ่นยังบ่มีเขาก็จะได้ไปถวายเป็นสื่อเพิ่นฮ้องว่าบุญต่อบุญเนี่ยสถานญาติโยมก่อนไผมีนักมีหลายก็แบ่งปันกันไปคือตุเจ้า2 ตนนี่เป็นสื่อกลางคือก็ได้เพราะว่าตุเจ้า2 ตนนี่เพิ่นดึงไปเดียวจะโฆษณาอย่างแล้วก็เรียบร้อยเดี๋ยวเพิ่นนึงมีตึงวันก็มีคนมาขอมาอย่างจะตุปีมีจักอันน้อยอยู่อันเดียวยิบเอาใส่เอาใจแค่พอโตแกตุเจ้าพระเนนในวัดตาอันแล้วยังรับบริจาคกันอยู่นะสถานญาติโยมกันไผมีนักมีหลายก็แบ่งปันกันไปเฮาก็จะได้แบ่งปันต่อส่งต่อให้รอบนึงหรือว่าเอาไปถวายตุเจ้าพระเนนที่เพิ่นยังบ่มีครับก็ฝากกันไว้ตัวนะครับญาติโยมมาตรงใต้รายการมันหมดเวลาแต่เวลาหมดแล้วเอาก็จำเป็นจะได้จากลาท่านผู้ฟังจากลาญาติโยมสาธุชนตั้งคลื่นวิทยุหรือว่าติฟังทาง Facebook ของทางสถานีก็ดีทางของตุปีแดงก็ตามหรือว่าทาง YouTubeทางแอปพลิเคชันในมือถือสถานีวิทยุใดๆก็ตามแม่นว่าตานังไหลได้ยินได้ฟังประชัดบัดทีแล้วก็ขอสุมาอาภัยแม่นว่าญาติโยมฟังแล้วกำในมันบะมนบะเพราะสนอหูมันสะดุดตามันจะได้ฟังแล้วมันมีหันอย่างมันมนจะได้สุมาอาภัยโดยแต่ว่าญาติโยมศรัทธาทันใดที่ฟังแล้วมนหูมนใจฟังแล้วเป็นกรรมสอนจะดีอันนี้ก็อนุโมทนาแล้วก็เอาไปบอกลูกบอกหลานต่อกันไปโดยมียังก็เอิดจ๋ากันได้เด้อญาติโยมเด้อมียังก็ตายปราศัยกันได้วัดสะปุงน้อยกับวัดม่วงน้อยอำเภอป่าซางนะปุนยินดีต้อนรับเด้อเป็นวัดปีวัดน้องที่อยู่ติดกันนี่แหละสถานญาติโยมก็นับตีนึงก็ปะกันอยู่ตีนึงแหละมันอยู่เอาหน้าจนกันอยู่นี่แหละเป็นวัดปีวัดน้องกันอยู่นี่สถานญาติโยมฝากกดไลค์กดแชร์กันตัวเนอะสถานญาติโยมไผที่พออยู่เพราะว่าเราจะได้เผยแพร่กับเพิ่นห้องว่าเผยแพร่ธรรมะคือกับสถานญาติโยมที่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็จะได้ฮู้เพิ่นบ่หันเพิ่นก็จะได้หันเพิ่นก็จะได้ฟังเนี่ยเป็นการที่ว่าเฮาแชร์ธรรมะเฮาบ่ได้แชร์เรื่องอย่างอื่นที่ไร้สาระเป็นการแชร์ธรรมะ
การแชร์ธรรมะเป็นบุญกุศลที่สูงสุดและสนาญาติโยมแล้วก็เฮาสามารถที่กดไลค์กดแชร์ยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้บุญเป็นบุญเล็กบุญน้อยเฮาสะสมสั่งสมกันเอาไว้สนาญาติโยมแล้วก็ขอฝากกันไว้โดยกดไลค์กดแชร์กันไปแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนทุกท่านตีกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันมาโอ้ยคือกำลังใจหลายๆอย่างหลายๆอันในนี้เดี๋ยวทุกปีก็จะไล่ตอบหลังจากจบรายการแล้วก็ไล่ตอบเนาะก็กดมาคือกำลังใจพองมาคอมเมนต์มาโอ้หลายอย่างคือกำลังใจดีละศรัทธาญาติโยมเฮาบะละบะควางกันเฮาคนไทยด้วยกันมีอย่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีมนต์ปอนก่อนครับเอาแล้วเนาะเดี๋ยวจะต่อท้ายเข้าใจก่อนหือทูพีเคปั่นป้อนก่อนนะเพิ่นเอาไปหมดเดี๋ยวจะปิดรายการโอเคเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสุดท้ายนี้ก็ตุปีก็มีอย่างมาฝากก็ขอศรัทธาญาติโยมจูผู้จูคนที่กำลังสดับรับฟังอยู่ในขณะนี้จงดูแลโตะเก่าและก็เพื่อแผ่ซึ่งกันและกันโดยก็ขอทุกท่านจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้นึกหวังสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาจูสิ่งจูประการจูผู้จูคนโทนหน้ากันทุกคนเธอใจโยใจยะวระดิถีขอปันป้อนดีหือกันโตหน้าพ่อแม่ปิตาเอาอาหน้าป่าฝูงหมูสัทธาญาติมิตรขอจุงสุขสันต์เหมือนกันทั่วทิศบ่าวาเผ่าผู้ยิ่งใจฟังจูเจ้าสองตนแล้วสุขใจสุขกายอยู่ดีสบายหายโรคโศกเศร้านำทำคำสอนพระพุทธเจ้าจุงยึดถือเอาจะไปละมีศีลมีธรรมจอยกันมีธรรมะจอยกันพบปะผู้คนดีมีความสุขสนุกสุขีพบปะแต่คนดีมีศีลมีธรรมเนื้อเจ้าบนกินบุญตาลปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอบนอย่างนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นสมความมุ่งมาปรารถนาจงทัวทุกท่านทุกคนพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายะอรหังมาตาปิตาบังเกสาอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังปะลังขออนุโมทนาขอเจริญพรคณะเมธี